ทวยเทพบนเทือกเขาเนมินทรและเล่มที่6บูชาเทือกเขาวิตกะเล่มที่7ทวยเทพติดอยู่บนเขาหัสกันอันนี้เขา7 ลูกเสร็จเรียบร้อยก็มาจุดเทียนส่งธรรมด้านหน้าขออนุโมทนากับท่านพระมหาธีรวัตรญาณธีโรเลขานุการเจ้าคณะรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางสมปันเจ้าวัดน้ำล้อมจำนวน2,000 บาทขออนุโมทนากับหลวงพ่อมาณโอกาสนี้ตัวขออนุโมทนากับคุณธิดาสันปะแก้วบรรตนมื่นพี่ชัยร่วมทำบุญและขออนุโมทนาแขวงการทางชนบทลำปางยอดตาล300 บาทในน้ำส่วนตัวของเปิ่นนะครับและขออนุโมทนากับปอตาแม่เป่งนะครับปอบปันเจริญสุขอนุโมทนาแม่ทองคำบุญริฐานบานตานาค่ายขออนุโมทนากับคุณสวัสดิ์เจริญสุขอนุโมทนากับคุณทัศนีเจริญสุขคุณทวิทย์เจริญสุขและก็ปอทวีเจริญสุขขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยครับตัวแทนคุณจิราพรจักเครือในนามตัวแทนของสสจ.ลำปางได้จุดเทียนส่องธรรมครับทุกท่านได้สำรวมจิตเดี๋ยวเขาจุดเทียนก่อนจะเตดก่อนจะเตดต่อไปทุกท่านได้สำรวมจิตได้นอบน้อมนมัสการพระรัตนตรัยโดยมีองค์ปิมปาสารูปเจ้าพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัจจตุรทิศเป็นตนเป็นองค์ประธานณโอกาสบัดนี้ขอทุกท่านได้สำรวมจิตกราบลงพร้อมกัน3 หนพุทโธเมนาโธธัมโมเมนาโธสังโฆเมนาโธกล่าวคำปูจาพระรัตนตรัยไหวพระอิเมนาสการเรนะพุทธังอภิปูจญามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูจญามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูจญามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสัพพทานเบญจศีลพร้อมกันมายังพันเตติสาระเนนาสาหะปัญจศีลานิญาจามาตุอติยัมปิมายังพันเตติสาระเนนาสาหะปัญจศีลานิญาจามาตาติยัมปิมายังพันเตติสาระเนนาสาหะปัญจศีลานิญาจามหานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อะทินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจะปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุลำดับต่อจากนี้ไป พุทธบริษัททั้งหลายจะได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในผูกทวนห้าจิวกันตุจกณโอกาสนี้ เรียนเชิญคุณจิรพรจักเกลือในนามตัวแทนของสาธารณสุขจังหวัดลำปางได้จุดเทียนส่องธรรมอีกครั้งเรียนเชิญครับ และจากหันก็จะได้ขอได้รับเกียรติจากท่านร้อยตำรวจตรีศรีไว้สมวันหรือว่าปออาจารย์ปนานศรีไว้จะได้เป็นผู้อาราธนาธรรมในการผูกวันหานี่ขอกราบเป็นเชิญครับสาธุวันนาปาเวสานังปาลิปุณลังเลยก็เสร็จเมียนแล้ว
ลำดามาถึงปัญจมกาตังจุตกาพระกันทวนหาปังเมื่อกษัตริย์สี่องค์ออกไปบวชบำเพ็ญตนอยู่ในป่ากว้างเมื่ออ่านนาพรำเท่าหัวล้านมันก็ยอมเป็นข้าใจหนอมีมันก็มาด้วยตานขอเอาจารีและกันหาก็ถ้ามีบ่ขาด79 บาทบาลีขออาราธนาลูกศิษย์พระมุนีตนพาอันแพนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตเตสานาธรรมบทใจอาจารย์ถากแต่งกับยามปอใส่ลำน้ำทำกาบสัก2 3 4บังการว่าอิดไหนก็อ่อยยางตุงเตเตสานาธาไปสัตุอนุกัมปิมังปะชังราชทนังกาโลมาอาสีเฮอีเฮอีเฮอีนะโมตัสสะธุอันนี้จุพี่น้องศรัทธาบดายเนื้อขอแสดงความนับถือต่อหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางพระครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและก็ขอเจริญพรและบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ได้ปากันมาฟังธรรมมหาจารย์13 กันคณะนี้ก็เป็นกันที่5เปิดห้องว่าธรรมกันชูชกบรรเฮาห้องกันว่าดูจกนะอันนี้ก็เป็นกันที่5วันนี้อาตมาภาพก็ได้รับนิมนต์ได้มาเทศนาให้พี่น้องศรัทธาเขาฟังพร้อมกันนั่นก็อาจจะเป็นการเสริมบุญญาบารมีของหมู่เฮาท่านทั้งหลายอาตมาเทศในวันนี้ก็ถ้าจะว่าไปนั่นคณะนี้ก็70 ปีละ
รู้สึกว่าสุ่มเสียงอาจจะขาดหายไปก็ถ้าหากว่าคักพ้องประการใดก็ขอสุมาไปโดยเนิดต่อไปเพื่อเป็นการฟังธรรมกันตามลำดับต่อไปโอ้โหยนอโอ้โหยนอปออาจารย์รูปหล่อนี่นาเลยสาว่ามาดูแกวนฉลาดบ่อยากจะตาหันตุเจ้าวัดน้องลองหัวหมดโพดโจดขึ้นนางธรรมาทฟังมาลาธนาเราว่าขอเหือเราได้อ่อนร้องออกเป็นหลายเสียงแต่ว่าเสียงแห่งเรานี่นาเลยมันบ่ดังสักกากย้อนว่าบ่ได้กินแกงหางเลประหลาดและแกงแค่แมงดาเสียหังแห่งเราก็มาดังเหมือนดังก้องแตกเพราะว่าบ่ได้กินซาพระแคบใส่หมูตาหันกับตังห่อหนึ่งแมงมันและหัวปลาทูโตมเสียงแห่งเราก็เพราะจะลมจะลมเพราะว่าบ่ได้กินข้าวต้มใส่บาตรทั่วหาดินเนอฟังดูที่แต่มันจางเคินเมินตามเมินมันจางปางลิ้นกาดานมันตึงบ่เหมือนปิ่นปาดของเพชรเจดีย์สาวลำปางมันก็มาเสียงแห่งเรานี่นาเลยมันเหมือนดังงมแกงหอยเจ็บหาบานน้อยจมลงก้นถอยติดตะลิดติดตรอยติดตะลิดติดตรอยกินแกงหอยบ่ได้อ้อยพักปูลิงอมเมียงแจ่ซ้อนบ่ได้สายขี้บ่เต็มสติมจูหือปูอาดเขียวเก้วตามเก้วก็มาพงอยู่ตรงยงหาตรงยงปัดนี้นาเลยพออาจารย์ก็มาลาธนาว่าคืออัตมาน้ำกับจ้อยแต่ว่าเสียงอัตมาม่อนน้อยมันบ่พอสายละบำเพ็งใหญ่โวหารบ่กาเปรียบเหมือนดังมาฝึกรถใหม่บ่เคยต่างฟังดูที่แต่มาดังอยู่งางบ่พอข้างเหมือนเสียงพ่ออาจารย์ลาธนาแต่กี้กันว่าพ่ออาจารย์เข้าใจเอาอันนั้นมาแถมสักห้อยเสียงแห่งเราก็ท่าจะอ้อยหาดีมาห้อยน้ำหวานเด้อพ่ออาจารย์เด้อปัดนี้ศรัทธาต่างลายต่างยิ่งใจตะลามแล้วแท้เต้า
ตั้งปอนานปอดน้อยแถมคู่ปาจาบาอันได้ปากันมาฟังธรรมมหาจารย์ในกันตุโจกนี้นาก็มานาเหลือเกินก็นับว่าต้านตั้งหลายได้ส่งเสริมวรรณคดีโบราณบทใจน้อยการเทศทำตุจกกันนี่นาก็มานาเหลือเกินตึงกว้างตึงยาวตึงเมินปวดใจน้อยการเทศมหาจาตุพื้นเมืองนี้จักจะขายซอยพอเขียมผู้เทศเต็มหาตีเนบังเอิญวันนี้โจกตุเจ้าวัดหนองลองสั่งมาเดียลีเพราะว่าครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยทรงดีนีได้นิมนต์อาตมาเทศเทศนาธรรมเพราะว่าศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่นี่ไผก็หูว่าตุเจ้าวัดหนองลองเป็นกำพร้าบ่หามีเงินทำมหาจาตุกันตุโจกนี่นาก็มันนาเหลือเกินตึงกว้างตึงยาวตึงเมินปวดใจน้อยกันว่าครูบาอาจารย์ใส่กันเทศได้บัดถึง500จักเสียนาเจ้าภาพเข้าเต็มหาตีเนออันนี้ว่าเล่นบ่ได้เนอเราแลงหาเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตถากะลิงกะลาเทตุนาวิทาพรหมวาสิกาจุจะโกบนาบะภามะโนภิกขาจริยานยะกะหาปนานาสัตตังละผิดตัวเอกัสสามิงความมานะกุเลพระเปตตัวปุณณธานังปริเยนัตถายะภะโตโหติละหามดับธรรมเทศนามาถึงจูโจกกันดวนหาส่วนว่ามหากษัตริย์ทั้งสี่พระองค์พ่อแม่ลูกออกไปผูกสร้างเป็นละสี่อยู่ในวงคตกิลีป่าไม้ในกาละเมื่อใดตัตตาในกาละนั้นยังมีพระผู้หนึ่งจูจังกะพามอยู่ในสาวัตถีนครเมืองใหญ่ไฟวุไม่เคหาเสียโภคาเครื่องบริโภคเป็นทุกข์เศร้าโศกเดินมา
เถิงลัทธาเบืองกะลิงกะละลาดก็มาสร้างคราวาสในอบานอันชื่อว่าตุลนบิตากรรมจูจากะพรามยินลำบากตกทุกข์ยากเข็นใจจริงเดินไปซะแบ่งขอเล่าใจก็ได้เข้าของอันจุกใจประมาณว่าได้ร้อยกะหาปนานาจัดเป็นอาถาแต่ว่าได้เปิ้นเงินถ้าพิจักจะนับลำดับมาแต่ตนได้40 กรรมจิว่าร้อยกะหาปนานาและเลือนแห่งพามนานเต้ามี4 เสาเอาไม้เป่าหนุ่มมาแป่งยะย่องแย่งแม่นว่ามาฮึกขึ้นแป่งห่างก็ไหวแมวไอก็เพื่อนก็ใจหาที่จักไว้ทงคำบ่ได้จักไว้บนหัวก็ว่าเป็นจ้องจักไว้หน้าป่องก็เยียวว่าจนจางโจกมันน่ะก็ปกเอาคำไปสอไส้ไปฝากไว้ที่ตากุนขี้ไลบ่มีสั่งเท่าหวังใจไฟห้อยยังนางสาวน้อยจริงอลิงอันเป็นลูกจริงผู้ไล่กันว่าฝากไว้แล้วก็หนีไปขอแถมเล่าจักมาทำเก่าของเก่าแห่งตนหนีไปเมินจะละลำนับพำได้หลายปีหนีไปเมินหลายกว่าเขาก็ว่ามันเมื่อมอนจิ้งไข่ทงถอนเอาคำออกมาจกใจเท่าว่าใส่ไล่ขึ้นมาอย่าถามหาจะจดจะจัดเหมือนอย่างตาจากตื้นญาติเทเอาเมื่อนั้นตากุนพรามถอยไล่บ่มีสั่งใจกานีคำพามเรามีลูกหญิงเดวลามจ้าจอนชื่อว่านางเนื้ออ่อนอามมีตาตาจริงจักดาไข่กว่าเป็นข้านีคำพามเมื่อนั้นและนางจูนจางกะพามจริงเล่าลมนางหนุ่มน้อยว่าเจ้าแม่น้อยอามิตรตาคนเล่าผู้จักเอาเจ้าเมื่อไว้แทนตัวข้านางกอดเตียงว่าจักได้แทนครอบครัวทุกจองผู้จักยองเอาเจ้าไว้เป็นหลานนางอามิตรตาก็เยียวว่ามีเป็นดังอันจิ้งขานว่าทะลาผู้เฮยเมื่อนั่นจูจะกะพามก็เอานางงามหนุ่มน้อยเมื่ออิงอ้อยใจสอยเลือนามานเมื่อยามนางเมื่อหลอดแล้วนางแก้วอยู่บ่เคยมันละก่อนยาชมเจยตาจาต่อว่าดูลานางรูปหล่อน้องหักปันใจเจ้าจักมากเครื่องประดับอันใดคู่ปีก็จักหือสาว่าจักมากหน้าต่างและคำซอยใส่ไปแขนรู้ว่าเจ้าจักมากตีแหวนกูนิ้วรู้ว่าเจ้าจักมากเสียเสียวใส่ไม้คำรู้ว่าเจ้าจักมากจำปาเทศรู้ว่าเจ้าจักมากจุมปูวิเศษพางทาโลสะเป่าเตศท่าลงจงรู้ว่าเจ้าจักมากสินตำลงตาใหญ่กู้ปีก็จักหาใดจูอันจ้าและนางว่าอันก็ต่างนางไว้เป็นหลานเทวลาลวันลื่นเลนจักมีเน้นเป็นเมียเท่าตาเพียเจยจุ่มใดเมียใดเมียหนุ่มเมื่อนั้นแหละนางอามิตรตาก็ประกอบไปโดยวัดปฏิบัติบันลับดึกลูกเจ้าป่ำเลินกว่าเท่าจุวันยามพรามต่างหลายพุงอันเป็นสามีกลางหันนางอามิตรตาป่ำเลินกว่าเท่าตู้ขามเจ้าแรงงายเขาเสียได้อยู่บ่ได้จริงเมื่อเก่าที่ไกลตาเมียเขาว่าดูรานังตั้งหลายดังลือมาปะมาดบ่อุปาทากรักษายังตูตั้งหลายลูกขามเจ้าเป็นดังนางอามิตรตาปั้มเลินกว่าเท่าจื่อจูจักกะพามนั่นจะ
เมื่อนั้นนางตั้งหลายก็ปากันด่าว่าดูลาสะหายเหตุแต่เราพวกเฮาปลอหอนว่าจากไล่คือเราสักเดียแต่ดีลีแต่อีกกาละกินนี้ผู้นี้มาอยู่รวมบ้านว่าเราจริงด่าว่าเราขี้ข้านดีลีมาเฮาครับมันหนีจากบ้านเนดีเตอว่าอ่านแล้วเขาก็ปากันไปจุ่มนุมยังตาแล้วก็ลองเอิ้นด่านางอามิตรตาเป็นโกราหนมีมากกว่าดูลานางอามิตรตาเฮยพ่อแม่นางผุงใดมีใจคักคืออย่างนางหนุ่มน้อยเป็นสาวจีงามซอยร้อยแก่พรามเท่าพักพ้อยสามเจ้านิจาดูร่างนางตาแม่นางผู้นั้นมีใจบาปเป็นข้าศึกหยาบจังนางปีน้องนางตั้งหมู่ลอยว่าไปสู่ที่สงัดว่ากรรมราหัดหน่อยใหญ่มาพดไปเมืองนางแก่พรามตาฟางผู้เท่านางจริงใดเท่าผู้เป็นผัวดังลือจักสมตัวนางน้องเนาได้ผัวเท่าสามปูปุนหมางเหม็นสาบสางดังแห้งดังเหี่ยวแห้งยักยุนร้อยว่านางได้กัดตามบุญใจเศร้าแม่จริงได้ผัวเท่ากอดเจ็บกายแนงนะนางแหนมไปใจอาไปกันใจตายถ้าเกิดแควนประเสริฐกว่ามีอันชีวิตดีลีดูกาลานางอามิตรตาเฮยพ่อแม่เมืองนางร้อยว่าคงไขว่หาพวกคือเมืองนางบ่ได้ไล่ผู้ใจนักหนาเต้าว่าหาพวกคือผู้เดียวมาคือเมืองนางบ่ได้จริงใดคือเมืองนางแก่พามถอยไล่อันหาต่างงามบ่ได้สักอันชมนางงามจะจอนจะปล่อยมาได้เผาผู้มอนเป็นผัวดังลือบ่สมตัวพิษเผาฟันหุ่มเว้าลังโกเป็นตุโขด้วยนางแต้และนอเท่าสามปอคุ้มจมถาดนานมนางงามเจือจอนเนื้อเกียงอ่อนเอวบางดังลืดนางบอกเอาขวาหนุ่มขวาน้อยดังลือมาเอาเท่าผาพ้อยหัวสันงันเหม็นขี้ฟันและขี้เขียวเที่ยวเท่าปากเบี้ยวกอดคอนอนนี่จ้านางอามิตาตาก็บัดสามัทธาอยู่ใดจิงร้องให้มาหาจูดจากกะพามก็มีและนาจูดอย่างกะพามก็เชียนตาพอหันเมียลักร้องให้หลอบมาหาอดเวทนาบ่ใจหาบ่ใดจะใจรีบมาถามว่าดูลานางงามน้องพี่เจ้าใดยินกำแสบไม่ที่เจ็บใจเป็นสันใดจริงร้องไห้รู้ว่านางไปจกหวังไม่แต่นไล่ขบนางรู้ว่านางไปจกหวังไม่สางอันใหญ่แต่นจีใจไล่ขบมือว่านางไปจกหวังไม่ดูแมงปูอยู่หันคบมือนางรู้ว่านางไปจกหวังไม่สางงูจงอางสั่งล่างพบทอมทาขึ้นงาบไม่ขึ้นปากขบคนมาจนมาไกลไล่ตอดมาเกี่ยวกอดตีนเมื่อรู้ว่าเจ้าผู้ไปอยู่ทำมางูตัวจูดน้ำไหลงำงูเหลื่อมดำเห่าหอมตัวมียาวกันปองตัวน้องเงือกและลานงูจูลูมาไล่ตอนเจ้าแม่น้องอ่อนกี่คิงบางดังจอมพางกี่ลุงเฮยพี่บ่มีดังว่ามานี่ร้อยว่าอีผีพายแม่คาเลียนไว้ตายตั้งเขาหมูนี่ไปดาบเมียกูและงาเพราะว่าเขาหันเมียกูงามหนุ่มเนาเขาหันกูนี่เท่าเขาป้อยมาเยาะใยด่าเมียงามกูและกาปันดังกูมาตรายดูนี่รู้ว่าอีกาละกินนิจิลีปากไกลหากคุมกำบ่อันก็ลางอีตาดำปากกว้างหัวเลิกกลางหลายตีบ่อันก็อีสีผู้มักจู้มันจ้างลู่ยาแฝดหลวงหลายบ่อันก็อีผีพายแม่ก้าเมียง
ตีนเก่าเกียงดังพงเลียรู้ว่าอีตาเพียเมียพามผู้ใสกงแข่งใหญ่ตาหลวงบ่รู้ว่าอีหยองเมียพามตาเหลือกบ่รู้ว่าอีสากเลือกโนมยานบ่อันก็ล่างอีปากหวานใจเกียดใจล้นเป็ดเหลือผีรู้ว่าอีจอมจักเมียพรามปูน้องเก่าพงซองขี่ลุยลายรู้ว่าอีผีพายเมียอาพามปูยี่เก่าผมขี้ดังคนแปะปออันก็อีซับปัจแจนั่งแจแม่ก้ามากอกปากไล่ปอกเพียงผีมาด่าเมียงามกูและกลางเมื่อนานนางอามิตรตาโกเก่าว่าเมียพรามหนุ่มหลวงลายเต็มดอนทรายและป่าไม้กูบอกหูชื่อเขาใดเสียงทุกคนเต่าว่ากูจักบอกชื่อชุมชนที่เขาอยู่ไกลใดหันกูผู้หนึ่งนั่นนาดำสูงตาผู้เก่าข่มลุกดูเมื่อหลังมายืนยังอยู่ข้างน้ำบอดสัตตาล่อจังปูผู้หนึ่งข่าวสู่บูแมวมั่งนาทางดังแมวสาวหูกังกาบังสะหน่อยมันจังอ่อยกำสะหาวผู้หนึ่งนั่นตั้งข่าวบ่มีสักหยาดดำด้วนขนาดเพียงกาเลือกตามาอยู่มานว่ามาอยู่บ้านตู่สั่งผู้หนึ่งนั่นนามายืนยังอยู่ข้างน้ำตาเด็บดอกขาเมาเหล้าดังแซวปากเสียงแล้วยะมาแป้ปุ่นดีแสบหัวใจผู้หนึ่งนั่นยะบิงพาสบายดอกคำเตอตามันเลอเขียวมันขาวหูดังเงาจิ้วกิ้วกงมาจะสมไหลกำปากของมันยะสะกุกสะกากผู้นั้นหิมปากเดียวดังจ่องบันจังมาไข่นางปองกับห่อเขาผัวมันเท่ายิ่งกว่าผัวกูปากันมาด่ากูนี่แหละนะนางอาดีตนั่นนาผู้พามเท่าก็เก่าว่าดูลาพามเท่าแก่ตั้งแต่นี่เป็นตนไปกูจักบอกขาใครไปตักน้ำยังตาหาบเตียวขามาเฮียนเหตุว่าเมียพรามตั้งหลายปากันมาหุ่มด่ากำลายวัดสาหาวว่ากูยังเป็นสาวงามหนุ่มเนาป้อยมาเป็นเมียพรามเท่าหลังโกนี่และนาเหมือนนั่นจูดอย่างกะพานก็จะว่าดูลาเจ้าแม่อามิตาตาอันว่าการอันใดมีในบ้านเจ้าอย่าว่าจักแต่งตานกระทำเจ้าอย่าจำนำตกแต่งอย่างน้ำกินแห่งซองลากูปีจากไปเที่ยวมาเต็มหาบแม่เต้าอยู่ทางหาบเรือนลาเตื้อเจ้าโตพาเฮยหนอดหน้านาดน้องเจ้าอย่าจมฟ้องลาปีน้องก้อยกระตำเลื่อนลาตื้อเจ้าเมื่อนั่นนางอามิตรตาก็กล่าวว่าดูลาพามขออย่าฮือกูได้เกิดในตระกูลใดสักแห่งใจผัวเท่าแต่งกะตำการเมียสามล้านพ่ออยู่บ้านฮือผัวไปหาบน้ำมาตระกูลอันนั้นอยากฮือกูใดมาเกิดเอากำเนิดปฏิสนเกิดเป็นคนสักเพศพามเท่าจูงลูกเหตุอันนี้แต่ดีหลีกวันกูหนีไปบ่อยู่เป็นเมียพรามปู่ปอสองพี่ว่ามึงบ่ไปป่องสะแบ่งหาฮือใดยังขาดจ่อยใจยิงใจกูยินละอายบ่อยู่ในเรือนพรามเท่าปู่ปอสองกูจักป่องนี่คือใดจักละไว้เท่าอยู่มองได้แต่และนอเมื่อนั่นนางอามิตรตาก็กล่าวว่าดูการาผู้เท่าหัวงอกต้านจูงออกมานี่กูจักบอกจี้มึงครามกำใดคนตั้งหลายเล่าไว้กูหากได้ยินมาว่ายังมีพระราชาตนหนึ่งใจกว้างตั้งเจตสร้างโพธิญาณต้านหือตานจ้างเผือกเจ้าเมืองเยือกขับหนีบัดนี้ตานใดไปบวชเป็นละสีอยู่ในป่าไม้ในที่ไกลเขาวงกฏต้านจุงก้อยอดไปบิงวอนขอเอามาใดเอาลูกมาเป็นข้าช่วยใจจิจาเลียบและกันหาพระพิตาตนพ่อเต้านั่นหนอกินเมือง
ก็หากจักหือแก่ตานบวชญาจารย์และนาจูจักกะพามก็กล่าวว่าดูลานางจุงปาตกแต่งยังเขาอาใต้เข้าโถงเขาศัตรูคงตั้งหลายอย่างผู้คาจากไปขอเอาว่ากันหาจารีจากพัญญาเวสสันตาละแล้วปู่พามเท่าขอหาได้สั่งเมียมันว่าเจ้าจะได้ไปนอกเดินดาวขอเคลื่อนลาเมื่อจวดเวลากาละอันคำอันหนึ่งจะได้ลาดเตาย่ำกลางคืนจะไปยืนข้างคุ้มไก่พรามหนุ่มลิงลามอันหนึ่งจะได้ไปผิวจามไออาลืออาแลมองอาจนางอย่าได้ประมาทแต่ดีลีนางยังเป็นสาวจีงามจุ่มกว่าพรามหนุ่มข่มขืนอันหนึ่งไผ่มาลองกลางค่ำกลางคืนดึกเดือนเจ้าจะได้ตื่นไปหาปวดใจปาลาเตียวสอดพุกปั๊มกอดเจยจมเจ้าแม่จุงพาลมกับการจองและการบานจะได้ขี่ข้านตื่นนอนไขว่อย่าไปคบใจในเจิงจู้จ่าลิงลูกมายาเตอะเนอว่าอันมันก็สูบเกือบนางควายสะไปถงอันใหญ่ตาป้าของกินใส่จูอันก็พันเมียมือมันใจยะลองให้ก็ยะนี่ลงยันไปก็มีวานาอันและฮะเดน้ำมันหมดพี่น้องศรัทธางูจอดเติมน้ำมันอยู่ก่อนเด้ออย่างดีมากหน่อยฟังละฟังละปะหุจนาตั้งหลายตั้งยิ่งใจถะลามแล้วแท้แอวเท่าปางเมื่อปู่เท่าสวงสามเต้าญาหังโซสัมมันนี่ไปนานจะลำนับปำว่าใดหลายปีมันก็กลับมาสู่ธานีห่อเฮือนแห่งห้องมันก็มาติดใจยังแก้วอีนองยอดยิ่งงามมันก็มาทาลิถามแถมเรายังคำขี้เก่าที่ฝากไว้แต่เมินส่วนปอนางอามิตรตาหันผู้พามหายไปเมินเหลือเกินจึงเอาคำเอาเงินไปใจจนหมดจนเสียงนึกว่าผู้เฒ่าตายแล้วเมียนเสียมันหามาใจมันก็มาพาสะไหลเรื่องคำใบโบแล้วจำเป็นใดเสียลูกแก้วอามิตรตาแก่ลุงพรามยามนั้นผู้พามันบ่งาม18แห่งไข่หัวหน้าแกว่งไปมากันว่ามันเมียใดเมียหนุ่มสาวจีหัวใจมันดีเหมือนถูกหวยรางวัลที่1บ่น้อย
น้ำตาผู้เฒ่าปอทางย้อยว่าแม่บ้านน้อยถ้าใจมาหาเลี้ยวแล้วมันจริงปากเอาม้อนตาเขียวเมียคนเดียวปลูกหักแป้งเหมือนแก้วผู้ใดแล้วก็จะเอามาอยู่ขาวาส่วนนางอามิตรตาก็มาปั่มเป็งผู้เท่าตุกขามเจ้าบ่ผิดแผงก็ตางยามนั้นหมู่ปลังปัจจาเปื่อนบานสัตตาหันผู้พามเท่าหัวล้านมาได้เมียสาวจีหัวใจมันดีไข่หัวสู้เขาก็ปากันว่าเสียดายแต่เป็นสาวปึงเปล่ามันสั่งบอกขึ้นเอาเบาเราเงาเรางามมางามเด่นบานนี้นี่มาเอาเท่าหัวล้านหลังกงหาโอ้โยยามนั้นนาเลยอาทิตย์โจพระอาทิตย์ก็จะดาไกลคำตกต่ำปอแรงหมู่เจ้าบ้านเขาก็ปากันเลี้ยวแรงไปตักน้ำยังตาก็พร้อมนางอามิตรตาลาลงวางเขาก็มาด่าเสียงดังใส่นางอามิตรตาว่าอีห้าพันตายอีไตหงเหือปูเทาหลังกงเล่นกลมึงหาผัวบ่ได้นี่เฮียจ้านอพอผัวมึงหน้าเหมือนผีมึงงามจัดดีบ่ลางสักหน่อยพอเนื้อตัวผู้เฒ่าพอออกพลอยปอปุ่นดีจูมาดีโจมมึงสั่งมาวิบากอันยังให้ขาดกูก็มาประหลาดเหลือใจเอาผัวจะได้มาเอาคนเท่าพันบ่มีบุ่มเว้าผู้เท่าท่าจะก่อหาดนอนดีแม่หญิงตั้งหลายซ้ำเขาก็ปากันลำดาเวยวายปากันเอาไว้และไม่แสปุ๊บตีนางอามิตรตาเจนจนเป็นหอยมาแสนางจะสู้เขาบ่แป้จริงให้มาหาผู้หาลุงพระส่วนจูจักะพามได้ยินเสียงเมียมันร้องไห้มันก็ฟังยืนหน้าปองเบ่งจรเอากังไก่ก่อนร้องว่าโอยโอยมันเป็นไผจะหามันมาตีเมียขานางอามิตรตาว่าเวยผู้ผีบาเขาไล่ตีกูนาเขาว่ากูบับนาได้มึงผีปลามาเป็นผัวเตรียมคางกูบอกจะได้เขาก็บ่ยัง
ไล่ตีเฮียกูนาฮายามนั้นพามปลาบาไปมันหันเมียมันเจ็บมันก็ร้องไห้หุยหุยหาหาหามันเป็นไผจะหามาคำขาสะดีคำใบโซฟาเมียขาหนูอมน้อยบาปอดใจถ้าจะเป็นบ่าอุดนาพ้อยอีแม่น้อยพาอีแม่หญิงถ้าจะเป็นอีน้อยนาลายเขาหมู่นี่มันไข่ตายมันมาปุ๊บตีเมียขากันว่ากูแข็งแรงจะไปฆ่าหือตายวำวายยามนั้นนางอามิตรัตตาก็มาผู้อุบายหือพรำผู้เท่าว่ากันปู่หักขาแต่เราขอไปเสาะหาลูกจางมาแทนยามนั้นปู่พรามเท่ามันก็แงนหน้าขึ้นฟ้าว่าเฮาจะไปเสาะหาลูกเจ้าที่ไหนต่างใดกึดไปที่แต่บ่มีไหนเลยมันก็ว่าอีนายดีฮักดีเฮยอยู่บ้านสะเบยกูปีจากไปหาฮือน้องไปยือเอายังทงปาดจัดของกินหลายแต่นาเพราะหนต่างยืดยาวเข้ากว่านางอามิตรัตตาก็เอาแผ่วกลางยอดปลาทูเกมเอาดูขี้คางตีเม่นกับหัวห้าปลาทูเกมใส่ธงผู้เฒ่าเห็นเลขไฟเต่าก่อนเศร้าใส่ธงปูหาดงพระแล้วนางก็ยกเอามาวางไว้ตั้งหน้าหามีดเถื่อนกาดที่บ่มีคมยัดใส่ธงปูเท่าผีบาฮือดีไปเลี้ยวย้ำนั้นปูพามเท่าเม่นเขียวมันก็กึดยากจะจากเมียหนุ่มน้อยเท่าพี่พลอยก็มาสั่งและจะว่านางอยู่บ้านนากูปีจะไปต้องเต้านางบ่ทานนอนดึกลูกเจ้ากว่าเบาจะมาใจกันว่าอีนายไข่เหนียวบ่ต้องไปเหนียวที่ไก่เล่นบนหัวตั้งในที่กูปีแป่งจ้องไว้หันเธอได้เก่งละวังบัดต่อขอสันมันจ้างมือแมวกับผสมขี้ยามือแล้วปลาหมูนี่มันจ้างมือแมวปุ้ยเมียเปิ่นเจ้าบ้านเมื่อยามค่ำคืนนางอย่าไปหนีเสียจากบ้านจะไปฟังกำลมละวังบ่เปียหูหาโปมมันมายุบมางมบ่ว่าลูกเมียไผมันตึงบ่ไว้นานายจะไปอูปออาจารย์ที่เป็นกำพร้าบ่หามีเมียก็สุมาปออาจารย์เด้อแล้วปู่พามตางาพี่ก็ลงเฮียนไปว่าสาลิดสาลักขึ้นตนวันโตเกิดอยากแต่นอนจากวัดเมียหนุ่มน้อยแต่แลดี
น้ำมันหมดทำมาพี่น้องศรัทธาจะเติมน้ำมันรอบเราขวัญคนเทาพี่น้องศรัทธามันนึกอิดอย่างคนเทานั่นนะตมะทางปะกาเซนโตสัทธาอาหาภิกขเวตุลาภิกขุตั้งหลายอันว่าพามผู้บาปใบเมียดาใจจำไปมีใจอะไรโดยกรรมมาลาดเข้าอำนาจแห่งตัณหามันก็ปาเอาถงห่อเข้ากับเครื่องปูจาไฟเข้าไปสะเบยทุกยากในภาคป่าขีลีกอันมีลาจะสีแลจางสงเสพสร้างอยู่อาศัยมันก็เตียวไปใจอยู่ป่าไม้ดงนามาพานเจตาปูดก็ปากันมาหอมเขาเท่าเล่าเก่ากว่าตายมาพานหลายเลี้ยงไว้เต็มป่าไม้ด่านดงนาตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ถูกแก้วแก่นเชื่อคบเชื่อกาบตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตาบมันจังสาบจอมลอยส่วนหนึ่ง ชื่อผู้ดำมอยปกห่างข้างตัวป่าเสียงตัวลาไว้ที่ตัวหนึ่งชื่ออายหูลีห่างดอกตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตอกมันจังซอกซอกในล้อมหลอนหันซัดมันมายอมไรกันเข้าไกลป่าเปิบเอาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวเสด็จแม่นหลงป่าใด7 วันก็ผันมาลอดตัวหนึ่งชื่อไอ้ดำปอดตาแหวนตัวหนึ่งชื่อมาตาแม่นเขาเกลือยอมไหลเนื้อตันตังตัวหนึ่งชื่อว่าแดงด่างมันจังนอนปังคังเจ้าจูเฝ้าหัวคันใดตัวหนึ่งอีใจไว้หันอันใดก็โคบหยาบแล่นกันกาบยำเดียวตัวหนึ่งชื่อไอสาลับสาเหลียวดำปอดจ้างลูสอด500ก้อยหูตาแห่งเจ้าตัวหนึ่งจัวอีเต้าเป็นมาเท่าแต่พ่อแม่มันมาเล็งมักกาก้อยแม่นใจลูกแหวนหนตาหันลวดและยางสบายแจกครบแล้วแบกลงดอยตัวหนึ่งที่ไอตามอยหมาใหญ่หันพีบาไล่ตั้นใจตัวหนึ่งชื่อว่าไฟเดือน5ตัวหนึ่งชื่อว่าฟ้าเดือน6ขันยาจกบ่ได้มันก็ไล่เลยตันตัวหนึ่ง ชื่อว่ามณีวันหานหางการหันหมู่ม่านเม่งจังไล่ตามหลังคบกาบตื่นกันหยาบโผล่ตายตัวหนึ่งจื่อไอขาลายแข่งเต้าหากเป็นมาเท่าแต่เหมือนมาตัวหนึ่งจิวอีตาแดงเจ้ามันแปลงผูกไว้มันจ้างหุ่มไปยำเต่าปากมันเห่าอย่างแลนตามันแงนห่างเพิงและห่างหอกหางมันซุกซอกเข้าหูหนูหูมันฟังหาเจ้าเรียกตัวหนึ่งจิวิกาจากแป้นตันล้อมตัวหนึ่งจิขอมเครื่องคาบแป้นกันกาบเสียมีตัวหนึ่งจิว่าอายคนยีซอมซอดจ้างหุ่มคบลอกหักจ้างหุ่มลอกคบเสือตัวหนึ่งอีกคำเครือคบหยาบกันมันกั้นกาบบ่อซ้อบ่วางเอาผ้าง่างกลางจิงออกได้ผ่านพามเข้ามาไกลสะลืดเข้าคบถงตัวหนึ่งจิว่าแสนตาวงไววาดตัวหนึ่งจิว่าสายฟ้าฟาดทรณีหมู่มามี32ตัวก็ปากันมาหอมเห่าเท่าเล่าเก่ากว่าตายมันก็ขยุยขยายขึ้นต้นไม่สานตัญญาณตกตนไม่เก่าเป่าเอาตกตนไม่มีมือมันก็ง่าจันตีนมันยันง่าเก้าเอาไม่เต้ายอกขึ้นหลังจับใส่ดังมาปูดำล่องเก่งเก่งเทกคือเฮอเป็นดังเลือ
มันก็ซ้ำเล่งมือแถมเล่าโบไล่สั่งดังเก่าพี่วอกองแป้สู่ก็ยังมีหนอว่าอันผู้พามก็กลมกว่าดูกลทงก็หัวหันหอมบัวและหอมเตรียมเหียอยู่ลุยลายมันก็ลองว่าวายกูมาชิบหายปางนี้แหละเด้วายถงสับไปกูก็ขาดกระดาษปลาลายเปียลองหลังกูก็เสียไปโอ้ยหนอกูก็ลังจักได้สิกลางป่าไม้จักละนางอมิตตาไว้เป็นแม่ไม้จุลุนหลังเสียแต่และนอรัสาปาลิเทวัตสะในเมื่อผู้พามเท่าขี้ขากร้องให้มากในดงมันจะหาโจมว่าเสียทงใจในป่าไม้ผู้ผาดตามหาพระยาเวสสันตาละเจ้าดังอันเจตบุตโตอันว่านายพานเจตบุตรสุดตัวได้ยินเสียงหมากเห่าพามเล่าเก่าชื่อจูจังกะจักว่าผีตามอยก็ยังมีดังเก่าจักว่าลิงเท่าก็บ่มีห่างจักว่ากวางพันก็บ่ลางว่าจักขึ้นตนไม่จักว่าไก่เถื่อนก็บ่มีคนจักว่าเป็นคนก็บ่ใจอันนี้มันเป็นไผจะหามันก็ลางว่าเปิงเป็นเท่าผีพายลองให้จูวายปนตนไม้พรานเจตาบุตรจริงง่ายตีนมือถือหน้าไม้แหลนเข้าไปบทจ้าโดยกรรมว่าอันยังพระมโนอันว่าพรามผู้นี้หนีเข้าไปสู่ป่าใหญ่ไพนามันปาลิยายร้องไห้ในป่าไม้ภูป่าเพื่อจักถามหาพัญญาเวสสันตาละภูวานาถเหมือนดังจะขออัครราชพุทธาแห่งพัญญาเวสสันตลาราชปกากาสงสัยพันขะนิ่งใจฉันนี้แล้วจิ้งยอดทะนูกงขึ้นนะเดือดตื่นนาสายดีดแล้วก็เบนไปไปหล่อพามก็กล่าวว่าดูลามึงอย่าได้หวังจากปนเมื่อกูได้ชีวิตตานนานในป่าหิมะปานก็มีวันนั้นแหละนาจูจะงาต่างสุดตัวเมื่อนานผ่านเท่าผีเพศใดงะยินกำเจตาบุตรมิตรกาลุตตะโกกาหยาบโกเก่ากำคำลาบเสียงแข็งปานปืนทะนูแต่งไปหลอดตาจากตอดยิงตนพรามเลล้นกว่าใหญ่เป็นดังไก่อันมันไข่ปวดจำห่างเจ้ามันจังคุดตาสุดขนาดไม่ค้อนฟาดสันลางล่องเสียงดังแอกพับปั่นแทกไปมามันจริงจามุสาวาเตรียมนักป่าแต่ไปหลังตอบยังเจตาบุตรว่าดูลาเจ้านายพันเจตาบุตรไข่ยิงเท่าหัวงูจริงยุ่งจริงโยงทะโนวาวุธวาวอดยังบอดตันรอดปุ่มหลวงพามตกกะปวงขปาดน้ำตาล่าไหลนองยกมือตั้งสองขึ้นกราบว่าคาลาบแล้วเจ้าหลานเหยพาลาบเจ้างาหลานเหยปูจะฟังอาการอันปูจะกล่าวตามข่าวอันมีมาพระราชาอยู่บ้านเวียงใจขามาอาราธนาพระตนอุกเมื่อปลูกสร้างสะเวยเมืองเฮือยศลุ่งเรืองดังเก่าเป็นเต้าเหล่าซองตีข้ามีกุณภามานดังนี้โสดจักว่าข้ามีโตดจะข้าเสียเจ้าจะฟังเนื้อเจ้าข้าเท่าจะกล่าวแต่โบราณเจ้าหลานจุงฟังงาแต่ก่อนไผบ่หอนคาลาวีปุบตีอย่างคนใจนับจือใดว่าทูตตาอันพัญญาตนใหญ่ตกแจงตาแต่งใจไปสืบการบ้านและการเมืองลุงเป็นคนใจพระบุญเรืองตนปอบหลานบอกวันนาต่อปุบตีผู้มี
พระญาดีพระนิตรู้จารีตธรรมดาแต่โบราณมาเมื่อก่อนก็บ่ฮอนแรงป้าก่อขันน้องและหลานเฮยดูราพานเป็นเจ้าขาเท่าจักเล่าประวัติข่าวสารหลานจุงฟังดูจากกาดอันว่าเจ้าสีวิลาศตั้งหลายเขาก็หายจากเกียรติให้สมเสียดโกธาอันหนึ่งพระราชาตนป่อมักไก่เหือหันหน้าลูกคลักนอละสีกับนางพุทธดีผู้เป็นแม่เชื่อแต่นอเตวีมีใจไม่ที่รักลูกมีใจผูกสิเนหายังนัดดาลานยาลักยิงเจ้ามิงมัดทีพระญาสะพญาสะดีสนใจตอนปู่อยู่บ่ได้กึดตึงหาจริงใจข้ามาอาราธนาตนลูกคือสืบสร้างปลูกแต่นเมืองเจินพระบุญเหลืองไปซะเวยลาดเป็นเต้าสองตีข้าบ่มีกำลายรถเนี้ยวใหม่บางสั่งพีว่าเจ้ายังหูดีอยู่พระปัญณศาลาแห่งพระญาเวสสันตาละเจ้าจากบอกแก่เท่าลุงพันก่อนทะลาตะตาในกาละนั่นอีลุงจูโจกยกอาทิก่อนอันเป็นจารีตไทยนั้นนายพานเจตาบุตรได้ฟังสุดตัวนายพรานเจตาพุทธก็มีใจพี่ลมจมจื่นใจต้องตื่นยินดีมีกำล่ำเปิงว่าพรามผู้นี้บอกโหดจากเป็นโตแต่นักหนาจากนำเอาพระราชบุตรเมื่อเราเสวยเมืองเก่าสองตีมันก็มีใจลำเปิงดังนี้แล้วก็ผูกมาตั้งหลายแล้วก็บอกคนตั้งแก่พัมผู้เท่าเข้าไปสู่เขาวงกฏอันถ้าลงเปตเป็นดาบทกูจักบอกประเทศเขาตั้งตีนั่นแก่พรามเต้าว่าประเทศเขาตั้งแต่นี่ยอมเป็นข่าวรีบที่3 วันนั้นว่าเขาไต่เขาถงความยังน้อยจะอืดมากเจนป่ากูมีมากเหลือหลายตั้งเขาทะลายก็มีบ่อไล่น้ำเพิงใหม่เราก็ยังมีตังห่อเขากับตังกระเจิงน้ำเพิงงาใหม่อันหวานตั้งขาฟันแห้งกระด่างยางโดยแดดและเปลวไฟเฮาจะเอาถือต้านไปกินไปนานนั่นแดดเตออาหังอันว่ากูจักบอกประเทศไปสู่พระแก้วกูปันนาศาลาอันอินตาที่ลาดหากเนลมิตรคือแก่ต้านจักใดไตเตาไปสู่เจ้าราศีก็มีวันนาอันแลดีโจจังกะปะปังโจจังกะปะปังนิที่ตังขีญาสั่งวันนาจูจุกลำดับปริยายบ่น้อยพอเหี่ยย้อยปังลงก็ประดับปันดามไปโดยคาถาว่าใด70 เก่ากาถาก็บังคมสมเด็จตาละเด็ดเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแลสาธุกำลังจ่วย กันทุจกกระตึงเปิงกับกันเปิ่นนะกันทุจกนี่จะตลกปกหาไปในตัวหลวงพ่อพระครูวาปีธรรมเกษมนี่สมัยตอนที่ยังเป็นตุกหนุ่มๆนี่ก็เตะได้หลายกันไหลผูกแต่ว่ากันทุจกนี่ต้องอาศัยเสียงใหญ่เสียงโขงแต่ก็หาคนเตะได้ยาก
ก็ได้ไปตกอยู่ที่หลวงพ่อพระครูวาปี แต่วันนี้ก็มีเป็นวัดเป็นไอเนาะอันนี้มาเสริมเข้าไปก็ทำให้การเตะของท่านได้สะดุดผ่องก็ต้องขอสุมาอภัยก็ขอต้อนรับเลยครับเนอะท่านดร.จิรศักดิ์ปันลำเจ้าของสถานที่โครงการในการจัดการจัดงานไปเมื่อกี้ที่ละตอนนี้ต่อจากนี้ไปก็จะขอเรียนเชิญตั้งเจ้าภาพตัวแทนเนาะมีไผเพิ่มเติมมาแถมก่อครับในกันคณะเจ้าภาพชุดนี้ถ้ายังบ่มีไผเตี่ยก็ขอเชิญตัวแทนจากสาธารณสุขจังหวัดลำปางเข้าประเคนน้อมถวายกันเตดเนอร์เรียนเชิญครับสาสุขปัญญูตั้งเพนี่มาละเข้าไปประเคนเนอร์มาป้าตัวแทนมาทำคนหนึ่งเนอร์มาช่วยกันมันมี2กันครับกลับไปแล้วครับตัวแทนสาธารณสุขหันทำอันหนึ่งนะที่คุณหมอนะนี่อยู่สาธารณสุขกันว่าละอ่อนม.5 ม.6 แล้วนี่ เอาละบุญกับบุญจูเนอร์ต่อไปฮับปอนเนอร์ต่อไปก็เจนฮับปอนยะถาวาลิวังหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตทินังเปตนังปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนละโสยถามณิโชติละโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนชัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพอุทานุคาเวนะสัพพธรรมานุคาเวนะสัพพสังฆานุคาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตสาธุตุลิยะดนตรีของเก็บจะมรณภาพเนาะให้เล่าขวัญปู่พามเท่าละอิดหน่อยวันนี้สุมาตัวเดิมพี่น้องสตาร์โฮเนอร์ครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญที่เคารพรักทุกท่านนะครับอันนี้เป็นกันแรกอยู่นะไตเติ้ลนะครับโอ้หลวงพ่อคุณบอกว่าเกือบจะมรณภาพอย่าเสียงบ่ออก สุดท้ายมาตะกี้นะครับอันนี้ก็คือนักเตะนะครับตูจบของหลวงพ่อท่านพระครูเกษมธรรมวาปีเจ้าคณะตำบลบันเตาเจ้าวาดวัดหนองรองนะครับได้มีเมตตาธรรมแสดงพระธรรมเทศนาครับบรรดาแม่พี่น้องวันนี้เนอะไผ่ยังมาได้เข้าติบกันเตือนนะครับเข้าติบเหลือ3-4 ไตมาเข้าติบวันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับเข้าทิพย์หรือว่าเข้ามาทุปายาตดีหมู่เฮาต่างทั้งหลายน้อมถวายพระพุทธเจ้าเราจะได้กินง่ายๆเนอะเข้าติบนี่เหลือ2-3-4 อันนั่นแม่ไปจ้องเห็นนะไปถามเจ้าหน้าที่กันไปเจ้าไข่แป้งแมลงไข่ถูกมาได้ขายก็บูชาเอาเด้อบูชาเอานะครับขอต้อนรับนะครับเด้อฮับสมัครจังฟ้อนครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องเขาขนาดนี้นะครับทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับได้ถ่ายทอดสดไปถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้บ้านไกลเรือนเขียงวันนี้ได้ถ่ายทอดสดไป8 จังหวัดภาคเหนือเพื่อทำการถ่ายทอดในการตั้งทำหลวงเตดมหาจารย์ยังหลอกกรปี 2568พ่อแม่พี่น้องอยู่ตั้งบ้านตั้งจองนะครับสามารถฟังได้ที่สถานีเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางที่กำลังเปิดสถานีอยู่ตามบ้านตามจองมาบัดได้เกาะสามารถฟังได้ตลอดวันแต่วันนี้เกาะวันค่ำและวันนี้อีก1 วัน
ตั้งแต่กันตุจกนะครับเป็นต้นไปจนถึงกันสุดท้ายก็คือนครกันก็จะได้เทศนะครับในตลอดวันนี้ได้รับเมตตาทิพย์จากท่านร้อยตำรวจตรีนะครับศรีวัยสมวันกับท่านอาจารย์วิรพันธ์นันเพ็ญมาจากเป็นศาสนาพิธีกรในงานเทศมหาจารย์ตั้งธรรมหลวงเวียงละกรของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและตลอดถึงงานนะครับการสักการะบูชาพระพุทธนิระโลกันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศหรือว่าหลวงพ่อดำในปี2568นี้ทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแล้วก็ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางได้ร่วมกันอีพ่ออีแม่เนอะเข้าติดอยู่ตั้งปุ้นนะครับแล้วก็ยังมีผังปฏินี่วันสุดท้ายละตัวนี่ก็ได้บูชาคาถาพันกับมหาเวสสันดรวันนี้คาถาพันเต็ดไปละเหลืออีกนะครับเก้ากันตอนนี้นะนี่กันแรกโยแต่ว่าแบ่งเต็ดไปละ7กันแล้วเขาจะมีผังปฏินะครับหรือว่าอะไรเหรอเตียนอีเนาะนะครับที่เขาจะได้มาถวายเป็นพุทธบูชาสังฆบูชาธรรมบูชานะครับบ้านเขาว่าผังปฏินั่นน่ะเนาะปฏิน้ำมันสีสาย99 บาทนะครับเนาะ99 บาทเด้ออีพ่ออีแม่เขามาบูชาอย่างเพื่อเป็นชีวิตที่สดใสงดงามจะได้อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับครับเจ้าภาพกันต่อไปครับกันที่6ชื่อว่ากันจุลพลความเป็นมาเป็นไปจะได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์เจ้าคณะตำบลตุงฝายวัดศรีภูมาครับอ๋อวันนี้หลวงพ่อเสียงบันดีทำไมวะคนบอกเลยคือท่านพระสุภชัยนะครับจิระวัฒโนนะครับวัจนะคีรีบุญมารามดับพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่68ศิษย์เก่าวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางจะได้เป็นตัวแทนท่าเทศเทศนาแทนหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์วันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากคณะผู้เป็นเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีหลวงพ่อพระครูโสพลวิริยาการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอเสริมงามที่ว่าการอำเภอเสริมงามชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเสริมงามสภาวัฒนธรรมอำเภอเสริมงามสถานีตำรวจอำเภอเสริมงามโรงพยาบาลเสริมงามศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเสริมงามสำนักงานปศุสัตว์นะครับอำเภอเสริมงามเทศบาลเมืองเขรังนครแล้วก็เทศบาลตำบลต้นนงชัยมหาวิทยาลัยนะครับเนชั่นศูนย์ส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้อำเภอเสริมงามวิทยาลัยเทคนิคลำปางคลังปิโตรเลียมลำปางหรือว่าปตท.มหาชนจำกัดหอการค้าจังหวัดลำปางอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดลำปางเทศบาลตำบลเสริมงามเทศบาลตำบลทุ่งงามเทศบาลตำบลเสริมซ้ายองค์การบริหารส่วนนะครับส่วนตำบลเสริมขวาองค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเสริมงามศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมการสร้างนะครับนิสิตหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขารัฐศาสตร์ทุกชั้นปีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโรงเรียนนะครับเสริมงามวิทยาคมคณะกรรมการสภานิติและองค์กรนะครับการบริหารนิสิตฝ่ายคฤหัสถ์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับจะได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเป็นกันที่6และก็กันที่2ของวันนี้ก็คือจุลปนมีคาถาอยู่ทั้งหมด35พระคาถาคนที่เกิดปีมะเสงนะครับก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญกุศลพ่อแม่พี่น้องมีความชื่นชมยินดีนะครับเมื่อวันซืนนี้ได้ประกาศทางสภามหาวิทยาลัยนะครับได้ยกสถานะของครูบาอาจารย์นะครับได้เป็นผู้รองศาสตราจารย์ก็คือพระครูศรีปวรบัณฑิตนะครับทางสภามหาวิทยาลัยได้ประกาศเรียบร้อยแล้วว่าได้เลื่อนตำแหน่งจากผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์นะครับพระครูศรีปวรบัณฑิตด็อกเตอร์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับผู้อำนวยการหลักสูตร
นะครับรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพ่อแม่พี่น้องเขาก็ชื่นชมยินดีนะครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะมีครูบาอาจารย์ที่ได้นะครับมีตำแหน่งทางวิชาการกันรองศาสตราจารย์อยู่2 รูป 2 คนละตอนนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์กันนักหนาป้าป้านเพื่อพัฒนาองค์กรการศึกษาของมหาวิทยาลัยสงฆ์มีความเจริญก้าวหน้าใครอยากไปเล่าไปเรียนเนื่อปี69นี่นะครับอายุตั้งแต่18 ปีนี้อาจารย์ปออาจารย์นั้นไว้ว่าขอไปเฮียนตั้งเตย นะครับมีปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็มีทางด้านประกาศนียบัตรบริการให้พ่อแม่พี่น้องไปห่ำไปเฮียนกัน1 ปีจบม.6 แล้วก็เรียน2 ปีจบปริญญาโทนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ www นะครับ mcu.com มหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับวีรพันธ์ดันเพ็ญนะครับจะได้ในการจะได้เตศนะมหาจารย์กันที่2ลำดับต่อไปครับครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านดร.จิรศักดิ์ปัลลำอาจารย์จากวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์พอภารกิจงานวันนี้ตลอดทั้งวันเขาก็จะได้อยู่ร่วมกันพอออกไม่ออกศรัทธาในนามของคณะเจ้าภาพถึงหมดก็ขอได้รับเกียรติจากคุณสิริจัญญาเชื้อปิงตัวแทนจากเทศบาลเมืองเขลางนครได้จุดเทียนส่องธรรมเรียนเชิญครับจุลปนนีนาเลยอันว่าจุลปนกันแขวนน้อยเมื่อพรานเจตบุตรกล่าวถ้อยจี้บอกตางเกี่ยวเจือกำพรามรายต้านกำวานถามปันขาฟานและเพิงใหม่กินแล้วจื่ออื่นจะบอกจีต่างพรามผู้เฒ่ายังที่อยู่เจ้าอาจุตราสิตาปัสสาเข้าดงนาป่ากว้างดันดนไปถึงป่ากล้วยละดงลีพรามจีจุงไปนี่ตัดตินีกิวดอยโจนกาถาอนุสนองค์อาจ35 บาทบาลีขออาราธนาลูกศิษย์พระอาโมนีตนพาอาหารแพ้วขึ้นนั่งธรรมาอาจแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตศ
เตสนาธรรมลำดับลำดามาถึงยังกันจุลปนแห่งห้องบัดนี้ผู้ข้าขอนิมันตนาตนพาอาหารแพ้พระอาจารย์สุภาชัยสิริวัฒโน ขึ้นนั่งธรรมาอาจแก้วแล้วได้เตสนาธรรมปอใส่นำสัก2 3 4 5บังกันว่าอิดไหนก็อ่อยยังแล้วว่านาโมไปโนกัมปิมังปะจังอารัธนังกะโลมหาเสยกมือ10 นิ้วกับนกไวแสสลีสัมมาสัมพุทธเจ้าขอกราบคารวะวันตาครูบาอาจารย์จุภูจุตนซึ่งในวันนี้กับผมก็ได้มาเทศนาธรรมแทนหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัตน์เจ้าคณะตำบลหนองฝายได้การจุลปนการว่าผู้ฆ่าหมอนน้อยใส่กราบถ้อยระบำธรรมผิดพลาดประการใดก็ขอสู่มาอภัยกับครูบาอาจารย์กับคณะศรัทธาปอมออกตั้งหลายขอเจิญศรัทธาตั้งหลายจุงหม่อนในอกในธรรมเป็นลำดับต่อไปปาจามาเรจิโนนาโตปานโตสัมปติโมตมังจตุสาจัง
กาอาเซนติธรรมจักกังปวัตญิเตนะสัจวานเชนาโหนตุเมใจยะมังกะลังนะโมตัสสะปังกวันโตเอลอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปังกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจนตามปุณโตพระมานังปนเจนตัวปัตไตยสันธามญามันตุโนตมปันเจวะปังกัมเมกะฉันตินจันตันตัวมะเกตาเป็นตัวถ้ากิลังหันตังอุเกมปิตัวมหันจันตันสวรรค์สันโนกันสังอาจิกันโตอาติลาอำดำตำบ้านเต็นสันนาส่วนปันเจนตำบุญผู้ใจงามยังจูจังกะปั๊มเตาอิ่มโดยเก่านำโปจลนาอาหารแล้วก็ต้มป้าอันใหญ่อันเต็มไปละโดยนำเปิงเก่าใจเนื้อสุกแห่งใจบ่เศร้าเพื่อจังเป็นเขาจุงแม้นนี้แต่นตึแลนามกูจังบ่องจีเฮือโอติอาสมเขานั้นกลมงามเลิศแล้วเตรียมย่อมไปโดยหมู่แก้วละหินผาจือว่าเขากันตะมาทานามให้ยาวเวสันตาลานเจ้าจังอยู่เสมจังกะตำผลโดยเมียตนเลิศแล้วกำตั้งนาสองหนอแก้วอุดมในอาสมบนตีใดตานาจงไปเก้าปังเต็มตั้งนิเตเอเตสวกุณาอันว่านงตั้งไหลงามเลี้ยงเสียงกองเสียงมีกองเมาหัวมัวเมาเก่ามีหัวใจจมเจินนังปัวเบินไหลเส้นมาจุแดนจำไปเป้าแลมไปตันมีเสียงหวานใจจะเหมือนดังเสียงการทิพแห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาจือว่านันทวาอุทยานนั่นแลมนูลาตันรำอันว่าป่าไม้นั้นดูงามใสภายพองเต็มไปด้วยดอกไม้ยังเรื่องไหลแม่นคนตั้งลาย ผ
ผู้ใดไปหอดทันในปาตินั่นก็ยินดีเป็นติละสนุกดีแสนเต้าแม่นคนว่าอยู่เก่าก็ยินดีอันจำมันโนมอันว่าอันสมบูรณ์ตันไตอันอินตาทิลานแต่งไว้ดูงามละบกัวคำเขาสู่เหมือนตีอยู่แห่งเทวานดาตั้งหลายนั่นแหละพระเอ๋ยยันทาวเวสันตันโลลาจาส่วนว่าเจ้าเวสันตามปัญญาแก่นได้อยู่ป่าไม้วงกฏมีใจจดก็อาตำเปลี่ยนจุกรรมเจ้าเนื้อบ่เศร้าส่องใส่งามตันรำไปหอดทันในตินั่นก็หากจักอันประดงตำตนซักสวัสดอันอยู่กับโดยนางลาจาเทวีงามเจ้าจาลีและกันหาลูกเต้ากลางดันเด้าดงลีพระราศีตนบุญกว้างสินบอกมั่งอยู่ปาวลนามถ้าเล่นโตตันก็ทรงปรารนาวิเศษเอาเสพเป็นราศีคือก่ออาลีเยาวยืนมวนเก้าจืนเป็นจะดายอมือจะจมจอบไว้นบน้อมกองไฟเปี่ยวใส่แสงบ่อเศร้าจุคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าราศีนั่นแหละพรำเฮยมหาพรำรูละตันพรำเฮยหูหัวงอกกูจังบอกโดยดีหมอกมาหมากม่วงสีสองจำพวกมีตีไก่โบกก็ละดีวาระนามีปากลาดเป็นดังเขียดปาดเขียวงามโทปะการหนึ่งอันว่าปาตินั่นเต็มไปด้วยละไม้ตานาจานสู่ไม่เป้าอยู่ใหญ่ใหญ่ก็มีเต็มไปทุกถาตุ่มแป้งยังเป็นนามลุงเรื่องงามใจน้อยเป็นดังคนหักน้อยหักกองไม้ตั้งของผูกเป็นดอกมีเก้ากอกปักกาสูงไก่ตาสุดพอเยอะเหมือนดังไปจ่อไปตุงและพรำเมยดูละตันพรำผู้เราจุงเข้าใจฟังโบกกรณีอันประเสริฐดอกพัวเกิดแถมอุปนจังก่อนสากีบการตั้งงาดอกบานและดอกบัวเกลือหล่นตกเนื้อแก้มพักบุงลดส่วนพุงแถมใบหลวดตากไปไหลซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวานใจยายนูยังกาลใจจ้าเหมือนโบกกรณีฝากว่าอันอยู่แหล่งลาคงสะวันนั้นแลพรำเฮยพรำมาเหตุดูลาตันพรำเทากูจังเก่าที่อยู่เจ้าอุดมคืออาสมเจ้าจังอันอยู่ในป่ากว้างผาดมไรเหลียวราดไปทุกขอกแดนดาวขอกหิมมาวามลมจ่อยไปจ่อยมาบ่อไล่ปันแต่ไปไตตั้งกินนาแล้วปัดไปหนปัดชิมใส่ซองปานาเขาปองตามตางพาการหนึ่งบอนโบกกรณีอันนั้นนามีตั้งหมู่ป่าผาและเต่าน้ำงูเหงือกทำแหละมังกรปูหอยนอนยังแตบยังฝังน้ำอาขังในวังป่าตุกยังมีหมากป่าน้ำหากยินดียังมะมีปิดหมากเต้นพระภาคในวัง
มีตังป่ากังและป่ากาเก้าตีนเต้นละยินดีก่อเกิดมาในโบกก็ละนี้นั่นแหละสะกูนามอันว่านกตั้งไหลมอนหมากอันอยู่หากไหลปะกานาร้องกันเสียงมวนแม่พร้อมส่วนสาลาเขาเกิดมาส่องกาบคือเกิดมาต้องสั่งโกนาและเกิดมาในไข่ตัวน้อยตัวใหญ่สะเบิกกันเขาเกิดแม่มีวลนะไหลหลักเป็นดังตันหากไตหันมา ป้ากันกาเกินกองละแล้วล่องทองเสียงเสิงกาโมตันติก่อจมจนละยินดีจะสู้กับโดยนกปูตัวเป็นหัวเป็นเมียร้องเสียงสะแซวกองตัวป่าตั้งงามมวนและตันพรำพมาเห็นดูลาตนาพรำอันว่าพระยาเวทสันตาละแก่นไตอยู่ป่าไม่แดนใดท่านทำก็หากจังหันบ่อยาจะตันจุ่มเข้าไปสู่ป่าดงตานตันก่อตะรงปนวิเศษผู้กาเกตเป็นละสี่คือก่อรีเกี่ยวใดยังลูกไม่เป็นเครื่องปูจามจำมาวันเสตันก่อนนุงนางเสือไล่สลทีนอนเหนือตีตระนีตันก่อนย่ออันจุเลนำมาสาการตามโบราณบ่นเศร้าทุกคำเจ้าแหล่นามเจ้าราศีตั้งหลายด้านแลอันว่าตีอยู่เวสันตาลาตนนั่นใสอันพรามเจตตามพุทธบอกไว้ดูงามส่วนจุจักกระพามนั่นใสมันก็ได้เย็นกำแห่งพรามเจตตามพุทธนำออกเก่าต้อยบอกหนตั้งไปก็มีหัวใจอันจะหลับพรามใบบาปจับป้าใส่อันกามอันเปิ้งใจจึงกล่าวไว้ว่าดูลาเจ้านายพรานใจต่อเจ้าใจมอรันกูส่วนว่าเก้าสะรูไรดวงใหญ่นำเปิ้งใส่จู้อันอันว่านางใจหวานตวนตีแปลงปีปามามีตั้งข้าวนมแดงงาและเขาก่อนน้ำอ้อยหวานเจนะจ้อยเจิงเจนเป็นเครื่องกินแห่งคนเฮาปูดก่อจักไว้แก่เจ้าอู้ใจกว้างกว้างบอกอ้างตั้งแก่ผู้เต้าผู้ก่อลูกคนแห่งเจ้ายังอยู่หัวและหลันเฮยตั้งสุดตัวเจตตามพุทโตส่วนจำเจตตามพุทธได้ยินความเก่าไว้จะใจทำหากมันก็มาเก่ายังกำจะตอมสะน้องเก่ากอมกลำความว่านดูลาตันพรำผู้บอกงามมีแปดแห่งเท่าปันแห่งเหลือคนเดินไพสนปราบไม่ก็หากบอกไว้จูอาณาตันจงเร็วปานาเตียวกว่าเดินไปลาดลงไก่ส่วนของกินอันเปิ้งใจป้อแปงท่านหากแบ่งไว้หือตนกูคือเก่าสะตูก่อนสะตูย่อยกินไข่ก้อยเองแม่มีตังเข้านมแดงงาเข้าก่อนน้ำอ้อยหวานเจินจ้อยทานนาใจกูก็บอกเอาในตรงตันได้จากไว้แก่ตันผู้เดียวอันจังเดียวไปนาเข้าสู่ป่าไม่ตั้งไก่นั่นแหลม
รำมาเฮดูลาตันรำส่วนว่าหนละตั้งเดินป่าไม่ปอใดไต่เตียวปื้นเตียวกูจังเตียวเข้าสู่ตีเต้าอยู่เป็นจีเป็นหนละตั้งดีปันหอดแก้วสามสอดกิเลหลานยินดีจึงได้บอกแม่นปู่เจ้าจังออกมาออกจากศาลาตันเต้าปางดันเต้าดงเกี่ยวหนตังเตียวก็เส้นเดียวนั่งแลประการหนึ่งมีเจ้าละสีอยู่เศษสร้างกลางป่ากวางดงลีจื่อว่าอาจารย์ตุระสีสักสวัสดเตียนย่อมกินลูกไม่หาดหัวมันเป็นของจันทุกคำเจ้าบ่อโศกเศร้าหิงสากะตำเมตตาพระวะนาทุกเมื่อใจเชื่อยินดีบวชเป็นจีน ยังเสพสร้างแผงใจขังตั้งเตียวผมบอกเกี่ยวสักเส้นบอนตื่นเต้นโมหะมีตันตาพรำป้อมเกี่ยวบอดย่อมส่องเก่างามมีหัวติดตามไปโดยฝุ่นบ่จำคุณกันได้จงสินใส่สาโรดตันเข้าบวชก่อสดใสตั้นใจใจเป็นพระเต็มองค์อาจหมวดเก้าเป็นจ้าดาจมมาวาสีนุ่งนังเสือลายตีตวนเยายังล้วนปอวานนอนเหนือดินนาบ่มีศาสตร์ใบไม้วาดปูเหนือดินสั้นทายินดีจืนจอบไว้นบน้อมกองไฟมีเปี่ยวใส่เรื่องหลากอันนี้หาเป็นวัดแห่งเจ้าราศีตั้งหลายดูลาตันทำจุงไฟเข้าไปกระคดกลางคุดตังเกณฑ์คุดเข้าสู่ตีอยู่เต้าขางามแล้วจุงทำทุกตองเต้นเดากอกมักกาส่วนอันว่าเจ้าละสีตนนั้นใส่จังบอกไว้แก่ตันรำบ่อยากจะและส่วนจุจังกะพรำผู้เท่าแก่จัดเชื่อแต่ปรุงปรามในเย็นกำใส่งามอันหันบอกเก่าเฮออยู่เต้าการสันตาปันตะกิงการตัวมันก็ทำเวทปาตะสินใจดีนบน้อมอันจุลีเจ้าจุตะละสีตนบนกวางอยู่เสพสร้างแดนใดมันก็เข้าไปตีนั่นแลก็มียังโดยปาการดังเก่ามานี่แหลนนาจุระวานาวันนาอันว่าโลดพระสะธรรมกันจุระปนก็มาสินโสดโลตาเฮาอีติดต่อจากนี่ขอเจิญปอกแม่ออกจงรับเอาสินนะปอาตมาก็ขอกล่าวอาโนสรปันสินปันปอนสัทธาอาโนมเท่าที่ตั้งใจ
ใจฟังแต่เก่าหัวเมโกศลนาบุญญากันว่าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาไหลมาเทมาบ่โอ้ญากลานได้เป็นเมินเป็นล้านตั้งซ้ำสิ่งเงินทองกันว่ากินก็อย่าได้บกจุกก็อย่าได้ท้องขอสมกำปอนจูโบอาบาหากห้องสักขาปะแม่ปีน้องจุงละโจกดีมีจะอายนาแลดีเนียนเดดังเกญญาอันเก่าอันห้องจุราปนอันปาดาไปโดย35 ฝากการตะกอกบังคมสมเล่นซาละเด็ดแล้วตอนนี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันติงหกจากท่านพระคุณเจ้าพระสุพระชัยจิรวัฒโนวัดวณคีรีบุญมารามพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่68ศิษย์เก่าวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งเป็นตัวแทนของหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัตน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายสมปานเจ้าอาวาสวัดตาดสมปอยในนามครูบาอาจารย์ได้ส่งลูกศิษย์ลูกหาเพชรเม็ดงามเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาในกันนี้จุลพลใหม่มีหลวงพ่อท่านพระครูโสพลวิริยาการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามและคณะสงฆ์สมณศรัทธาคณะศรัทธาหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องทุกชุมชนตำบลท้องถิ่นของอำเภอเสริมงามตลอดจนถึงต่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตเทศบาลเมืองเขลังนครในโอกาสนี้เจ้าภาพจะได้เข้าเทียบถวายกันเทศองค์ปาฐกขอโอกาสเรียนเชิญนะครับ คุณสิริจัญญาครับเชื้อปิงครับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้เข้าเทียบถวายกันเทศและขอเรียนเชิญคุณเวียทรินนะครับอนาทิพย์นักวิชาการการศึกษาเทศบาลเมืองเขลังนครซึ่งเป็นตัวแทนของท่านนายกไพฑูรย์โพธิ์ทองนายก
เทศมนตรีเมืองเขลางนครครับได้เข้าเทียบถวายกันเทศกับพิพิธภัณฑ์องค์ปาฐกครับลำดับต่อไปท่านพระคุณเจ้าองค์ปาฐกก็จะได้ฮือปอนคณะสัทธาที่มีน้ำญาติจะได้หลั่งน้ำอุทิศบุญกิริยาวัตถุทานเจ้าภาพเก้าเจ้าสาธาในกันนี้จุลพลสำหรับคนเกิดปีมะเสงท่านพระคุณเจ้าจะได้ฮือปอนเป็นลำดับต่อไปครับ ยะถาหัปปโนยะถาวาลิวะหาปุลาปาริปุเรนติสาขะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติเอจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสะเมจันโตสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทภานาลโสยะถามณิโชติระโสยะถาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมะเตภวะวันตารโยสุขิติขายุโกภวะอาภิวาทานาสีเลสะนิจังวุธาปจายิโนจตารโรธรรมาว่าทันเตอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตสัทธาตานังนิปานังปรมังสุขังครับจบบัวละมวลไปแล้วครับกันจุลพลสำหรับคนเกิดปีมะเสงโดยท่านพระคุณเจ้าศิษย์เก่ามชรขณะนี้คณะสัทธาสาธุชนครับที่อยู่บริเวณมณฑลพิธีงานบุญตั้งธรรมหลวงมหาจาตุเวสสดรชาดกครั้งที่22โดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ทำการถ่ายทอดสดนะครับสำหรับช่องทางการรับข่าวสารคณะสัทธาสามารถที่จะร่วมทำบุญนะครับในช่องทางหมายเลขบัญชีของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางทุนการศึกษาพัฒนานิสิตนะครับซึ่งรายได้ทุกบาททุกสตางค์เงินทุกบาททุกสตางค์ของคณะสัทธาสาธุชนที่ได้ร่วมทำบุญนะครับเป็นเจ้าภาพกันเทศจะได้เป็นบุญเป็นกุศลในการถวายเพื่อเป็นทุนการศึกษาพัฒนานิสิตขณะนี้เราเดินทางมาถึงกันที่7แล้วนะครับสำหรับกันที่7นั้นเจ้าภาพผู้ภาวนาตนเป็นคณะสงฆ์สมณศรัทธาอำเภอแม่พริกนะครับโดยท่านพระครูปัญญาวรโดมเจ้าคณะอำเภอแม่พริกและท่านในอำเภอแม่พริกได้ร่วมกับสมณศรัทธาคณะศรัทธาได้ภาวนาตนเป็นเจ้าภาพในกันนี้นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่พริกสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่พริกมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์ลำปางสถานีตำรวจภูธรแม่พริกโรงพยาบาลแม่พริกบริษัทอินทราเซรามิกจำกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาอำเภอแม่พริกสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแม่พริกเทศบาลตำบลแม่พริกเทศบาลตำบลแม่ปุเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนาอบต.บ่อแฮ้วอบต.ทุ่งฝายอบต.บ้านค่าอบต.บ้านเสด็จอบต.บุญนาคพัฒนาอบต.บ้านเป้าอบต.บ้านแหลงอบต.บ้านเอื้อมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่พริกโรงเรียนแม่พริกวิทยาโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีโรงเรียนกิวลมวิทยาโรงเรียนธงชัยวิทยาโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางและนิสิตพุทธศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่1นิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์
บัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาชั้นปีที่2นะครับเป็นเจ้าภาพกันที่ 7 มหาพลคณะศรัทธาครับธรรมเนียมปฏิบัติของการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรมี 1,000 พระคาถา 13 กันขณะนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เปิดโอกาสให้กับท่านนะครับผู้ที่มีความประสงค์จะบูชาตะเกียงหรือว่าผางประทีปผางประทีปนะครับเราให้ท่านบูชาดวงละ99 บาทนะครับการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรนั้น 1,000 พระคาถาก็จะต้องจุดผางประทีป 1,000 ดวงในแต่ละกันนั้นจะมีคาถาไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นกันจุลพลเมื่อกี้มีทั้งหมด35คาถาก็จะจุดตะเกียงผางประทีป35 ดวงสำหรับปีนี้นะครับกันนี้เป็นคนเกิดปีมะเมียนะครับมีจำนวนทั้งหมด80คาถาเพราะฉะนั้นจะต้องจุดเทียนทั้งหมด80ตะเกียงนะครับผางประทีปเราให้ท่านบูชาสำหรับคนเกิดปีนี้นะครับท่านไปบูชาผางประทีปได้นะครับ99 บาทก็จะมีรายชื่อรายนามแล้วก็วันเดือนปีเกิดของท่านนะครับและท่านนำผางประทีปมาจุดที่บริเวณแคร่ด้านหน้าองค์เทศได้เลยนะครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ 1,000 ดวงดวงละ99 บาทท่านไปบูชาได้เลยครับที่บริเวณกองอำนวยการนะครับขณะนี้เรามีทั้งปักกระตืนนะครับหรือว่าปฏิทินมื้อจันทร์วันดีของเจ้าล้านนาเกียง59วันไหนวันดีวันไหนวันจงวันฟูท่านไม่ต้องไปปรึกษาปู่จานมัคคดายกเพียงแค่มีปักกระตืนนะครับเป็นปฏิทินครบทั้ง12เดือนเทศกาลพิธีกรรมนะครับปักกระตืนเล่มละ39 บาทนะครับติดข้างฝาห้อยสวยสดงดงามนะครับยังมีข้าวติ๊บเข้ามาทุปายาตตลับละ10 บาทแอบละ10 บาทเปิ้นกวนเข้าติ๊บมาทุปายาตที่บริเวณควงลานศาลหลักเมืองตู้เจ้าตลอดจนถึงพลัมบจารีก็ได้กวนเข้าติ๊บมาทุปายาตแอปละ10 บาทเข้าติ๊บนำติ๊บ10 ประการและก็สามารถที่จะทำบุญได้นะครับตามกำลังศรัทธาประจำปีเกิดนะครับขณะนี้องค์เทศได้ขึ้นนั่งเทียบบนอาสนะแล้วนะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าครุศาสตร์บัณฑิตท่านพระคุณเจ้าพระอาจารย์ธนพลพิมพสิรินะครับสำนักวัดศรีดอนมูลตำบลแจซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับได้ขึ้นนั่งเทียบบนธรรมาสแล้วท่านสามารถที่จะร่วมทำบุญผ่านไปยังเพจของวิเลศสงฆ์นครลำปางได้นะครับในช่องทางธนาคารและก็หมายเลขบัญชีและก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับที่บริเวณมณฑลพิธีก็คือมณฑปหลวงพ่อดำพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศเป็นสถานที่จัดตั้งธรรมหลวงไวยากรณ์ครั้งที่22นะครับในโอกาสนี้พร้อมแล้วที่จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันที่7มหาพลสำหรับคนเกิดปีมะเมียนะครับในโอกาสนี้กระผมขอโอกาสเรียนเชิญท่านปลัดยุทธพงศ์ครับวงคำลือปลัดอำเภอแม่พริกซึ่งเป็นตัวแทนของสมณศรัทธาคณะศรัทธาพี่น้องชาวอำเภอแม่พริกและเจ้าภาพผู้ภาวนาตนในกันนี้นะครับกันที่7ได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับกันมหาพลเมื่อกี้จุลพลจุลละไม่ถึงเล็กมหาไม่ถึงใหญ่ว่าด้วยเรื่องราวของชูชกนะครับที่พลัดหลงเข้าไปนะครับในป่าและไปเจอนะครับพลาน7 ตบุตรพร้อมกับหมาทั้ง32 ตัวได้หลอกได้ล่อได้ลวงนะครับพลาน7 ตบุตรชี้ไปยังสถานที่ของพระเวสสันดรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นท่านพระอาจารย์ธนพลพิมพสิริศิษย์เก่าครุศาสตร์บัณฑิตสำนักวัดศรีดอนมูลตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองจังหวัดลำปางจะแสดงพระธรรมเทศนาโวหารแบบพื้นบ้านล้านนาในโอกาสนี้จะได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวันข้าราชการบำนาญตำรวจนะครับท่านเป็นปราชญ์แห่งล้านนาจังหวัดลำปางของเราจะได้อาราธนาในกันนี้ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับสาธุสุริยะเนนานา
ว่าพระสุริยาอาทิตย์เทวจรสะดอนอันเตียงบ่บิดเพียงง่ายตั้งใดลำดามาถึงจะตาเปลสีใสมาปั๊มเป่งอยู่กลางดงไพรป่าเศร้าต้านก็กึดแต่ต่างพาวนาเมื่อจุจักรพรามนาไปหลอดเจ้าก็บ่แจ้งหลอดตั้งป่าไม้นอดงลีตั้งโปกขลนีที่ถ้อยพร้อมตั้งหมู่นกน้อยนกน้อยนอสากุดนายามนั้นนาเจ้าตาฟ้าสาก็มาห้ามพรามผู้เฒ่าว่าวันนี้คำแล้วเราเสือคงเท่าจังไตเต้วตางพระบรรณาศาลาแห่งเต้าผู้บ้านก็บ่ใจไกลข้ามลัดดงป่าไม้มืดหน้าบ้านบนคาถามหาปนมี80เป็นขนาดผู้ข้าขอโอกาสอาราธนา ลูกศิษย์พระพุทธตนพระอันเพวขึ้นนั่งธรรมาแก้วสถิตนั่งแล้วจงเตสานาธรรมผู้ข้าอาจารย์หากบ่ได้แกงขับยามก็บ่ใส่ลำน้ำทำกาบกับ2 3 4 5บังกันว่าอิดในก็ยังจงว่านะโมไปก่อนแลเดเฮสาธุอนุกรรมปิมังพระชังราชทนังกาโลมาเสเอ
พิมพาพระรสธรรมเจ้าขอถวายความเคารพประสงค์เทรานุเทระเจ้าครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านและขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาพอออกไม่ออกตั้งหลายที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาสดับหับฟังธรรมหาจากเวกสันดรจาดกลำดับลำดามาถึงผูกทวนเจ็ดชื่อว่ามหาโปนของคณะศรัทธาตั้งหลายจุงได้ตั้งอกตั้งใจสดับหับฟังเป็นลำดับต่อไปเนสะพันธนะโมตามังสิหาวาสิหานาตังนาตันเตปาริสาสุวิสาลานังธรรมมาจากกังวาสาสิงโห
โสนาติสเปยวังสุรนันตินติอโลกาเกนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาจจันโตโสภาละตัวโจอันทันสังอจุตังอินสังติสวนันตังภาละตัวโจสัมโมทิงอิสินาสหัสสาตโวนุราสัมโพธิสันตังหลายตังหญิงใจหน่อยใหญ่ผู้มักไฟตังทำใดดาจำติดต่อบ่ขาดคอลำดับมาส่วนว่าพามปาราบับใบนะก็รัดป่าไม่ดงดันอันตามพรันเจตบทที่บอกนะก็เตี้ยวตามขอบหินพาก็ไปหอดสานาตันเจ้าบุญนะบ่เจ้าอันโจตาลันสีมานาญินาดีจินยาวจริงฟังเฝ้าไปหาแล้วย่อมือสากลมเก่าไว้เสือเจ้าวละสีนะก็ไขว่าตีโอกาสเป็นอาบดาบัตกาถาว่ากันเจโนพุนโตกดสันดังกันเจพุนโตอันนามายังดังนี้เป็นตนนวากาแต่พระนาลไว้ละสีมาอยู่ดงนี้ป่าเจ้ายังสุขทุกข์เหล่าสันใดโลคาภัยพญาตบ่มาปัดในตนสัตว์ไพรสนป่าไม้บ่มาไก่เบียนพี่เลี้ยงอินทรียบ่อยากจุ่มหัวจวักหัวมันยังพอฉันตั้งเขาจะเลือเมื่อนั้นตาภาษาโจตาลั่นสีฟังว่าที่พำเท่าจักตอบเราใครจะจิงเก่ากาถาว่ากุศสารันจีว่าเมพระมเนดังนี้เป็นตนนวดูราตันพรำเฮาอยู่ดงรามป่าไม่บ่เมยใครหนาวในโลคาภัยใหญ่หน่อยนะบ่จองหอยกาชาสัตว์ดุงนาได้โหดเมตตาแล้วหลวดนี่ไปและพรำเมยป่าหุนนิวัดสะปุกานิดูราตันพรำเอาอยู่ดงรำป่ากว้างป่ำเป่งสร้างป่ารามีนับบานาเดือนปียาวนานเฮาสุขบ้านยิ่งหยดนะบ่เจ็บปวดกะจะจุมผาลามีหมักหาบ่อยากป้อชนะพระมาภัยพันมาสู่ถึงที่อยู่อาสาลมพามพารมมาจอบเฮานี่ขอบใจพามมาตันดันดงรำป่าไม่มาหอดใดคนเดียวตันจุงเตียวไปสู่ยังที่อยู่อ่างน้ำจำระพัมปาตาแล้วมาสู่สาราจากกันเตอดูรา
ทานพามตินทุกการนิมปิญญาลานิงอานานิมักกะปะตองกินฝัดตั้งมักหัดสมซอยต้อยมักกินดอยลูกน้อยหวานยิ่งกว่าอ้อยและหน่อเมืองคนตันเที่ยวหุนป่าเศร้าเจินพรำเท่ากินตำใจยะอีตำปิปานนี้ยังสิตังโนราตันพามน้ำนี่ใสเย็นจืนจ้อยไหลมาแต่ต้องน้อยน้อยเขียวเฮาหักเตียวไปอาบตักแล้วหาบนำมาอันผ่าลาลูกไม่กินอิ่มได้ตามใจนำยินใสมาเต้าเจินพรำเท่าดูดกินและนาเมื่อนั้นโจจะกะพรำจุ้มเจินยกมือยืนไว้ยะนะสีนะก็ไก่ว่าที่เก่าตอยว่าคาแต่เจ้ายอดจอยบุญนาเกียงปูจาแขกแก้วข้าหับเอาแล้วจำเดินใจว่าข้านี่มาไกลแต่เราย้อนไข่หันยังเจ้าผู้ทอนเจอเวทสันดอนบุญใหญ่ลูกเต่าไทยสันใจอันเจ้าไต้ไปผ้าพับภาคนานีมาบทเป็นตาภาษาอยู่สร้างในป่ากว้างดงไปต่างจากไปหาเจ้าขอบอกเราเขาต่างแดดเติ้นตีนันตาภาษาละสีจากไขว่าตีบอกจีนะโหติตั้งไปก็จากกำไขโอกาสเป็นบทบาทกถาวนะเผาวังเตปุญญาทั้งสีวิลาจาจัดสันนังตัดสันนังดูราตันพามตันดันดงรามมาบ่จอบบ่พระกอบกันบุญตะวังหันคุณเต้าไทยวังใครได้สิ่งอันใดเฮานี่รำเปิงใจโอ้หอดนว่าใครได้ยอดมาไอสีผู้มีสินนี้เลิศแล้วกับตั้งสองดอกแก้วเวทสนาดอนนั้นหนึ่งตันจักไปวนเก่าถอยก่อเอาลูกน้อยสองสะดีจือจาลีน้อยนัดนะครับนางแก้วอาจกันหาจากพระราชาเจ้าฟ้าจักตีต่อนาราชาตันอยู่ดงนาป่าไม้ตุกอยากไล่บ่มีสังแลนาเมื่อนั้นโจจะกะรำเท่าจักไหลยังเจ้าละสีนะก็เป็นอากามาดีเวเสร็จเพื่อเปิงเคียงเกียรติโกธาเก่าเป็นคาถาว่าอังกุนตะรูปหังคุณโตนะหังยันจีมูมากะโตนางนี่เป็นเก้าวาโดราตันเจ้าละสิตนวินเสร็จเจ้าว่าจะได้เกียรติพิษใจข้าเดินดงไฟทุกเมื่อบ่เต่าเปื่อมาขอข้าหักนาคานิ่งใจปอข้าคอยว่าใครหานาพระยอดซอยลาจากรรมโบราณจาแต่ก่อนจิตนะผู้มอนสอนปันนะว่าการได้หันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลอันมากท่านี้หากพระทรงโอตาเดินนาดงมาหอดย้อนไข่หานายอดคุณทำอันไปพระจำนี่ภาคละจากเสียเมืองว่าเจ้าสิ้นเรื่องยังหูที่ตนเต้าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกเก่าหูข่าวตั้งไปเดเตโสตัดสะว่าจะนั่งสู้ตัวเจ้าอาจูนตานั่นสิในยินคำนี้พามเก่าแก่ว่ากรรมอาณานี้มีแต่นี้หลีพระละสิเป็นเจ้าก็คือพามเท่านอนคืนหนึ่งแล้วตาปะจาแก้วล้านสินำไปสู่ที่ข้างกูมักกายกมือขวาสุดจอกด่านจักบอกคนตั้งเตียวในเขาเขียวแก้วกูแล้วจากกับพามมาปูเทาว่าเอสะเสโลพระมะเนปัปปะโตกันทะมัตโนดังนี้เป็นตนรุราพามดอยดงรำสูงโยด
หันแต่โคดหินพาจือกันทะมัตนาปุนพอหินพาก่อกองกันพระจอมควันเมืองมิงอยู่สร้างสิ่งป่าละมีกระทำวัดนี้ผ่องแผ้วตั้งนางแก้วละสีนี้ถือขอกันดีเกี่ยวลูกไม่เก่าหมวดไว้เป็นจะดาเอเตนิลานุราตันพรำไม่ดงล้ำไหลแหลออกลูกแผ่เนื้อตาพ่องหล่นลงมาบ่พรพ่องชุกอ่อนปูนกินโตกะโบนาดีนาเลียลาดไก่นิวัดสะฐานในดงหาด้านเลิบในไม่น่าสะเกียนตนใหญ่บ่แพกไม่ตะแบกหูกว้างตั้งไม่ยางสูงเป็นเจาะตั้งต้นพอใหญ่ตั้งไม่เต็งลังมีกลางป่าไม่มาคาเต็มดงลมจอยลงกิ่งก้อมอ้วนอ่อนน้อมหานางามดังใจล้ำกินเหล้านังล้อมเฝ้ากันตีเดียวนั่นแลอุปาดิทุนาปาริญาเยสุสังกุณานกต่างหลายมีหมากสะเจ้าหากเลือนใจแล้วบินไปมาเสียวสอดบนตนไม่หยอดสูงเหี่ยวห้องเสียงเสียวตุกแห่งเหมือนเสียงครับติบแต่งปุ่นฟังปูระดกห้องดังเสียงจืนพระเว้าตื่นตามต่างบินคันควางกิ่งไม่มีตีไก่อาหารนั่นแลเมื่อนั้นพรานจินนามันหนอเต้าหรือตัวดาวทอละนีบทเป็นจีจืนจ้อยกับลูกน้อยสองคนตั้งใจตนอุดกันในที่นั่นอยู่ภาวนานังเชื่อนาลายพระพลอยเอาห่มหอยกาญาอยู่ผู้จาไฟบอกขาดใจมุ่งมาดพาธนาเอาสปัญญูเล่าเลิศฟ้าและพรำเฮยอัมพาจำปูปฏิทาจะนิจิปักกาไม่ม่วงอาวินเศษจุมปูเต็ดไหลหลักหมักพิษหักเจือจันนหมักเดือหวานแต่เรามีลูกแต่เก้าเถิงไปในดงหลายตุกกำมีแม่น้ำกินหวานใส่เงาบานเลิศแล้วเหมือนดังแก้ววิตูนมีปลาสูนฝูงเต่าลอยเล่นเหล่าไปมาอันบาบกคาลานีทาราใหญ่กว้างมีตีคางหาสะลมนามาโนลมเลี้ยงหลับตากว้างหับเย็นใจจังก่อนเต็มไปทุกขอกอุบลดอกเขียวงามเหมือนนาลำแต่ฟ้าตวนนาจิวานันทาวานุญญาณนั่นแลนนาโคมาวันตัดทะปตุมาเสตันโจกันติเยหีจะดังนี้ดูราพรำปลาบัวขาวงามตั้งหาขาวดังพาโคมาหันเหลือตาแต่การตั้งดอกปานเพื่อนจังก่อนพักตบซ้อนพักขับดูเรียงหลับเสือตาในดงนาจุกำคังนาแม่น้ำมุนจะดินกุมพิราจันจักเคและป่าขามังกรลาไปมามีตั้งป่าดุกและเต่าน้ำดาขังคำเล่นตามกันดูราพัมดอกพวกงามพุ่งกีหาในที่สุดบ่ได้ซ้ำในข้างกำตุกไปแม่เพิงยายบินจอดรอเต้าหอดในดงมีตุกพงป่ากว้างแดนแต่ข้างอารามไม่ประจิตงามเป็นหยุ่มมีใบพุ่มแผ่งกันไม่มักตันและป่ากระจัดไก่อาวาดเวทสันดอนและพรามเฮยเข้าดงป่าไม้กีรีเข้าโคงซ้ำเป็นน้อยดงเป็นวงหอหุ้มไม่ตึงไม่เฮียงต้นลำคือคืนคือเข้าวันคืนโตยปานไม่เป่าไม่แงต้นลำสาการมี
ไม่ถูกอันเลี้ยงมันก็เลี้ยงฝ่ายไม่ดูไม่แดงซ้ำแสงเป็นตายตั้งไม่โปยหลายฟังพร้อมไม่ไหลไม่บงโป่งขึ้นสอดส่องในคงเขตท้องดงผาให้วอกกลางใหญ่น้อยนางนี้ลามลายมาเกาะกิ่งใบเหี่ยวไม่สร้างห้อยเหลียวพอไปไม้หล่นไม้ซอยเหลียวพอดูดอยเต้าเมยหมอกอ้อมเสียงนกเสียงหนูมันมาลำทองเสียงวิงวอนป่าไม้เสียงนกกาทัวมาหนัวสอดใสห้องตามเทิมดอยนกตัวนี้เป็นนกของคอยห้องตามเทิมดอยห้องคอยขอดข้องเสียงนกตั้งล้อมาจากลำทองเสียงวิงวอนมวนนาคเสียงนกป่าตามาจากปักตักวันกันไตไปมานกคุมนกเก้าแขกเต่าและลัวทั้งนกปาตาอีลูและอินนกเสียวกินปีและนกเขามินบินไก่จอยวอยขอกฟ้าเฮตัตตะอุดทังกัตตัสสะมิงดูราพามในดงรำมามีจุกรรมแตบน้ำฟังทุกไปดอกบัวใหญ่งามสะผู้ผักบุงอยู่เป็นกอถั่วตาเสียหลอดและถั่วกั้งอยู่ตามข้างอาหารพักตบงามเป็นดอกผิวเรื่องหมอกซอยต้อยตามเฮาดอยสาระอาจเหมือนอากาศใส่งามฝุ่งคนรำตัดดอกไม้หอมหอดใด7 เดือนกินหอมเจือนไปทุกขอกลมปัดหอดพับดงและนาทีนิ่งกักกาดูจาตานี้ดูราตันพามหมักฟักงามมี3 สิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานคือสันทานหิมแห่งหันนาทีนั้นจือมุดจะดินมีเหนือดินปั่นไปมีลูกใหญ่แต่เต่าให้ตานมีพระมานหลายเผ่าใหญ่แต่เต่าให้ห้ามมีหลายลำหลายซ้ำใหญ่แต่พัมปอยวนมีทั้งสวนพักกาดไก่หาวัดเวทสนาดอนหอมเตรียมซ้อนหอมบัวมีตัวเต่าเฮาไปปอปิดใส่ทงปลาและพรำเมยนุราพามยาห่างจ้างดูวินเศษสะเอ็มเต็ดหอมไก่มีในไผ่ทุกขอกตั้งดอกซ่อนหอหอมไก่เกี่ยวรำไปก็กอดเลียนมุงยอดถึงไปว้าวเขื่อใหญ่ก็กอดไม่เกี่ยวแต่ห่มไตไปบนนั่นแลผู้พานิจะอันดอกไม้อันกูว่ามีในป่าหิมมาปานนามาตูจาพากันเราเต่ามีหังเพิงกินหวานนักแก่อันตัวแม่จ้างบินนีจัตตาบุตรมีตรุงสิ่งลดหอมยิ่งกินหวานสาละปีบานดวงใหญ่ตัดกันไฟเจือจันสมุนละเพชรหวานทุกสิ่งกินนักยิ่งเป็นยาเนียมพระสีมาคะหมอกกดสอดอก
เสียงลายดอกคำนายมีเหลือแหล่นอดน้ำแก่กลางดงขมินคำลงลามหอระดันงามทุกแง่กำกุนแผ่เต็มไปวานาในป่านี้นามีทุกสิ่งยาติบยิ่งเหลือใจและรำเฮยหาเทตาท่านสีหามปายักขาจ้านส่วนราจะสีและเสียคงเสียเหลียงกงหลังนอนมีตังปังปอนไปเป็นหมู่แม่จ้างกูตัวไปอันว่าทาลายโอนเห็นมีหมักเห็นอมหักหุ่มเร็วละมังเตียวเป็นหมู่พันเลี้ยงอยู่เลี้ยงได้และนาสุโนปิจะมาดำมาดังรังตัวการตัวขาวจนหางเงาหยอกกันย่างมีตั้งแบวบางนางนี้ต่างจูงกันนี่เนะย่นลิงห่อนสุนจูงกันกวางเขาอันเป็นงาแม่เนื้อกวามจมกันมีตั้งมีอันมีหางสันควายเทียนดันก่อบงแมวเทียนลงแล่นเล่นฮุกวิ่งเต้นไปเป็นหมู่อยู่เป็นกู้ผัวเมียกะไตเจียไปเป็นหมู่ฝูงแห้งจับอยู่ซองคาสัตว์ดงนาน้อยใหญ่เสียลายแผ่วไหลเสียป่านกยุงนันนามีในเถื่อนทองเสียงปลูท้องปูนกัวสีขาวดีมัวมนหมุดนกกระปุดหางแดงนกกกแก่งเขาไม่นกยังไหลจิกกันห้องกลางวันย้ำเตียงเสียงวีดเวียงปูนฟังมีตังนกแก่เขียนยังจังฟ้อนห้องออดอ่อนห้องอยู่คอกอเสียงดังกอห้องผิดนะมีตังนกผิดเลยสาลิกานกเขาเขียวมาในเทียนบินลอยเลียนไปมาแหลบรำเมยนุราตันปามเม่นจักไตไปสู่อาลามมาบักแม่นจักไตไปสู่อาสลมแห่งเต้าอุดมเวทสันตะละลาดอันจักกากาดเตียวมาเป็นอันสื่อนักหนาบอกกดขอดคนใดไปหอดแก้วกูตีเขาบ่มีความอดอยากกินอิ่มปากต่อเต้าตีคามีรสนาหลายหลากบ่ลำบากในใจเจ้าจอมใจหน่อเต้าอยู่ดันดาวดงรีกับเตวีลูกน้อยอยู่แต่แดนก้อยดอยคำตันนาทลงทำวิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นจีขอกันดีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม่นำมาหนุ่งนางเสือนาแต่ใส่นอนห่มไม่เนื้อดินมักใจยินดีทุกเมื่อใจเจ้าจะนิพพานนั่นแหละพรามเฮยตะมาทางประกาศเส้นโตสาธาหันอิตังสุดตัวพรหมันนาปันทุงอีสิงกัดตัวปาทักขินนางดังนี้เป็นเก้านะพระพุทธถ้าเจ้าเก่าว่าพิงเขาเวดุราพิงโคตังหลายจุงฟังยังนิยายนี่สดส่วนว่าขบจูจะกะพรามในเย็นกำงามแห่งเจ้าละสีหักเก่านะได้หูข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกับโดยพระยอดซอยละสีพัมนะก็มีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันนะก็กันตำมาปะทักสีนะเวียนหลอบไปนบนอบละสีจากกรรมดีบอกเล่านะตันเจ้าตาปันสาหิบไก่กาจ้างใจเข้าป่าไม่ดงไปไม่ใจไปหอดสู่ในที่อยู่เวทสันตาละลาดละจาก็มีวันนั้นแลนะมหาปนปับปังนิทิยาตังก็ปาลิปุนังมีเอียนแล้วหัตมาจากลงจากธรรมาอาจแก้วขอศรัทธาตั้งหลายแปลงใจดีผ่องแผ้ว
และนอยตันยกมือกายน้อมขึ้นกับสานกับธรรมทานเวทสันดรเจ้าขอนาบุญตั้งหลายที่ศรัทธาหนุ่มเทาที่ป้ากันป่าหามเป็นแม่ขอให้พ้นจากพญาติโลกาสัพพะพญาอย่าได้มาแวดไกลกึดหยังหวังหยังก็ขอให้ได้ที่มันบ่ผิดไปจากกองธรรมลมปาดไปไหมใจสั่นเววาจะได้อำลาศรัทธาหนุ่มเท่าธรรมาสาลาตั้งสารุปเจ้าข้าขอลาไปก่อนแล้วขานาวันตาบอกกากัดแก้วจะได้มานีแถมกำทะบุญโลกนาคล่างได้หันกันก็จะลำพันอำลาเจ้าบ้านต่อสากไฟปะเสียสักสามอย่าหลับตาจังลูกไทยเวลามันยัดมาสัตว์จำนี้เวลาบ่มีจักปิกเมียบ้านกลัวผ้ากลัวฝนไหลบนเมฆดันกลัวฝนตกหามเปียกล้อมหนตั้งก่อกายซ้ำกายหอมจอมเป็นหิวหาถวยน้อยจันกว่าไม่หักลมโกนทับติ่งกันกายควางหนตั้งน้ำนองออกห้วยจะขออำลาฐานานี้โดยมันเถิงเวลาปอกไว้สะบันงายมมันลำไปไม่หอยข้าหมอนน้อยจะขอลาไปก่อนแล้วนิติตังกิญญาสังวัตรัตนาวิเศษจะห้องเหตุยังมหาปนหันละประดับพันดาไปโดยคาถาวันใด80พระคาถาก็บังคมสมเด็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุเรียนเชิญท่านดร.กตัญญูนำเหรียญประชาสัมพันธ์กับบรรดาศรัทธาสาธุชนเนอก่อนอื่นขอถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูวินิจวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้งห่มวัดดงหนังคิริชัยหลวงพ่อท่านพระครูโสพลวิริยการเจ้าคณะอำเภอเสริมงาม
พร้อมโดยกับพระเถระทุกรูปที่มาถึงในขณะนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ และก็คงจะได้เวลาเพ็ญพอดีประสงค์องค์เจ้านะก็ขอนิมนต์ท่านหลวงพ่อพระมหานพดลสุวรรณเมธีในฐานะภูมิโดยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็จะได้ป้าพระเถรานุเถระเจ้ารับภัตตาหารฉันและส่วนปออกไม่ออกศรัทธานั่นเดี๋ยวเขาจะฟังเตศทำกันหนึ่งแล้วก็เขาก็จะได้เปิดโฮงตานนะครับเรียนเชิญท่านดร.ครับ ขณะนี้กันเตศกันติเจตมหาพลโดยศิษย์เก่าครุศาสตร์บัณฑิต วิเลยสงฆ์นครลำปางพระอาจารย์ธนพลพิมพ์พระศิริสำนักวัดศรีดอนมูลตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาหมายมีสมณศรัทธาคณะศรัทธาอำเภอแม่พริกนะครับโดยแกนนำกับท่านพระครูปัญญาวรดมในโอกาสนี้เจ้าภาพจะได้เข้าเทียบถวายกันเทศซึ่งได้รับเกียรติจากท่านปลัดยุทธพงศ์ครับวงคำลือปลัดอำเภอแม่พริกปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนท่านนายอำเภอแม่พริกตลอดจนถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตเทศบาลเมืองพิชัยทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนสถานศึกษาดังที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับในโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญครับท่านปลัดยุทธพงศ์วงคำลือครับและขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิลวัฒน์ชัยวงศ์อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาบัณฑิตถวายกัปปิยพันธ์ครับขณะนี้เราถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่องทางการรับข่าวสารทางเพจวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับตามช่องทางดังที่ผมได้นำประชาสัมพันธ์และมีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญเรามีหมายเลขบัญชีนะครับทุนการศึกษาพัฒนานิสิตนะครับขณะนี้องค์ปฐกจะได้ให้พรแล้วกลับนิมนต์ครับคณะศรัทธาดันตั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจหับเอาปอนเนอร์ยะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะดาโสยะถามณิโชติดาโสยะถาสปีติโยวิวัตสันโตสัพพะโรโควินาสันโตมาเตภวันตนตรายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีดิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังพลังมหาเวสสันตระตานังนิพพานังปรมังสุขังขณะนี้การเตศมาถึงผูกพลเจ็ดได้จบสิ้นไปเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นผูกที่8กันกุมารหรือกุมารบันเป็นกันที่8มี101พระคาถา101พระคาถาก็จะได้เตศต่อได้เลยในส่วนของพระสงฆ์องค์เจ้าไวยสาได้เวลาถวายภัตตาหารเพลก็ขอนิมนต์พระสงฆ์องค์เทรานุเทระเจ้าทุกรูปได้รับภัตตาหารชั้นที่นี่เลยที่สถานจัดเตรียมเพื่อปืนเก้าไม้เนี่ยนะครับวันนี้ขออนุโมทนากับเจ้าภาพที่ได้จัดภัตตาหารเพลมาถวายสงฆ์องค์เจ้าเนอทุกเจ้าภาพเนอตลอดจนโฮงตานทุกเจ้าภาพก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับทุกเจ้าภาพเนอ
สำหรับเจ้าภาพที่ได้เป็นเจ้าภาพกันเตศกันกุมารบันเรียนเชิญท่านดร.กตัญญูได้อ่านรายนามเจ้าภาพครับ ขณะนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการคณาจารย์ฝ่ายบรรพชิตโดยแกนนำของท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตขอถวายการต้อนรับเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับและก็นิมนต์ฉันพระทหารเพลที่บริเวณมณฑลพิธีสถานที่จัดตั้งทำหลวงเวลากรมหาชาติเวสสดรชาดกนะครับที่ศาลาศาลหลักเมืองนะครับหลวงพ่อดำพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัจตุรทิศนะครับท่านสามารถที่จะร่วมทำบุญผ่านไปยังช่องทางสื่อทางเพจวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้นะครับและในที่มณฑลพิธีขนาดนี้มีเจ้าภาพลงทานที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับท่านสามารถรับลงทานนะครับมานั่งรับประทานและฟังเทศได้เจ้าภาพในการนี้นะครับหลวงพ่อท่านพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองปานนะครับและคณะสงฆ์อำเภอเมืองปานที่ทำการปกครองอำเภอเมืองปานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเมืองปานครับสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองปานสถานีตำรวจภูธรเมืองปานสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่มโรงพยาบาลเมืองปานครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองปานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปานโครงการพัฒนาพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองลำปางอำเภอเมืองปานอำเภอแจ้ห่มบ้านทุ่งจี้เทศบาลตำบลเมืองปานองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกวาวองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองโรงเรียนบ้านปงสนุกโรงเรียนวิสุทธ์วิทยากรโรงเรียนอนุทไทยลำปางโรงเรียนเมืองปานวิทยาโรงเรียนทุ่งกวาววิทยาสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์รัฐศาสตร์หลักสูตรประกาศนียบัตรและโรงเรียนเทศบาล6คณะกรรมการสภานิสิตองค์กรนิสิตฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์นะครับทุกรูปชั้นปีและในโอกาสนี้กระผมขอได้รับเมตตาธรรมนะครับหลวงพ่อท่านพระครูศรีวรกิจอาจารย์บรรยายพิเศษวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจดีย์ซาวพระอารามหลวงได้เมตตาเป็นตัวแทนของสมณศรัทธาคณะศรัทธาจุดเทียนส่งธรรมในโอกาสนี้กลับนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับและขอได้รับเกียรติจากอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการปราชญ์แห่งแผ่นดินล้านนาผู้ทรงคุณวุฒิข้าราชการบำนาญในกระทรวงวัฒนธรรมผู้สนองงานในพระเนตรพระกันพระเถระนะครับซึ่งได้มาประกอบพิธีอาราธนาธรรมหลวงในครั้งนี้นะครับจะได้อาราธนาธรรมถือว่าเป็นกันเอกอีกกันหนึ่งนะครับกุมารบันว่าด้วยเรื่องราวที่ชูชกนั้นได้ไปขอกันหากับชาลีจากพระเวสสันดรที่ไปที่มาความเป็นมาจะเป็นยังไงนั้นจะอยู่ในพระธรรมเทศนาในกันนี้แสดงธรรมโดยท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์ทิตวุฒิสิรินะครับวัดดอนจันทร์ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญครับโสริญาเตียวจรอัดสะดอนมาแก้วลำดับลำดามาถึงกุมารบันกันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจ้างมายกยืนหนายอตาอันยัง
สองกุมารบ่ไว้เต้าก็มาจกจ่ายเฮอเป็นตาอันแผ่นดินดานไหววันกองฟ้าก็มารานร้องสนันเนืองนั้นเมื่อนั้นพรามปู่เฒ่าก็มาผูกแขนสองกุมารสองเจ้าแล้วลากาไปนองสองกุมารก็มาร้องไห้วายน้ำตาไหลลงที่ท้อยสองอ่อนน้อยจะดาติ่งตายผู้พี่พายใบบอดก็ถึงบ่เอ็นดูสองแก้วยอดซอยหนอปุตติปุตตากันหาจาลีลูกน้อยพรามไทยร้อยปอบ่เอ็นนาดูเนกุมารบันมีพระคาถาบ่น้อยได้101พระคาถาปอดีขอนิมนต์นะลูกศิษย์พระมุนีตนพานแพ้วเคืนนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตสานาบ่ใจผู้ขาอาจารย์วีรพันธ์นั้นมอนไทยไข่แข็งขาบจะขอพระคุณเจ้าได้ใส่อ้อละบำทำสัก2 3 4 5บังกันว่าพระคุณเจ้าอิดในก้อยยังแล้วว่านาโมปาอายอนุกรรมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมหาเสยิ่งโดยมงคลทำอันยิ่งโดยพลานิสงส์เลิศแล้ว
นเจิญกุลพระธาตุลำปางหลวงเจ้าเจคนพระแก้วรุ่งเรืองดีสารูปไว้กลพระธรรมกรรมสอนเจ้ามีไว้ปกห่มกล้าวโมกลพระอริยสังฆเจ้าคำจุตนจุมเย็นสุขใจตัวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกลาขจารภัยมันเถินอายุยืนยิ่งวัดสาวันเนื้อพองโสภาเลิศล้วนโสขายิ่งด้วยอัตตาเมื่อยามเฮยพาลกำลังล้วนปราบได้หมู่ภัยมันเถินขอย่อหัตถาวันทากราบน้อมต่างดวงดอกส้มมาทุบบุภาตัวข้าม่อนน้อยกราบไหวโทนสาไตรรัตนาสามดวงเก้าเงาไหวเจ้าสังฆะครูบาอาจารย์ตนกองวัดงามสั่งสอนม่อนข้าสั่งสอนม่อนข้าขอนอบน้อมในคุณพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณรัตนแก้วเจ้าตั้งสามประการอันเป็นตีเปิ้งแก่พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายขอยอมือ10 นิ้วถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครูบาสังฆาพระสังฆาธิการพระสงฆ์ทุกรูปทุกตนขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันในงานตั้งธรรมหลวงเตดมหาจาตในครั้งนี้ตนตัวตมาภาพพระครูปลัดนรพงศ์ทิตาวุฒศิริเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็ได้รับนิมนต์เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาการที่8กุมารบันสถาญาติโยมประดับประดาด้วยคาถา101พระคาถาซึ่งก็จะได้เอ่ยกราบแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับลำดาต่อไปก็ขอฮือตันทั้งหลายตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังยังรัสธรรมเทศนาการกุมารบันเป็นลำดับต่อไปสุลาโตโอนโตฟัง
จ้าสามนาศรัทธาและมูลาศรัทธาตันตังตังเด็กหญิงใจถ้ารำแล้วแถวเท้าตีปากกันมานางฟังทำขอสถาปแม่ปีน้องจงได้กุศลมาบันดลศรัทธาจูผู้ได้อยู่สุขีเจอทำกุมันละบานว่าอานิสงส์ได้ส่งหายุตันได้อยู่จะเลิศดีมีกาทาวาดได้ร้อยเอ็นพระกถานานละโอ้ขอจุงปากกันตั้งอกและหนอตั้งใจเล่าได้ฟังบุญกินบุญตานเยืองอันนี้ได้ปกปักรักษาแก่มูลาศรัทธายิ่งใจใหญ่น้อยได้นิราชกลาดกลอยจากหมู่พายมันและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มมาสัมพุทธัสสะจุนจังโกปิยาจุตาปันเสนากาติมังเกนากันตัวญาวาจะโตราสาโปการณิติลังปัตตัวจินเตสิสาธาวฟังลาโสตุจานาสาโปลิสันตังเลยหาสามโมหันวาสโลมพุทธแห่งพระเวสสันตัลลาอันกลายมาตาลาเต่าได้โจจากาพระมันก็เตียวไปด้วยหุ่นตังไก่หันเจ้าอาโจตาลสีใสหากบอกเสียงตัวขอเคียงโหนต่างเท่านั้นแล้วมันก็ไปถึงฝั่งแก้วโปคารณีอันมีสีแจงจาโตลาเสมอกันมันก็ลำเปิงในใจว่าจะในวันนี้ก็เป็นกาลอันคำตะวันตกตามลับดอยไปแล้วอันว่านางแก้วละจะมาที่อันเป็นแม่สองสาลีพี่น้องจากมาส่งสลาจะแลมาโตกะโมอันชื่ออันว่ามาโตกามผู้หญิงตั้งหลายนิยมมีกามตานีบหูตีสารตานยมบันดาลเฮหายจากลาแห่งยาโจกวานีปุกตั้งหลายดานเสวาในวันผูกเจ้านางหนุ่มนาวราชมาที่อันเป็นแม่สองสาลีเข้ากว่าในดาวป่าดงไพรกูอย่าไปเข้าสู่ในติโยตาเวสานดอนจากวิงวอนขอเอาลูกแก้วการได้แล้วก็จะรีบดานีแต่อันนางมาที่บ่มาลอดจากนำเจ้ายอดปนีไปปันจันแลอาทาสวิโทลาโตเมื่อนั้นพรามจริงเคินส่งหำดอยก้อยอยู่พรามเท่าโปดานนอนหินผาปอนมะมุนเป็นตีสานุกุลกลางเคินและนาต่างปนาลาติในกลางคืนนั้นมารอดนางแก้วยอดกัญญานอนในศาลางานโลกน้อยยามมือเดึกขากางคืนนั่งมาที่ฝึกฟันหลังนี้มิตรหาคุณกวงเอ
โกโปลิโซนั่งฝันไรายว่ามีใจโพนดำดำเนื้อมันกำเหมือนมี เข้ามาสู่กูดีก็กาดนงพายอมฝาดสองเพิ่นเพิ่นหนึ่งนงไปในเพิ่นหนึ่งสบายไปนอกถาดดอกไม้แดงส่งหัวพอเล่งโดยหยาบเมื่อเธอดาบเหลื่อมแกนตาเข้าสู่ศาลานั่งแล้วก็มาคำรามนางแก้วมาที่ยับเอาเกศีหมวดกล่าวจากเอาเจ้าเต้านอนง่ายควักเอาตาแม่นางตั้งกูแล้วตัดเอาส่องแขนนางแก้วนี้กว่าโยกวันพาเอาหัวอกมันป้องจุกเอาหัวใจนางพระเสดนางร้องให้เกิดติ่งตายกันมันเธอเอาว่าโทษทั้งหลายได้แล้วยามเมื่อเลือดนางแก้วไหลตกมันก็โยกเอาแขนนางงามติวกว่าเข้าป่าไม้ไปปันและนะซาโปพัวเชตวานางมาที่ยังหลับบ่เตือนเจินนางแก้วเตือนกระจังหันนางบอกเคยฝันหันหลางนางทุกใจมากนักหนานางพญาคณิงใจว่าโอ้ยกำฝันอันนี้นะเป็นอันอย่าเป็นบาปร้ายนักหนานางพญาการใจรู้ล่อเติงเต้ายอดโปธาวากำฟันอันนี้นาภัยปุ้ยจางแก่โหทีเตแก่กูนางนิจาปานดังโกจากหัวรอดภายบ่อหัวเต้ายอดเวสันดอนนั่งจริงโลกจากตีนอนตนมาแล้วห่มผ้าลูกแก้วบัวจากไปโสพระเวสันดรว่าเวียงยามสางาเที่ยงกลางคืนนั่งก็ไปยืนตีต่อยก้อยตีเป็นประตูศาลาเพื่อสัญญาเมื่อเต้าเตือนเพื่อใครหัวแจ้งเจิญกำฟ้าพระมหาสัตโตอันว่าพระมหาสัตเจ้าอันยังอยู่เฝ้าภาวนาได้ยินประตูศาลาดังกะกุกะกากมาต่อยประตูยินเสียงลากแต่นางนาพระมหากษัตริย์ตนยศยิ่งเต้าจริงพิจารณาดูว่าภายมาต่อยปาโตกุนิจาพี่ว่าพี่ก็ลังต่อยไปบนขึ้นว่าคนก็ลังต่อยไปตามกลางจากว่าสาตาชานก็ลังต่อยไปตามเจ้าก็พรำหัวว่าเสียง
พระราชาปนจริงถามว่าภายมาต่อยปาโตกูเมื่อเข้าด่านเมื่อนั้นนางมาทีขานตอบว่าข้ามาทีมาแล้วพระเหนือหัวเมื่อนั้นพระจอมเงาจริงจันจาจิมเจ้าเทวีว่าพันเตโดรานังมาทีแต่หัววันที่ตีเฮามาบัวสางพาหนวดท้าวานาโกยังเฮกรรมกาติกาตกสิ่งเฮนางน้องมิงจำเอาบ้านนี้นางเล่าป่อยมาโสติโยห้องโกสาลามิกาวานางมังกรรมกาติกาเสียแล้วนางแก้วจริงแลนางมาตีจริงไว้พระบาทไทยวัวตนว่าข้าแต่นอพระทุสปนเป็นเจ้าข้าน้อยเข้าโซสาลาบ่ใจว่าจากมาแฝงตนเอื้อมข้างกับพระเจ้าจ้าเผือกงามโดยกิเลสกามจ้องจักเข้าแต่ฟันลายนักแก่แต่ดีลีข้ามาที่ฟันหลากนี้มิตรหาคุณกลัวจริงมาหาเรือเหนือหัวเก่าแก่หูที่แต่สวัสดีข้ามาตีมาพิษเมื่อเปื่อว่าข้าฝันร้ายเมื่อกลางคืนนี้แลนะเตนาหิเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงถามว่านางนอนเน่าฟันฉันได้จงแก้ไขแต่ไปนอกตีข้างขอกสาลาบุญเตอนางมาตีจริงนิมิตเก่าอันตนฟันแก่พระนางทำนางกล่าวพระบาทเจ้าหาฟังโดนี่แลเมื่อนานพระมหาสัจเจ้าจริงเธอเอานิมิตคำฝันเจ้าก็หากไปตันหูรอดโดยพญายอดเมตีอันวาตานปาลามีจากบัวระมวลแก่กูเต้าในด่านดาวหิมาปานนี่แลวันผูกเจ้าร้อยวาญาโจกจะเข้ามาสู่คอเฮาลูกแก้วกูตั้งสองเปิกมีจะแลกันเต้าแขวดกฎหมายหูแล้วตนแก้วจริงข้านิ่งดูว่าโกจากลมเล่ายังนางนมเนาละจะมาตีคนดีเมื่อก่อนแล้วโซโลแก้วตั้งสองแห่งนางเตอพระมหาสัจเจ้ารำเปิงดังนี้แล้วตนแก้วจริงเล่าลมนางว่าดูลานางเมื่อก่อนนางเคยนอนบนตีนอนอันสะอาดโควิลาเรื่องไรเจือไปโดยศาสตร์นอนกาพาพรโกเจ้าสลีนงนาดน้องมาทารงเครื่องยองย่อมเจียงคานเคยกินหลากจินปา
มากนำมาเนื้อตีดินได้ทุกเหลือเดือดไม่กินลูกไม่ใส่เนื้อตองนอนเหนือดินดาบ่มีสาบายไม่ลวดลนอนเมื่อต่างหมอสอดกล่าวเป็นโตกจิมเจ้าจอมหางน้อยว่าถาดนางคำเครื่องงานลมเหยือกบุญกว่าแม่อย่ามัวโศกเศร้าจงไปนอนกับลูกเต้าสองลาดพระมหาสัจเจ้าเล่าลมนั่งดังนี้แล้วก็ทรงนางแก้วกับโซสาลาดังเก่านั้นแลสาเวภาตาในกลางคืนนั้นแลโรงสายฟ้าปุ้งเรืองมานางพญาก็มากระตำวัดปฏิบัติกวาดเพียวอาสาศาลาแล้วก็แต่งดายังน้ำกินน้ำใจตั้งไม่สีฟันและน้ำสวยนาพระมหาสัจเจ้าแล้วก็อุ้มเอาลูกแก้วรักแล้วดังดวงตาจริงเจียนจากกับโลกเต้ากระหม่อมเจ้าแม่ตั้งสองวาสาลีบัวตองโลกรักแม่คืนนี้แม่ฝันลายแต่ดีลีสองสาลีลูกเต้าจงโยกาพระบาทเจ้าอย่าใจใครลูกสายใจอย่าได้พระมาจงเล่นโยกาพระบาทไทยสิเตวานแล้วก็อุ้มเอาลูกแก้วแห่งตนไปฝากพระโตสาปนเจืองเจ้าอันนั่งอยู่เฝ้าภาวนานังจริงเจนจาเสริงพระบาทว่าเจ้าอย่าได้ประมาทในโลกแห่งหังสองนางพญาสั่งดังนี้แล้วนางแก้วก็เธอเอายังเสียมกันเล่าบองจอดกระเจ้าสอดโดยคันลีแล้วก็หนีไปหาโลกไม้เนียร้องไห้ก็เนียหนีไปน้ำตาไหลจากบ้านให้เข้าป่าดงไพรวันนั้นแลตาจูจะโกนให้กาลานั้นจูจากาพรามปูเท่าเตือนลูกเจ้ากินง่ายมันก็สบายทงโคมเต้าพรามเท่าก่อยลงมานีจากผาปากทำกินน้ำอิ่มเพียงใจมันก็คานิ่งใจหูรอดว่านางเต้ายอดเตวีจักหนีไปโซป่าแล้วลาลูกแก้วโยสาลามันก็เที่ยวไปโดย
มากกาอันใหญ่พรามเท่าก้อยใจไปตามเข้าสู่อารามป่าไม้ตีพระเงาท้ายอยู่กาตามทำวันนั้นและตั้งสุดตัวพระมหาสันเจ้าก็ได้ยินพรำเท่าเก่าขอตามีใจบานจมเจือนใจต้องเตือนโดยยินดีเหมือนดังตันเศรษฐีผู้มีใจศรัทธาใจประดิษฐานตั้งไว้ยังกำปันให้มืออันคนทุกไล่กันมันได้ล้วนยินดียังว่าตาปากิลิป่าไม้จางเหือไว้วันสะนันกองไปมาพิงเข้าเวโดลาเพโคต่างลายในเมื่อพระญาเวสันตลาลาดเป็นเจือจาราชามีศรัทธาเลิศแล้วจริงได้ลูกแก้วเป็นต้านพระผู้บานโศกเศร้าร้องไห้เข้าโศศาลาควรคราสุดการุณามากนักพระมหาสัจเจ้าร้องรำให้เรรนว่าโอ้อินดูสองกุมันเจ้าพ่อกูฮือแล้วก็ปาลามีทำบัดนี้พร้ำใจดำมากำจัดต่อหน้าเป็นดังข้าเก่าใจเกิดกลางเฮือนมานบานนี้ตาวันลงลำหอยกากาดก้อยลงแรงส่องเปิงเพ่งอยากเข้าภายเล่าปล่อยจักมาปันเข้าเฮอลูกเต้ากูกินนี่จะว่าโอ้ยน้อกาลาปางนี่นาก็เป็นกาลวันอันคำตะวันตกตามคำลับดอยไปแล้วสองลูกแก้วตั้งกูจากร้องให้เข้าสู่คนได้ว่าพ่อแม่จอมมาใจออกจากเพื่อข้าอยากเข้านักแก่แต่ดีลีวันนั้นโปกาลคนใดจากมีภัยอินโดลูกเต่าจากมีภัยเล่ามาปันเข้าใส่เมื่อขวาจากมีภัยนาจากมาบิดป่าใส่เมื่อสายจากกรีกโลกเอ้ยอายปอว่ามาวันจานอดูราปีจาลีปีอายเจ้าวันนี้ขอให้ก็มาถูกต้องแห่งโต
ก็หากมาย้ำคำเกี่ยวคำปนเวลาแม่ร้อยคงควายหาได้ยังลูกไม่หากเริ่มมาพรำพาลาก็มาตีไปใจเข้าป่ามาดงนาแม่พญาบ่หูได้เต้าคงควายหาลูกไม่ดังโจวันขอแม่มาตานยามคำเกี่ยวคำตามเวลาโดยเวลานี้เตอของอันใดหันแม่ได้เกิดลูกไม้แล้วหัวมันมาปานทำปูเท้าอันอยากเข้าเล่าลมใจมันได้กินอิ่มแล้วบ่อล่างจากบุบตีโลกแก้วแม่ไปปันจะแลสุนาจาวานโนปาตาบัดนี้ตีนเบื่อก็หากปองต่างคู่เจ็บเลือดอยู่ภายในพรามจังไรจงกว่าเข้าป่าไม้ไปปันจะเลโสจานาวาตาโนปาตาปาหังตาราติพระมโนอิติตาทาวิลาปิโสโกมาลามาโตเกตาติโนภิกขเวโดราภิกขุตังลนิยายอันนี้จะกล่าวถึงสองกุมันเจ้าอันทำบุบตีปลูกป่าไปตีหลังใส่จำกลัวตีต่อหน้าปราชาปูนกาลุนาบ่ใจน้อยสองเจิญจอยกระสอบดินฟ้าบดมาเมฆบ่กี่ร้อยอาเนกอาสัจจันกามโดยสองจอมคุณพี่น้องอันรำหกโดยบ่วงกองเร็วรัดเพื่อเข้ามัดตั้งสองศอกเท้าหัวงอกนำไปยับเอาใส่หลังแลนสองเจ้าบอกแว่นตั้งเที่ยวสองสะลีเลวหลังยาลองหายเยวว่าแม่ออกงาทายโตมาการหาให้อาเอให้ฮักแม่มองเถิงเต็มว่าการนิ่งเติงหักแล้วมัดมือสองโกมานมือแก้วลมน้ำตาตีเหยียบลาทั้งสองก็ตีโศกก็จากโศกตีบนองตีปองก็จากอาปองเป็นน้ำตีจำก็มาจำเป็นเลือดบ่หัวแห่งเหือดสักยามห้ามก็เล็งไปตีไปใจเต็มว่าราร้องไห้มันก็บ่วางเต็มว่าครางมันก็บ่อยากเรือพาตีไปเงียบหลักไกลหอกเจ้าเมราจากมาโศกเศร้าโศกาหน้าตามองเลือหลากเพราะว่าราปีน้องได้ปาราไกตาเมลาจากหันสาลาอันเปล่าเมลาจากมาเล่งเล่านอนเล่งได้
จากมาปลายน้ำตาเสียบ่ขาเพราะว่าบ่ได้หันหน้านางน้องนัดกันหาวันนี้ลานี่ไกลสายตาบอดดันสั่งบัดนี้แม่ออกเจ้านางเรือว่าจากนอนส่งผู้ทอนให้อ่อนอาเอให้หักแม่ไปมารำให้หาจัดใจแก่ไปมาปานและนาอีติวนตามปากกาเลนาโดยภากาดังกล่าวมานี้แลนะกูมาละบันเลยอ่านว่ากูมาละบันการใหญ่กูปางเมื่อพระเจ้าได้มายกเยินย่อตานเต้าก็มาใจให้เป็นตานแผ่นดินดานกะปอมาว่าสนานของฟ้าก็มาร่วงน้ำสนานเนื้อนานเวสันตลาตันเต้าก็มาตอดพระเนตรเล็งหาสัพพัญโยตัญญานันเลอแล้วก็มากำแขนสองลูกแก้วหยาดน้ำแล้วก็ต่อเตตานส่วนว่าสองก็มาสะเอิดอ่อนหายมาก็เติงหาพระแม่ออกงานตียังอยู่ป่าไม้ไปตานมาเมื่อแม่จะไปป่ามาแม่ก็มาสั่งไว้ว่าอย่าได้ลาสาอย่าได้ไกลกานี่ไกลตา
จากห้องขอฮือสองพระพี่น้องอยู่กับป่อพญาเนอป่อก็มาฮับเอากำจ้ากับแม่มาติลาว่าดังอีมาบัดเดียวอันนี้จะได้หวังลูกแก้วแก่พระจาส่วนว่าพระปิตาผ่านแหวกับแม่มาตีมาลอแล้วขอพระป่อแก้วจุงก้อยบอกกันงามแม่อย่ามีความสุขเศร้าขอพ่อแม่เป็นเจ้าจุงก้อยอยู่ตีกาว่าก้อยอยู่เตนป่าไม้ด่านดงนายังยายอย่าท้อยมีต่างบุพหาน้อยและหมูมาลายว่าก้อยโยเตเนอสะเลสะแลงอุ่นอ่อนหอมกลสุรปิใหญ่ไข่กลีตั้งดอกตาเหินหานฟ้าและขายอมบานดอกเป่าดอกแง่เกตเกาสานคาดอกรักวิบานเบ่งสองอ้อยมีตั้งจุมปีจุมป่ากาบมาโยก็มาหอบตัวหน้าดงมีตังเอื้องจ้างนาวและเอื้องคำกาโลตั้งสามปอยดงและสามปอยบ้านตั้งเอื้องห่างกลางฟ้ามันเอื้องตีนเต่าและตาควาย
มีต่างเอืองตกโตลายฟ้ามวยหลวงและมุยน้อยมาปวงหลวงลามีตังยังใหญ่มีสีแดงงามใหญ่น้อยยามเมื่อฝนตกโปกบายยาวมีตังเอื้องมอนไข่พร้อมจางดำจังแดงและจางขาวหวานมีกาบสวงใบเหยาวตังเอื้องแซ่และเอื้องเฮิงอันติดกิ่งไม้เนห้อยย้อยหย่อนลงมาว่าก้อยอยู่ก่อนเตอะเนอโมปากสีปากซาปากขีติจาใหญ่น้อยอันเคยมาวิทวิ่งห้อยเปล่าเปิมย้อยวิ่งย้อยเฟยมีต่างนกเขาแยกแขกเต้าและก้าวเหมยมีต่างนกปอยตะวาวโจโตนหันเคยมาแกงร้องสามโซเมื่อใบไม้หล่นละนอลงจอยเรียกควันโมต้นนามาย้ำเมื่อหล่นใบซอยซจุกกะลุยดอยข้องคอยขอดข้องอดเถิงรำร้องแจ้งคอยลอยยางไพรนกจีจอรำร้องปูนดีโศกต้องมองใจเหลียวพอตั้งใดก็มีแต่เมยหมอกกุมพอไปหาตังพระราชวังขวางอาคมพระบรรณาหนอสาลาสุริยาก็ลงไปแล้วอาวาสแก้วแม่ก็หากอยู่ไก่ตา
กันหาเฮยกันหามาเว้ยเว้ยละปีอยู่เพทาเจ้าคำก็คำมาแล้วล่ะกวนดีงีบและดีลับนอนฝงโมลินก็บินแลนนาตอฝงโมเหลือบยุ่งยอมก็บินลากเข้าใกล้โซแต่เมยกลางอยู่ใบไม้ก็ปอปีปีหยวดลงหามมาเป็นตกขังกับลามดำบ่ใจน้อยเหตุใดปราศจากพระยอดซอยมาตีลาสองพระพี่น้องก็มาแน่น้องน้ำตาก้อยย่างไก่กะติดตามรำปูเท้าเฮินสั่งแล้วล่ะติดตามปูเท้าแห่งรำไปวันนั้นแลนากุมารลาปาปังอิทิตังกิญาสังวันนั้นจะห้องเหตุยังกุมารลาบานหันประดาไปด้วยกันได้101พระคาถานิทิตังขีญาก็บังคมสมเลสเดชสาธุการแสดงพระสัทธรรมกันกุมารบันหรือกันกุมารผูกทวน8เริ่มตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าบัดนี้ได้เตดลงจบสิ้นเรียบร้อยซึ่งเป็นโอกาสที่หมู่เฮาหมู่พี่น้องเจ้านครลำปางก็จะหาฟังได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่ใส่กาบโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกะโลงซึ่งเป็นระบำตั้งละปูนเจียงใหม่ตั้งเจียงไฮ้ตลอดจนได้แบบระบำเปิดห้องว่าตั้งเจียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นระบำแบบเป้าไกวใบจะเป็นลักษณะอย่างอันดังที่เขาได้ฟังถ้าได้อิ๋วก็อิ๋วจนกระทั่งสุดเสียงอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอตทัคคะของท่านพระอาจารย์เจ้าซึ่งมีนามว่าท่านพระปรัตนัทพลทิตวุฒิสิริสมปานเจ้าวัดดอนจันทร์ตอนแรกก็เป็นนึกว่าเป็นพระน้อยเองนะนี่สุมาเป็นสมปานเจ้าเป็นเจ้าอาวาสเนอพอออกแม่ออกสถาวัดดอนจันทร์ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายลายวังเหนือนี่นะได้มีองค์เตศนับว่าเป็นเนื้อนาบุญของพี่น้องเจ้าละกรที่ได้ฟังน้ำเนียงเสียงปากของพระอาจารย์เจ้าต่อจากนี้ไปก็ตัวแทนเข้าประเคนเข้าประเทนกันนี่เนาะตัวแทนตะกี้อันตีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ปัดแก้วเป็นตัวแทนเนาะในกันนี่เนาะในนามของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง
ซึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ปัดแก้วนี่ท่านก็เป็นผู้ที่ดูแลโครงการนี้มาตลอดครั้งเมื่อตั้งแต่เป็นบรรพชิตเป็นสมณะได้สิกขาลาเพศก็บละงานนี้ก็เหมาะสมอย่างยิ่งเป็นอาจารย์มจรครับได้เป็นตัวแทนอดีตกัเลขาหลวงพ่อพระราชธรรมลังการเอาละต่อไปฮับปอนเนอร์เอวังหนตุสัมปติชามิอิมินาภิคาหาระทาเนสหปาริวารทาเนนะอเพสะอาสาทาลนะโลกิยะโลกุตระสัพพสัมปตินางนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังยะถาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาขะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุเจอเนอร์โมเท่าไฟทั้งหลายเนอร์เนี่ยปนห้องว่าปีติทำเกิดนะติการฟ้อนการเต้นกันล้ำในปีติปีติเกิดเป็นบุญเป็นกุศลหาพระหมานบ่ได้เนอร์เอามาฟ้อนมาล้ำกันได้การฟ้อนเป็นการรักษาอัตลักษณ์ความเป็นวิถีชีวิตคำเดียวจะต่อด้วยกันที่เก้ากันบัดทีซึ่งนี่ก็มาจากปุ่นนะเวียงป่าเป่าเนอพี่น้องเวียงป่าเป่านะปีนี้วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้นิมนต์พระสงฆ์ที่มีฝีปากที่หาเทียบได้ยากจากต่างจังหวัดตะกี้นั้นวัดดอนจันทร์ต่อไปนี่จะเป็นวัดหนองยาวอำเภอเวียงป่าเป่าตำบลเวียงท่านพระครูปริยัติธรรมวุฒิท่านปลัดดัทพงศ์จิตตวุฒิศิรินี่สมัยเมื่อเป็นพระน้อยเนี่ยก็คือตีนั่งธรรมาสทองเวลาเตะจบเนี่ยศรัทธาปออกนี่จะต้องลงจากธรรมาสนะสมัยเป็นพระเป็นเน้นครับสมัยเป็นพระน้อยขณะนี้หลวงพ่อท่านพระครูปริยัติธรรมวุฒิสมปันเจ้าวัดหนองยาวได้ขึ้นสู่ธรรมาสแก้วเป็นที่เรียบร้อยน้องศรัทธาจะไปไหนเนอะจะเริ่ม
เข้มข้นในการเตดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกันที่8ได้เป็นกันกุมารบันที่ปู่พามจูจกหรือชูชกเข้าไปหาพระเวสสันดรเพื่อที่จะไปขอเอากันหาจารีที่หมายตาไว้จากนางอมิตตาซึ่งเป็นสาวน้อยยาอ่อนเพื่อที่จะเอามาเป็นข้าใจไปถึงที่เขาวงกฏก็ลูกน้อยถึง2บ่อยากย้อมไปแอบซ่อนอยู่กอบัวบุญแล้วก็ในที่สุดได้ลั่นตัดวาจาไว้แล้วบักคืนคำก็มัดตีเขียนไปอันนี้อยู่ในกันนี่ต่อไปกันที่เก้าเนี่ยแม่มัททีไปหาหัวมันลูกไม้แล้วก็กลับมาบ่ปะลูกเมื่อบ่ปะลูกก็เป็นให้เป็นห้องเมื่อเป็นให้เป็นห้องแล้วก็ค่ำแล้วก็กลัวว่าแม่มัททีมาจะไปกั้นปารมีของพระเวสสันดรติฮือตานเอาจนค่ำแล้วก็พระอินทร์จำแรงเป็นเสือโขงเสือเหลืองมาขวางตางเสร็จเรียบร้อยพนางมัททีเข้ามาปุ๊บบ่ปะลูก2 คนแล้วก็รอว่าพระเวสสันดรว่าได้ฮือตานไปแล้วแต่บ่ฮืออารมณ์ของนางมัทสีนั่นได้เกิดความโศกเศร้าก็กลายเป็นต่อว่านางมัทสีว่าเนี่ยนี่คราวนี้ไปแพะไปป่าไปเก็บหัวมันลูกไม้เนี่ยยังบ่ปิกมาจองมาบานบัลลังไปมีจู่มีเจิงอยู่ในป่าในเขาเนี่ยจะเป็นอย่างใดแล้วก็พระเวสสันดรก็ต่อว่านางมัททีจนกระทั่งนางมัททีสลบเต่าตายในกลางดงไผ่ป่าหญ้าพระเวสสันตละเจ้าฟ้าลูกไปหอบและเหียกขวัญนางคืนมานี่จะเป็นกันนี่เนอะฟังต่อจากนี้ไปณโอกาสนี้เจ้าภาพขออนุญาตอ่านรายนามซึ่งมีคณะอำเภอแจ้ห่มซึ่งตั้งไปไหนก็มีหลวงพ่อท่านพระครูวินิตวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มและคณะสงฆ์อำเภอแจ้ห่มทุกวัดแล้วก็ที่ทำการปกครองอำเภอแจ้ห่มซึ่งมีท่านนายอำเภอชาญจูดคงนายอำเภอแจ้ห่มเป็นรัตนมหาอุบาสกได้มีโอกาสขอต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับด้วยความเคารพยิ่งนอกนั้นก็มีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแจ้ห่มสภาวัฒนธรรมอำเภอแจ้ห่มศูนย์พิสูจน์หลักฐาน5สถานีตำรวจภูธรแจ้ห่มโรงพยาบาลแจ้ห่มศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแจ้ห่มอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแจ้ห่มสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาแจ้ห่มสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มวิทยาลัยการอาชีพแจ้ห่มโรงเรียนลำปางกัลยาณีโรงเรียนแจ้ห่มวิทยาบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดเทศบาลตำบลแจ้ห่มเทศบาลตำบลบ้านสาเทศบาลตำบลทุ่งพึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไม้องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ห่มองค์การบริหารส่วนตำบลปงดอนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุของค์การบริหารส่วนตำบลวิเชษนครโรงเรียนเคนเนตแมคเคนซีนิสิตหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ชั้นปีที่1และนิสิตหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตฝ่ายคฤหัสถ์ชั้นปีที่2/1และ2/2อันนี้คือรายนามเจ้าภาพ28เจ้าภาพบัดนี้เพื่อความเป็นสิริมังคละแก่หมู่เฮาท่านทั้งหลายก่อนอื่นนั่นในนามของพุทธบริษัททั้งหลายก็ขอได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูวินิตวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มจะได้จุดเทียนส่องธรรมไว้สาเจ้าและตอนประเคนก็จะได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเป็นประเคนกันเทศตอนท้ายครับกลับในส่วนของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้จุดเทียนส่องธรรมหรือเทียนดูหนังสือเตศหรือเทียนปูจาธรรมต่อไปในส่วนฝ่ายคฤหัสถ์ญาติโยมก็ขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอชาญจูดคงได้จุดเทียนที่ผางประทีปซึ่งเป็นเทียนแบบล้านนาใช้จุดเพื่อเป็นการแสงสว่างบูชาคุณของพระรัตนตรัยนะครับเรียนเชิญครับและต่อจากนี้ไปที่นั่งบัดทีเก่าของเมืองนครลำปาง
สมัยครั้งเมื่อเป็นพระภิกษุเป็นพระสามเณรเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ได้เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร มีความวิริยะอุตสาหะบากบั่นในการเรียนตั้งโลกตั้งธรรม ได้ศึกษาเราเรียนเฮียนเตศมหาจารย์พระเวสสันดรชาดกโดยเฉพาะกันบัตรสีส่วนเก่า แล้วก็เป็นที่โด่งดังเมื่อสมัยเกือบ40 ปี50 ปีที่แล้ว เวลาเตศแล้วก็ต้องอุ้มลงจากธรรมาสน์เบิ่นอย่างกับหลวงพ่อพระครูสมัยก่อนเนี่ยอย่างเดียวกัน แล้วก็เปิ้นได้สิขาลาเปตไปเป็นตำรวจรับราชการ เมื่อเกษียณมาแล้วก็บ่ละในเรื่องของวัฒนธรรมจารีตฮีตปื้นเมืองเหนือนั่นคือการเตศมหาชาติบุคคลท่านนี้คือร้อยตำรวจตรีศรีไวยสมวันหรือปออาจารย์ปอนานศรีไวยที่นั่งมัทีเอกของนครลำปางในอดีตจะได้เป็นผู้สนองงานองค์เทศโดยการกราบอาราธนาธรรมบัตทีผูกทวนเก่าณบัดนี้ สาธุสุริยะอาทิเตเตโอจรสะดอนก็มาเบี่ยงใจสัทธาผู้ข้าก็ได้อาราธนาท่านเจ้าขึ้นนั่งธรรมาสน์แก้วาสาธิตนางแล้วนุ่งอาเลเตสนาธรรมปังเมื่อนางมาเทเข้าป่าดงตาลเปื่อเสาะหาหัวมันลูกไม่ละเดใบเมาอันว่าสายกาเช่าแม่ก็ดีเติบเสียมนางตื้เมื่อขุดกุนต้องก็ซ้ำว่ามาแกงสาตอนหล่นจากมือไปบาดนี่นาขออาราธนาลูกศิษย์พระผู้ว่านาต้นพันแพ้วสถิตนางแล้วจงเตเตสานาทำบัดใจข้าอาจารย์หากได้แกงครับจาม
ปอใส่นำทำสัก2 3 4 5บังอีดไหนก็ยังจุงว่านะโมไปเล่าแลเดสาตุอนุกรรมพิมังพระชังราชทนังกาโลมาเสโยโตสาวังลาดจงฟ้าลาโมลาสาตาตังลายตากยิ่งใจหนุ่มเท้าต่างพระเดชพระคุณหลวงปอดเจ้าคณะอำเภอวังเหนือนาดนาลาข้าเจ้าขอกราบเนินนามาฟังธรรมจัดดวงนี้ก็จากได้อ่านนี้สติดตัวไปในไปภาคหน้าบ่ตกต่ำมาเสียจากหมู่ภายมานฟังธรรมแล้วได้ปฏิบัติ
สอนใจตนตุจากเป็ดเม่งมงคลอันนาผ่องแผ้วกาดว่าฟังทำกันก็อยากอยู่โศกจำเริญเดว่าขอปึ้งบนหลวงพ่อกเกษมเขมโกเดจงได้แผ่บุญญาปรมีปกปักรักษาเมืองนครลำปางใหญ่กว้างขอฮือกำจัดปัดเป่าสิ่งจูวัดจาดโดยอำนาจวาสนาปารามีธรรมว่าขออ้างอาจเจอองค์พระธาตุเจดีย์เจ้าลำปางหลวงดังอานมาอภิบาลรักษาหมู่ศรัทธาตั้งหลายจูขอนว่าขอคือมีโชคมีใจนั้นแผ่กว้างไพศาลดาบตุกโศกโลกภัยอนทลายตั้งหลายดังอานเกิดพาธนาสิ่งใดอาจก็ขอสมดังมโนรมก็มีนายกาลวัด
ลาดเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปันนาตังรัญญามหาปุตตมิงอุณาเตตัวปัมมานาสปิยาปุตเตสุติเนสุยาวาพัมมาโลกาอิกาโกลลังจาตังอาหอสิลำดับตามมาเตสนามาเดิงมาตีกันทวนเก่าวันพระพุทธเจ้าหากเตสัตนามาส่วนอันว่าพระญาสัพปัญญูตัญญาอันใดอันสืดอันปอติสัจจาวาโตลำเลิศหากปาตัดนาดังอานปิยาโปเตสุติเนสุในเมื่อพายาเวสันตาลาทนผ่านแผ่วภาษาเธอลูกแก้วเป็นตาและมีดังอันมหาปาเทวีอันว่าเป็นปาสุธาอันสังขายาวาดาย240,000โยจันนาการนาดนาคุณนาดตัวกองเกือกไกสานันกองไปมาเอกโหลาลางก็เกิดเป็นโกลาหลอันเดียวยาวว่าปัมมาโลกาตาลาบตอดถึงพอมมาโลกจะตั้งอาหอกก็เกิดมีปาตาวีไว้วาวาดด้วยอันลูกหลากอากลันเป็นตาลปามานาสแก่ปรามานาตปูตาวานคมเต่าเขาขอนั่นแหละเปจัดหิมาวานตัววาติโนเทวาตายเตสังพรามโนนิยามนางเวลาปังโสตัวมันตายิงสุส่วนเทวดาตั้งหลายมวลหมู่อ่านทวนนาอยู่หิมมาปานโสตัวได้ยินเสียงเสนปายแห่งแก้วแก่ได้ทรงสาลีอันปามที่จำกว่าพรำทวดาจำปายเทวดังเมียหัวใจดังแตกหลอนเล่งกังวลเป็นโกลาหลมีมังเทวดาทิ้งอองปังจากกันวาสันเนปีว่านางลาดยามัน
เตียตนหนุ่มดาวสาดเข้ามาสู่ศาลาเมื่อยามวานดังอันลาบ่หันสองสาลีโสปานเป็นนุ่งในแห่งห้องศาลานางพญากอดจักตามหันเล่ากันนักรู้เล่าว่าปลากพือลูกตะว่าเป็นตาลนางก็จักเล่นไปตามรอยตินอันใหญ่อันอีกากก็เล่นไปงานนางพญากอดจักลำบากสาวเวิดทุกยากเหลือใจเช่นแลกเทวดาจากกันสันนี้แล้วจริงบางกาบมือเตวว่ามาจามตอนนั้นเศษมาตู่เจ้าตังอะไรจุงไปเนลาบเป็นเนื้อเน้นสามตัวมีรูปอ่านปูนกัวเครื่องกาบเงียเป็นดังจากเก่ามากข้ามแต่ดีลีตนหนึ่งเป็นดังลาดที่มีอำนาจทนเป็นดังเสือโกงอาจเอาคนละตอนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองโยนพายภาพตัวกายาบลือเรื่องไปนอดไปกวากตาที่ลางนางลาดจ้ามาที่จากดำกิเลียเตียวต้องอย่างนักเต้าไม่จากลองต้องเตียวมาเดดเตอตาติตะโยเทวาโบสถ์ทั้งสามก็ลับเอากับแห่งเทวดาตั้งหลายว่าสาธุที่ดีว่าแล้วเทวาบุญตามตอนเสนก็ไปเนลาพิเป็นแต่ดีลีคือว่าเป็นลาดจ้าสีเสือของกิ้วข้อมโกงเสือเหลืองไปนอนเนื้อไขว้กว้างมากกาอันนักจักมายบยงอย่านักลงต้องเตียวมาดีก็มีแลมอาทิพิโคส่วนนางลาดจ้ามาดีลาดสินียาวยอดนางกาหนึ่งลอดกำฟันปูนอาจจันเป็นโตดฟันลายโสดดีลีกวนโอมาที่หาได้ยังลูกไม้รีบเร็วปนายามตะวันตกต่ำก้อยหลับตากูจักแสวงหาได้อย่างลูกไม้หัวมันกูจากปนามาสู่ในแก้วกูสาลาลีเตอกำปามานานาคพยามตนอ่านสันสาเลสาปั่นไปมาเจ็ดน้ำตาเสียจะใจนางก่อนลอกลำให้เก่ากาถาวาตาตาปาตุกาเนติกังเมปะเตตาดังนิวาโอ้ยนอที่กังอันว่าเสียมสูบกันจอดมองงานกูนางแต่งตองหัวมันยังยุบถือพันบ่อปลาก่อหลุดลุยจากมือไปสายกาดเสาวานใส่ลูกไม้ห้อยบ่าไว้บ่อตันพงไปลุดลงจากบ่าความสว้าสว้าตกดินไปตาใสแสนละเล่นละคำเม็นตองตัวตากว่า
ไม่ฝูกนี่นาหางลูกบ่อได้ในป่าก่อพาก็เป็นดังกอบตุกกาลวงลาจาปาติสาติสาตังมวลปานกว้างดงด่านกว้างมืดมัวตาตาวันดาตกธรรมจากไกลคำลับโดยกูจะเก่าโลกน้อยแล้วว่าก่อยเมื่อสู่ในแก้วกูสารลานางก็ไกลกาออกจากป่าไม้พังตามต่างเดินดงกว้างยาเงาหวังว่าจากกันนาลูกแก้วและพวกควันวันนี้ตาวันดาตกทำจากไก่คำลับตาเนื้อปลาลาตัวใหญ่กอบมานอดฟังไปหนต่างไตเตียวเมื่อนี้นอกควรโกนนมัสการไหววอนวาดอ่อนเอื้อกรรมโดยพยานเมื่อตั้งหลายอนทลายฟีกลบหลีกจากหนต่างกูนางจักเดียวเมื่อลอดลูกแก้วเจ้ามายอดแลพวกควานควรจะแลนางลำเปิกจัดนี้แล้วนางเก่ากาถาว่ามีการนามาปุลาจานโนกาโนนัสมิมหาปาลาธรรมเมนะมาขังปัตโรโหตมาขังเมยาทิโตดังนี้ว่าดูราชเจ้าพญาเนื้อตั้งลายก็ยอบมือสารใส่เก้าไว้น้ำเจ้าต่างสามันมีตัวเตือบงามเล่ใหญ่เฝ้าแฝงไฟดงหวานจุงอินดูนางนอนาวานาเป็นน้องสู่เจ้าชื่อมาตีเจ้าตั้งหลายตัวมีกำลังแหลกยิ่งกว่าจากในปากกว้างหิมปานทำเมนะด้วยลวงธรรมตัวที่สู่เจ้าจงเป็นปีน้องแห่งกูนางบากกางกาก่อหนต่างอยู่จะจองก่อปล่อยนกแม่ยิงเดียวชุงหนตั้งเดียวว่าแค่ขาไข่เมื่อหันหน้าลูกกำพาหักวอดมือนี่เตอาตเตตะโยเตวาโบตาเวลาอย่างโอโลเข็นตาเมื่อนั้นเตวาบุตรสามตนเศษอันเนลามีเป็ดเนื้อเน้นสามตัวการก็เล็งดูเวลาการอันแจ้งส่งก็อย่ายองไว้ปันต่างนางพายเดียวเมื่อสู่เก่าไกลกูสารวันนั้นแลมาที่ปีโกส่วนอันว่านางลาดมาที่นักเต้าจริงอ่านนมเพราะป้องอันสองโอดอมปีนุ่งแก้วลวบท้องแม่เตวีปอลาตีเกินนานละลุงปลาสุริยาพุ่งสายแสงเหตุว่าสองนงลามบ่อใดนางเต้าไทยขาดสายุบตายเต้านอนง่ายตาแบนแตบตกเต้นทอราดนี้พอว่าหาสองสาบ่อใดนักเต้าโอ้ยขาดใจตาย
ตไปวัดนั้นแล้วตามหาสัตโตส่วนอ่านว่าปราบมหาสัตว์เจ้าแสนโศกเศร้ากังวลบ่อาจทันลงโตโยดได้จึกรอกรับให้เรียกความนักวันนักวันนักก็ลุกมาเตอเมรักยิ่งสามตาวัดอย่าไปลาดงนาปากกว้างวัดนางอย่าไปสู่แจมสู่แรดนาจังและโมโงว่าแดงควักน้ำตาโอบแม่อย่าไปลาสาแวอย่าไปอยู่ป่าสักและได้น้องเอื้อมทามกูว่าเห็นนะเห็นจากงามผาคุบลานนาจากขวัดตาโอบแม่อย่าไปอยู่ภาคเงบเจอเจิมเห็นภาระมานมีเสียงดังแตกตอ
วาดนักอย่าไปอยู่ที่พาดยอดเริบราวปลายขวาดตาแม่อย่าไปอยู่กับมีมากและฟานเปิบโกกองขวานเจ้าอย่าไปอยู่ที่ผาดจอดนอเนนาขออาราธนา32ขวัญมาทียอดสายใจจงขึ้นมาไว้แล้วอนุโมทนามาที่ตดนัดก็ต้องติงอาตาแม่ก็ได้สติเตือนนาคืนมาตาราปาดนาลาดมาเทสวนนางลาดมาเทสาลีพันแป้วนางก็มาสายตายไปหน่อยหนึ่งนางนอกแก้วแม่ก็ขึ้นมานางพยาขวเป็นบาปด้วยบ่อสุภาพอันกวนละนางก็มาขอสุมาขับไว้ประบาทให้ผู้ทอนว่าคาแต่พระเวสสันดรเอ่ยเจ้าคอยขาบมอนไม่ขอสุมาเหตุว่าปัลลาจาได้ถูกต้องตนขานัดมาเถิดขอปลาปาณีภัยโปรดจงอดทนแก่กาเมียกรรมพี่ปากเดียวนี่แดดเตอกาแต่ปราบเมืองเฮยเจ้าคอยบาดลูกน้อยลาไปในขอพระจอมใจบอกกาไปลีนาอยู่หนนี่จาในกาลนั้นประมหาสัจจาจริงกล่าวหูข่าวอันมีว่ามาดื้อเจ้าปีจุงตั้งนาทีดาฟังส่วนว่าสองกุมลูกเจ้าปีก่อฮือสองกาเจ้าเป็นแก่ประมาณจันเท่าแก่อันแต่บันมันเข้าสู่สันเตือนทองมาขอเอาสองเจ้าเป็นแต่วันนี่แลภิกขเวดูการาภิกขุตาส่วนนางลาดมาเทียดเป็นลูกสาวสะลีแห่งพายามาตาลันมียศอาบลือจานโซภาเลิศเนื้อถูกตัวนาเจียงคันปฏิวานแวดล้อม
แห่นแห่ออมไปมาก็อนุโมทนาด้วยใจใส่สัตย์บ่สาวอันพระยาเวสสันตละเจ้าพังศาสตร์เธอลูกเต้าเป็นติวตปกาเลนก็ไม่ด้วยนิยมภาคดังกล่าวมานี้แลนาโอ้โตฝากลาจงฟังลาโมลาสาตาตังลายตากยิงใจจุโพหอตัดตั้งหลายจกเยอะถือเอาทับมาเป็ดลากับเอาเป็นเปื้อนกึดเปื้อนโอ้หลับเมื่อยามนอนเฮิดมานใจในน้ำทามกามสองสู้เมื่อเวลาเข้านอนได้ยอก่อนกราบไหว้อย่างองค์พระมุนีงามวัดแก้วเจ้าลานอสามดวงเอาเป็นเตพึ่งอย่าเอาละที่อื่นมาสู้ได้รำเปิงเติงกอกบนที่ได้ฟังธรรมแต่ก่อนกี้หาวขอสนทนาวันนี้จากขอโลดนอเลยอีลาว่าขอลาตั้งสารุพระพุทธเจ้านิรันตราตนงามสวรรค์อาจนักอยู่เหนือแต้นปานลา
ขอลาตังเทวาบุตรและเทวดาอันหักษาศาลากลางเตเนดังขอลาตังสารูปเจ้าหลวงปู่เกษมปายสาวกาบยาวโจตอนโจไปว่าขอกราบอำลาหลวงพ่อมหาเทระเจ้าโจโตเดชได้นิมนต์ตนอาตมากับผมมาเตศดังตีนปอเป็ดเนบอยู่สวาสวานแดดก็มาส่องปอดีเตทำไปบ่ม้วนแต่เดพัดลมตึงอันก็บ่มีนักเตดดังฮ้อนตึงลมฮ้อนตึงบนนั้นจะเป็นลมไปปิกเวียงป่าเป้าบ่ได้นอนนาหาวขอปานจุกปานใจตันตากที่มาฟังเหมือนการจูโคนเนอกาบเลข2-3ตัวหัวและตาก็ขอเฮือเป็นของเจ้าภาพกันเตศมหาญาติกันมาเทดังกาบรังวาตีหนึ่งขอเป็นขององค์เตศนอนเดวัดเฮาก็อยู่หอนนักอยู่วัดหนองยาวเวียงใจอำเภอเวียงป่าเป้าไกลบอดใจน้อยเดี๋ยวนี้สมควรเวลาเรียบมา อนคอยขอวาดหนอวางลงและเดมาติปาปังติตังกิยาสังวันนานาเศษจาห้องเหตุมัดเฮียนปาดาป
ปาดาไปด้วยกาถาว่าได้90 กาถาก็บางกอมสมเด็จสาลาเดช ตุการแสดงพระธรรมเทศนาในมหาจารย์ผูกทวนเก่าจิวกันมัทธีตั้งเมืองแปะเปิดห้องมัททลีถ้าภาษาไทยกลางกันมัดซีแต่คนเมืองลำปางในห้องกันมัทธีอันนี้ก็ใส่ระบำกาบระบำตามเบาทำนองของเป้าก๋วยใบของเชียงใหม่ถ้าลำปางนี่เปิดห้องว่าเป็นปู่จุมดวงถ้าเป็นตั้งเมืองแปะอะไรเป็นจะห้องมะนาวหล่องของอย่างอีเป็นต้นระบำก่อนละไม้ค่ายเคียงกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการการกราบเพราะฉะนั้นในโอกาสตอนนี้ก็จะได้ถวายกันเทศณโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอชาญจูดคงนายอำเภอแจ้ห่มในนามตัวแทนของพี่น้องศรัทธาแจ้ห่มและในนามตัวแทนของเจ้าภาพกันเทศกันที่เก่าถึงหมดได้ประเคนกันเทศต่อท่านพระครูที่ได้เทศลงไป พระครูปริยัติธรรมวุฒิเจ้าอาวาสวัดหนองยาวอำเภอตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายได้เทศจบสิ้นแล้วต่อไปฮับปอนกันเทศเนยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานะสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอิมังรัสธรรมเตสนังนิพพานังปรมังสุขาสาธุตอนนี้ตุริยดนตรีก้องกองได้ฮับการลงธรรมของบัตรทีเรียบร้อยต่อไปก็จะเตรียมเข้าสู่กันที่10ชื่อว่ากันสักกบันหรือว่าสักคติเป็นกันที่6กษัตริย์จะกลับสู่เข้าเมืองถ้าไผรู้สึกว่าขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นไข้เป็นเมื่อยจะเป็นวัดเป็นไอกาอยากให้ได้ยาพาราไปหาคุณหมอเนอะเปิดคอยบริการฟรีลืมถึงเปิดไป2 วันละนะครับคุณหมอได้มาบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปบริการรับบริการได้เนอะ
เอาละโมจังฟ้อนนี่จังฟ้อนผู้จิตอาสาใจบุญเนอะฟ้อนเพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมก่อนที่ตั้งเจ้าภาพคณะของอำเภอวังเหนือจะได้เริ่มก็ขออนุญาตกราบนมัสการหลวงพ่อท่านพระครูวินิจวรการพร้อมด้วยครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังเหนือหลวงพ่อพระมหานพดลในนามตัวแทนของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพร้อมโดยท่านนายอำเภอชาญจูดคงได้ถ่ายรูปด้านหน้าที่องค์เทศนะครับด้านหน้าที่ธรรมะครับขอกราบเรียนเชิญครับตะกี้มีคนถามว่าเขาติปยังอยู่ก่อยังมีอยู่นะครับเด้อยังมีอยู่เข้ามาทุปายาตมีอยู่ครับติดต่อไดเนอร์ครับหมดละถามจ้าไปหมดละเป็นบายมาละหมดละเนอร์ครับกันต่อไปครับครับครับได้รับเมตตาหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อพระครูวรการโควิดหลวงพ่อพระโคเจ้าคณะอำเภอเสริมงามหลวงพ่อพระครูโสพลวิริยการได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับหลวงพ่อพระมหานพดลในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับอนุโมทนาลำดับต่อไปเจ้าภาพกันที่10ก็จะเหลือทำกันที่10 11 12 13กันกันที่10นี่นำโดยหลวงพ่อพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและคณะสงฆ์วังเหนือถึงมดพระครูพิพัฒน์กิจสุนทรวัดพระธาตุศพแสดที่ทำการปกครองอำเภอวังเหนือโดยท่านนายอำเภอทศพลจักรบุญมาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวังเหนือสภาวัฒนธรรมอำเภอวังเหนือสถานีตำรวจภูธรวังเหนือสถานีตำรวจภูธรร่องเคาะโรงพยาบาลวังเหนือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปางสำนักงานสรรพากรพื้นที่อำเภอวังเหนือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอวังเหนือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต3สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1เขต2และเขต3สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเหนือสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาวังเหนือเทศบาลตำบลวังเหนือเทศบาลตำบลบ้านใหม่เทศบาลตำบลวังแก้วเทศบาลตำบลตุ่งหัวเทศบาลตำบลวังไตเทศบาลตำบลวังซ้ายเทศบาลตำบลวังทรายคำองค์การบริหารส่วนตำบลวังทรายคำองค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองล้วนแล้วแต่อยู่สังกัดอำเภอวังเหนือและก็โรงเรียนวังเหนือวิทยาโรงเรียนเทศบาล1บ้านแสนเมืองมูลอันนี้มาปนอยู่โดยคณะของวังเหนือตอนนี้นะครับบัดนี้องค์เทศได้ขึ้นนั่งธรรมาสแก้วเป็นตีเรียบร้อยแล้วในกันที่10ชื่อว่ากันสักกบันหรือว่าสักกติแบบภาษาพื้นเมืองโดยพระอธิการสมฤทธิ์กุศลจิตโตศิษย์เก่าพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่น55ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ของหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัตน์ได้มีโอกาสได้เป็นองค์แสดงธรรมเจ้าอาวาสวัดโถกหัวจ้างนะครับได้ขึ้นนั่งธรรมาสแก้วเรียบร้อยแล้วในนามของอำเภอวังเหนือหลวงพ่อท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีในฐานะเป็นเจ้าภาพจัดงานโดยก็ขอได้รับเมตตาจากท่านนายอำเภอวังเหนือได้เป็นตัวแทนถึงหมดครับได้จุดเทียนส่องธรรมโดยท่านนายอำเภอทศพลจักรบุญมาขอกราบเรียนเชิญครับครับก็ขอต้อนรับท่านพิสารตรีปิยรัตน์
รัตนมหาอุบาสกในพระพุทธศาสนาในนามของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัด SCG ลำปางจำกัดครับขอต้อนรับมาณโอกาสนี้เป็นวันที่2ครับการอาราธนาธรรมตะกี้ท่านร้อยตำรวจตรีศรีไวยสมวันหรือปอาจารย์ปนานศรีไวยเป็นผู้อาราธนาธรรมผูกทวนเก่าสลับกันผูกทวนซิปในกระผมอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญหรืออาจารย์นันนั้นก็จะได้เป็นผู้อาราธนาธรรมในผูกทวนซิปครับสกะปะปังเลยอันว่าสักกะบันกันแขวนยิงนอพระเจ้าหือเมียมิงเป็นตาลแก่อินาตาไปสักกะพามเจ้าฟ้ากลับเป็นนากับเป็ดนาเป็นพรามเลยไปหลุนถามคืนเพื่อจักได้มาเอานางมาทีกับมาคืนแก่พระเวสสันตระเจ้าบอกกล่าวจีว่าเป็นพญาอินตาอังยกยอถวายนรินทรพร้อมปอนแปดกดแขวดโป่งวางแล้วก็เตียวต่างเมื่อหอดเบื้องแก้วยอดตาวาติงสามีพระคาถาองค์อาจได้43บอกขาดขอปูจางผู้ข้าขอโอกาสราธนาลูกศิษย์ตนพาอ่านแผ่วเคินนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจูงเตดเตสานาถามผู้ข้ามอนไทยบ่ได้แข่งขาบจามขอพระคุณเจ้าได้อ้อลำนำสัก2 3 4 5บังกันว่าพระคุณเจ้าอิดไหนก้อยยังแล้วว่านาโมปาไอแลเดอนุกรรมปิมังปะจังอาราธนังกะโลมหาเสMm-hmm.
สะพันธานะโมตามังสีหาวาสิหานาตังนาตันนาตันเตเอเห็นเตปริสาสุวิสาลาตาวาสาสีหิงโอ้โหโอ้วาตาโสโอวาตาโสนาเตสัพเปญาวังสุระนันเตนติอโลกาเกนะโมตัสสะภังกาวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภังกาวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมอันตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเตสุอัญญมัญญังสัมโมตานิยังกะทังกะเตนเทสุสันทาโวดุลาสัพปุริสาตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันนั่งอยู่นำนาในเมื่อพระมหาสันเจ้ากับนางนอนเอาบัตรที่ปีติมีจื่อนาจ้อยไข่กาวถอยเจยจมในอ่างสลมกูแก้วดังเก่าแล้วไข่มาส่วนคุณอินตายดยาวตนภาพดาวคงสวรรค์ก็เล่งหันกึดเล่าว่าเต้าเป็นเจ้าเวสสันตะละลาจายังแผ่นดินนาลำล่องถึงหลอดห้องมหาพรหมเหตุคือสองอุดมลูกแก้วยกยืนแล้วตานไปแก่พรามแดนไก่งะผู้เท่าแต่เมื่อเจ้าวันว่าพุทธหลอดมาวันนี้หล่อนมีใจกำกี่สามานมาขอเอานางนงคานนอนเอางามมาบ่เศร้าราดมันที่เจ้าระสีเวสันตะละลานก่อนจากพระสาตานไปมันได้งสลีนงไว้ไปแล้วก็กลาดแกล้วคืนหลังลาไว้ยังเต่าไทยคือตุกเอาอาไม้กังอาดงควรกูลงลุ่มฟ้ากับเป็ดนาเป็นนาพรามไปก่อนางงามหนุ่มเนาซึ่งตันเจ้าระสีแถมปางอาลามีเต่าไทยคือเมียนไข่เติงตานเพื่อบ่อฮือนางสมพันธ์งามแง่เป็นสาทานแก่ใจได้กันนาลงไปขอแล้วก็จักคืนนางแก้วมันาทีแก่เจ้าระสีดังเก่าแล้วปอกเต่าคืนมาควรจ้างและนากันคนอินตาเกิดนาแล้วตีกาดแก้วไก่กาจากตาวติงสาฝากฟ้าลงสู่ป่าดงตันยามตาวันลุงเจ้าแล้วก็เข้าไปหายังศาลาอาวาสแห่งเต้าที่ลาดเวสันดรแกล้งกับเป็ดเป็นพรามทะลิเก่ากำงามจืนจ้อยเป็นบาทถอยคาถาวางกันจีนุโตโพนโตอานามายังดังนี้เป็นเก้าวาคาแด่เจ้าละสี่เจ้าอยู่ดงรีป่าไม้เมื่อพระมหาสันเจ้าบ่เมื่อยไข่นาวในยังสุขใจลายหลากลูกไม้มากปอชานเหลือบยุงหันยาใหญ่บ่มาไกลลาวีงูใหญ่น้อยมีลายแหล่เขาบ่แผ่มาคาสัตว์ทั้งหลายในป่าเขาบ่ลามาหาจะลือพระมหาสันเจ้าได้บอกเล่าเจียนจาว่าตนนาหากายิการทุกบ่ได้คือบ่เมื่อยไข้หนาวในเต้ามีทุกใจสะน้อยจึงกล่าวถ้อยไขจาว่าดูราพรามปูเทาแต่เฮามาอยู่ดงดานกลางหิมป่าปานป่าไม่นับว่าได้7 เดือนเป็นสุขเหมือนแก้มโศกเหตุใดวิโยกจากสมบัติบ่อันสองกสารพ่อแม่ทุกใจแผ่เววาบัดนี้ตันมาด้วยชอบเฮาขอขอบใจหลาย
ตันพันภายเตี้ยวไตมาหลอดใดคนเดียวดันดงเขียวลายซ้ำตันจุงไปลงน้ำศาลาจำตาป่าลาตั้งกูแล้วมาสู่ลงลากินพาลาลูกไม่เฮามีไว้ทมทองคือหมากกับต้องกินฝาดตั้งหมากหานสุงยางตั้งหมากสร้างหมากเมาเจิญพระมาเท่ากินตามใจนำอันนี้ใส่เย็นจะจิววันนางมาทีมาหิวนำมาตันกินพาลาอิ่มตองแล้วดื่มน้ำล่องลงคอแด่เตอเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าตนวิเศษไขงูเหตุวันมาแห่งพรามมานาผู้เฒ่าจึงตันเล่ากำไปว่าเหตุอันใดนั่นใส่ตันจึงได้เตียวมาเฮาถามหาใครหูจุงข้าวโอตามีแด่เตอเมื่อนั้นอินตาสักกะพรามจังก่อนางงามนอเนาย่อศรัทธาเล่าตัวไปจึงจักไข่ต้านต่อเป็นบาทคอกาถาวางคานี้นาอยากไรดันป่าไม่ดงดอนอดเตี้ยวจอดมารอดเพื่อมาขอนางยอดมันสีผู้มีวันดีบ่เศร้าไปเป็นกูเฝ้าเจยจมขอนเจ้าอุดมบุญใหญ่ตานนางนาไทยโสภาแก่คนอาณาถาถอยจาอันกลมนามาขอได้เตอกันอินตาสักกะพรามเก่าแล้วเต้าตนแก้วบ่กินตนาว่าแต่วันว่าเมื่อเจ้าก็ได้คือลูกเต้าเป็นอาตานแก่พระมหานาจารย์เท่าแก่อันแวะมาหาวันนี้นาพรามเท่าปล่อยมาขอนางนอเนามัดนาทีกันคือสายงาสลียอดซอยแก่พรามถอยนำไปจากมีไผ่นั่นเรามาอยู่เฝ้าปัดปัวเต่าเหลือแต่ตัวกูไทยอยู่ป่าไม่เดียวได้นอบุญผายเป็นเจ้าบ่กึดเหล่าสันใดเต่ามีใจจมจืนปีที่ตื่นเจยบานจากยกยืนตานไปใจเขาบ่ไหวสะตอนบ่หูผ่อนต่างตานตันอย่านานเนินจ้าจุงมาฮับแก้วแว่นฟ้าไปไว้กันเจ้าไข่กาวแล้วก็เอาน้ำต้นแก้วกันนาทีอันเต็มด้วยน้ำดีตักไม่หยาดลงใส่มือพรามยกนางงามบ่เศร้าแก่พรามเท่าบัดเดียวก็มีเอาว่านั่นล่ะและนาในกาละนั้นอัศจรรย์ลายแลเกิดขึ้นแผ่ตันตาเป็นต้นว่าแผ่นดินหนาไว้วันฟ้าล่องนั่นลอยคลองเป็นมหาปางอันใหญ่เกิดขึ้นไขว่อาณาฟ้ารวมล่องไปบนดอยไพลสนเลือกเน่าเกิดทั่วดาวดงดอนน้ำสากรปุ่งเปลือกเกิดความเขือปูนกูป้อนางหัวเยือกยาวเกิดพร้อมเต่าระสีสันธามีบ่น้อยคือนางยอดซอยเป็นอาตานแก่ปลามหานาจารย์เท่าแก่อันมาแต่แดนไกลนางบ่มีใจโคตรข้าวบ่อตันกล่าวว่าตี
นั่งอยู่ดีจากวายนาอย่ามาย้ายเรื่องไรเต่าขานิ่งใจกึดหลอดว่าเต้าตนยอดพัวควานเตียงเลงหันประโยชน์จะได้เป็นพระโพธิโลกานำสันตามวลมากคือพ้นจากสงสารจึงหึงสลีนงคานหล่อเบาแก่พรามเท่าจะลามาสันเจ้าตนบุญใหญ่หูแจ้งไข่ใจนางจึงจักวางกำต่อออกปากหล่อสักขาพรามวานนางมัดทีงามหนุ่มเนาเฮาฮักกว่าตัวเก่าเลือกประมาณเต่าวาสัพปนยูตนาญาณเลิศแล้วเฮาฮักกว่านางแก้วเหลือหลายเอานี้หมายเป็นแก่นไข่นั่งเต้นตัดพญานำสัตตามวลหมู่เข้าไปสู่เนรปานจึงคือนางนงอาคารงามแง่ยกยืนแก่จีพรามอานิสงส์งามนิใสจุงคือเฮาปันใดตัดพญาแด่เตเตนะจองเมื่อนั้นวุตตังพระมหาสันเจ้าก็กึดเหล่าข้านิ่งในว่าหัวใจนางนาดจักไม่บาดเครื่องขี่เลือยินดีจืนจอยมองต่ำก้อยสันใดเต้าลงไปบ่จ้าแลพอนาราชมันที่ส่วนนางชมมาสลียศใหญ่ก็หูไข่เร็วไว้จึงจะไขบอกเล่าว่าข้าแด่เจ้าเดือหัวอันว่าตัวมอนไทยอายุได้16 ปีมาเป็นเทวีรวมข้างอยู่ป่าศาสตร์กวางเชยบานมีปังงาลิวานแวดล้อมแห่นแห่ออมเอาใจเต้าจอมไตปิ่นเก่านับเป็นเจ้าและผัวข้าสุกย้อนตัวเจ้าฟ้าแม่นจังข้าหรือขายก็ตำใจหมายปีเจ้าข้านองเนาหากยินดีบ่เครื่องขี่ไม่เดือดแม่นจักเอาจิ้นเลือดไขมันข้าก็จังฟันเถื่อแทกกินมันแยกย่อไปจักตามใจพี่ไทยพร้อมเสียงไข่จูพระการเมื่อนั้นอินตาสักกาพรามหูหลอดว่าสองเต้ายอดเจียงคานมีใจบานตั้งกูตั้งตนอยู่ตามกองบ่มีหมองมนไม่บ่ถอยไล่เสียทำจึงไข่กำต้านกาวสักเสริญสองเต้าและนาตะมันทางป้ากาเซนโตสันธาสัพปนยูตนเป็นคู่แก่โลกหันอาโภกบาลีบทหลังมีไปแจ้งพระจึงแสงเทศนา ว่าเตสังกามปามัญญายะดังนี้เป็นตนภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายอันเป็นสายอริยะเจ้าตุกคำเจ้าภาวนาอันว่าคุณอินตาเจ้าฟ้ากับเป็ดนาเป็นอาพามขอเอานางงามเลิศแล้วซึ่งเต้าตนแก้วเวสันตรราศีลวดหูดีแจ้งส่องถึงหลอดห้องหองละไทยแห่งเต้าไทยจอมไตตั้งกูว่าตั้งอยู่ตามธรรมจึงไขกำตันกล่าวซักเสริญเต้าบุญนาวางคาแด่เต้าบุญภายยศใหญ่การลูกนอไทยเป็นตาลเมียเจียงคานยอดซอยสะละปล่อยตานไปยอมเป็นวิสัยแต่เก้าอันหนอจะพาเจ้าปั่มเป่งมาคู่คนผู้หาพญาบ่ได้
บ่มักไฟต่างตาลจังพ้นสงสารยินอยากล้างผ่องนั้นหากอาจทำสร้างบาปกรรมบ่น้อยกันกาดกล้อยดับขันบาปย่อมพันไปเกิดในกำเนิดอาบายส่วนคนตั้งหลายน้อยใหญ่อันมักไฟต่างบุญการทำบุญหลายหลากกันตายจากเมืองคนยอมเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ข้าแด่พระจอมทันเจ้าจ้างเจ้ามาอยู่ป่ากวางดงรีได้ถึงตาหน้าปางอาลามีสุดยอดคือลูกลักต่อเตตานแก่พระมหานาจารย์ผู้เฒ่าแต่เมื่อเจ้าวันวาวันนี้นามาหลอดเต้าหนอเตวีจุงมีวันดีพร้อมไข่ขาบ่ได้พอสองย่อมเป็นกองล่ำเลิศป่าเกิดเมืองสวรรค์เต้าใจพันใครใดหรือมักไฟอันใดจุงสมใจไฟห้อยยากลาดกล้อยไกลกาแดเตอเอวังวัตุกันไข่จ่าดังนี้แล้วเต้าตนแก้วอินตาจักไข่ขี้ยาเก้าจี้ฮือแจ้งที่ตามมีจึงไขว่าตีตันเล่าว่าคาแดนเจ้าบุญนาคานี่นาบ่ใจเป็นคนต่ำไตบนดินหากเป็นคุณอินเจ้าฝากกับเป็ดนาเป็นพรามเข้ามางอาลามาหลอดเปื่อจักต่อนาถวายปอนอันนปวรคุณใหญ่ตามมักไฟแปดปากาเป็นโบหาดองอาจด้วยบทบาทคาถาวาลันเจวามโนดังนี้เป็นเก่าข้าแด่เจ้าคุณสวรรค์ตันภายพันจากฟ้ามาสู่ป่าดงดอนเปื่อหือปอนแก่ข้าพร้อมทวนนาแปดประการข้าใจบานแต่ใส่ของอับไว้ตามกรรมข้าขอเจ้าห่อคำพ่อไทยหายโคตรไม่เครื่องกานำโยธามวนหมู่เข้ามาสู่ดงนาราธนาตัวข้าคือเมื่อเป็นเจ้าฟ้าสะเวยเมืองยะสาเรื่องดังเก่าเป็นเต้าเล่าซองตีปอนอันดีนี่เล่าเป็นคอเก้าขะนิ่งปองปอนอันทวนสองนั่นใส่กันคาใดเป็นพญายาปาลายาบจ้าเขคำขายิ่งใจส่วนคนตั้งหลายมีโตดคือข้าได้โปรดหวังปั่นฮือเขามันน้อยใหญ่พ้นโตดไข่ยิงใจพ้นจากทั้งตายทุกโศกอยู่สุขโสดดีงามปอนทวนสามนั้นเล่าขอคนแก่เท่าจะลาตั้งเด็กขามวนหมู่ได้มาอยู่อาสาลัยเป็นสุขใจย้อนคาอยู่พร้อมหน้าเจยบานปอนปะการทวนสีข้าขอจีจากใครอย่าฮือข้ามีใจจมจื่นลักเล่นจู้พิษป่าเวณีฮือยินดีจื่นจอยกำผู้หอยจาญาอย่าป่าลางเอาใบหลงอยู่ใต้มานตุกามปอนอันงามทวนนาลูกแห่งข้าจื่อจาลีจุงอยู่ดีเตียงเตาได้เป็นเจ้าภาพจุมภูปอนทวนหกดูวิลาดวันคาไปหลอดปานสารภูรียามลายตีดารุ่งสายฟ้าฝุ่งขึ้นมาขอชะลาทาลาฝนหาแก้วตรงตัวแล้วเรือลายเหือนหญิงใจน้อยใหญ่
อันอยากไรอาณาถาหายเครื่องกาห้อนไม่เป็นสุขใจกว่าทุกสันทานปอนปากการทวนเจ็ดนั้นใสเมื่อข้าใดฮือตานยังเงินคำค้านลายแหล่จุงฮือแผ่มีมามีกำนำหนามังเต้ามากกว่าเก่าเรือลายอย่าหูหายกล้อยกลาดอย่าหูขาดบกบางคาอย่าหูจางเบื่อนายอย่าอิ่มกายต่างตานปอนปะการทวนแปดข้าแขวดไว้เป็นไม้กันข้าตายกลาพลากละเสียจากเมืองคนขอเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตุสีตากันไกกาจากทันลงสู่จันปานทาวีขอเป็นพระมุนีสอนโลกคือพ้นโอข้าสงสารกุลอินตาฟังแล้วก็ปอนแก่เท่านอแก้วจุปลางการแล้วซ้ำจากขานต้านต่อว่าเต้าตนปองสลีสนใจจักนำเสนาในมวลหมู่เข้ามาสู่ดงดอนของเอาตนผู้ทอนยศยาวเป็นเต้าผู้บานบ่อปอนานแต่ใสหากจากใดเล็งหันย่อขอยอดคุณธรรมที่ราชอย่างพระมาตลาสายังกองวัดฐานานาน้อยใหญ่จุงปฏิบัติไข่ตามมีแด่เธอกันไข่จากกาวแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็หีบมาบ่ชาสยองขึ้นฟ้าไปบนเข้าสู่เวใจยนต์ปราสาทที่ห้องราชแดนตนก็มีว่านั่นล่ะและเดปริโยสาสมุทานเลยเรื่องรอดแล้วฟังลาเฮาจักได้ยกยอดแก้วหยอดย้ายทำเสมือนเหมือนดังคันคำใบเลิศแล้วใส่ดังแก้วและชื่อมณีโจปางเมื่อพระพุทโธตนผ่านแผ่วตัดสรู้แล้วหยอดย้ายญาณเจ้าใดตานแสนสิ่งทั้งมามิ่งมงคลตั้งเวใจยนต์รถเขียลูกแก้วตีเตรียมแฝงตั้งเมียแปงน้องแก้วเต้าก็ย่อยืนแล้วตอดเตตานแกอินตาสักกับพรามตนสักสวดย่อนำญาติเอาปอนยามนั้นดาสลีองค์อ้อนมิ่งมัน
นางแก้วน้องจานมิงจายาจึงจักนบน้อมเกตเก่าว่าเกษาขอสั่งอำลาอยู่แต่ใจว่าพระบาทไทยนอจอมเมืองเต้าหือตาลสองสลีบุญเรืองก็ยังบ่แล้วบัดนี้นาสำหือขาน้องแก้วคินเตวีสันใดจักดีข้าก็บ่เหลือกำใดตามใจพระเงาไทยแต่แหงโอ้ยตาลตามใจพระบุญขวางบุญเรื่องยอดซอยจักถือขามอ่อนน้อยแก่คนได้แม่นว่าหลัวและไฟก็บ่มีไผดังไว้ทาน้ำสวยนาก็บ่มีไผชักยืนตักปันข้าอยู่มาตั้งวันก็หวังว่าสะพะสลีบุญตันจักเอาไว้เป็นเมียควรรวมห้องไว้เป็นปืนปองกวดเพียวหนอลามบัดนี้นาเต่าจากคือขาเป็นตาลก็บอกคัดคืนได้ข้าน้องไทยก็บอกคืนคือว่าและข้าตามใจพระเจ้าฟ้ายอดองค์คำแต่ว่าบ่มีภัยจักไปเสาะหามูลมันและเดลูกไม้มาแปลงคุณไว้ดังจูว่าวานข้าจากใดลาเสียสุกาและเดขะเศร้าคือมองมนเศร้าอยู่อ่อนจอนข้าจากใดลาลูกไม่งาเตียน้อและอาวาสแก้วกันว่าคำมาแล้วก็จักเป่ามองซอยกันว่ามัวมืดแล้วก็จักเป่าเย็นวอยข้าจากใดละผู้ดอยและหินผาเถือนทำมาอันข้าน้องจานหากเกิดไปขอพระบัวไข่จอมมิงอดอยู่สร้างสิ่งสมปานขอคือมีอายุยืนนานเตียงเต้าขอพระบาทเจ้าจงอยู่ดีขาข้าขอสั่งอำลาแต่เมื่อยามเจ้านบน้อมเกตเก่ากว่าตั้งมองก่อนและเนอเจ้า
ข้านองเดาจากใดไตเต่าเล่นตามพรามข้าบ่หูสถานแห่งห้องพระเตต้องตีตางใดตีนันนาสองเจืองเจ้ายังพาสไลไปมาบ่หูจิตเจตมโนนายแล้วอินตาตนผ่านแผ่วจึงคืนนางแก้วแก่พระเวสสันดรเต้าก็ถวายปอนตั้ง8 สิ่งอินตาเจ้าฟ้าจริงเสด็จนาลาเมื่อก่อนและเดสังฆปังนิทิตังหิยาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังทำสักกบันอันปานดามไปด้วยคาถาวาได้43 คาถาก็บังคมสมเร็จสร้างละเด็ดเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในกันนี้ถือว่าเป็นกันที่10สักบัลหรือสักคติ โดยท่านพระอธิการสมฤทธิ์กุศลจิตโตเจ้าอาวาสวัดตกหัวจ้างได้มีโอกาสได้แสดงธรรมจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยซึ่งในนามเจ้าภาพอันประกอบด้วยคณะสงฆ์อำเภอวังเหนือและก็ท่านนายอำเภอวังเหนือพร้อมด้วยกับหลายส่วนราชการที่กระผมได้ประกาศได้อ่านไปเป็นที่เรียบร้อยณโอกาสนี้ในนามของคณะสงฆ์อำเภอวังเหนือโดยการนำหลวงพ่อท่านพระมหาดลดลสุวรรณเมธีก็จะได้ให้ท่านนายอำเภอเป็นตัวแทนกับพี่น้องชาววังเหนือโดยท่านนายอำเภอทศพลจักรบุญมาได้เขาถวายประเคนกันเทศขอกราบเรียนเชิญครับและในโอกาสเดียวกันนี้ขอโอกาสเรียนเชิญท่านปลัดแสงดาวเท้ากาธิครับปลัดอำเภอวังเหนือได้เข้าเทียบถวายกัปปิยพันธ์นะครับคณะสงฆ์วังเหนือมหาอุบาสกอุบาสิกาทุกภาคส่วนภายใต้การนำของอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและในโอกาสนี้นะครับองค์ปาฐกพระอธิการสมฤทธิ์กุศลจิตโตพระคุณเจ้านั้นเป็นศิษย์เก่าพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่55เจ้าอาวาสวัดทกหัวช้างตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้แสดงพระธรรมเทศนากันที่10สักกบันนะครับในโอกาสนี้กราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกิริยาวัตถุทานกับเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในกันที่10สักกบัน
ซึ่งเป็นคณะสงฆ์ของอำเภอวังเหนือตลอดจนถึงคณะศรัทธาสาธุชนภายใต้การนำของท่านนายอำเภอวังเหนือนะครับและในกันที่11มหาราชโดยเฉพาะคนที่เกิดปีจอนะครับท่านสามารถที่จะบูชาประทีปนะครับตะเกียงประทีปบูชากันเทศของท่านนะครับมหาชาติเวสสันดรชาดกนั้นมีทั้งหมด 1,000 พระคาถา13ผูก13กันเป็นพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับที่เป็นพระโพธิสัตว์ในชาติที่10ก็คือพระเวสสันดรนะครับพระมาลัยนั้นได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระศรีอริยเมตไตรได้ตรัสบอกกับพระมาลัยนะครับบุคคลผู้ปรารถนาได้เกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรหากแม้นได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกครบ13กันภายในวันเดียว 1,000 พระคาถาก็จะได้เกิดอยู่ในศาสนาของพระองค์นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคมนะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปเรียนเชิญทุกท่านนะครับคณะศรัทธาสาธุชนที่สดับรับฟังทางบ้านผ่านช่องทางการรับข่าวสารของเพจวิเลยสงฆ์นครลำปางและอยู่ในบริเวณมณฑลพิธีวันพรุ่งนี้นะครับจะมีประเพณีสักการะพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัดจตุรทิศนะครับหรือว่าหลวงพ่อดำประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 27 และ 28 ธันวาคมนะครับ 2568 ณ บริเวณมณฑลพิธีนะครับมณฑปหลวงพ่อพุทธนิโรคันตรายจตุรทิศนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นประเพณีสักการะพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัดจตุรทิศประจำปี 2518 วันที่ 27-28 ธันวาคมนะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปชมกิจกรรมนะครับทางพุทธศาสนาซึ่งเป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธนะครับเวลา 17:30 นาทีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีนะครับเดินทางมาถึงชมขบวนแห่น้ำทิพย์เครื่องสักการะ8จังหวัดภาคเหนือนะครับ13อำเภอในจังหวัดลำปาง 19 นาฬิกาครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับก็จะได้นำพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทเข้าสู่พิธีทางด้านศาสนาเป็นระยะเวลานะครับ2 วัน 2 คืนด้วยกันพิธีสมโภชสวดเบิกแบบล้านนานะครับในวันที่ 27-28 จึงขอโอกาสประชาสัมพันธ์บอกบุญมายังคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้มาร่วมในงานตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรขอถวายการต้อนรับนะครับหลวงพ่อท่านพระครูอนุสาควรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางนะครับเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงดร.ท่านพระครูสิริรัตนโสภิตนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางตลอดจนถึงพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์คณะศรัทธาที่สดับรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับสามารถที่จะร่วมทำบุญผ่านช่องทางหมายเลขบัญชีธนาคารทุนการศึกษาพัฒนานิสิตวิเลยสงฆ์นครลำปางนะครับและธรรมเนียมการฟังเทศมหาชาติเมื่อท่านเกิดปีไหนหรือมีความประสงค์นะครับอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถบูชาตะเกียงประทีปได้นะครับดวงละ99 บาทจดชื่อเสียงเรียงนามของท่านพร้อมกับชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็เอามาเทียบที่บริเวณด้านหน้าองค์เทศนะครับท่านจะได้จุดประทีปนะครับบูชาพระธรรมนะครับสำหรับกันที่11มหาราชนะครับแสดงพระธรรมเทศนาโดยองค์ปาฐกนะครับท่านอาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมเขต 2
วัดน้ำโทงตำบลบ่อแห้วอำเภอเมืองลำปาง พุทธศาสตร์ครุศาสตร์บัณฑิตนะครับมจรวิทยาสงฆ์นครลำปาง พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาสงฆ์นครลำปางซึ่งท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษานะครับเจ้าภาพในกันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมมงคลวัชโรโดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 วัดจองคำพระอารามหลวงนะครับและที่ทำการปกครองของอำเภองาวข้าราชการฝ่ายท้องถิ่นข้าราชการฝ่ายปกครองตลอดจนถึงสถานศึกษาพี่น้องประชาชนนะครับในอำเภองาวนะครับเป็นเจ้าภาพในกันนี้กล่าวกับผมขอโอกาสได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อท่านพระครูอนุสากวรธรรมนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงได้เมตตาจุดเทียนบูชาธรรมในกันที่10สักกบันนะครับกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งมหาเถระภิกขุผู้มีศีลเจริยวัตรที่งดงามได้เปิดขวงแก้วอารามประตูวัดนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมณศรัทธาคณะศรัทธาได้ใช้ห้องน้ำนะครับและก็จอดรถนะครับเป็นประจำทุกปีปัจจุบันนะครับหลวงพ่อได้อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งปฏิบัติปริยัติปฏิเวทกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่2นะครับคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกำลังจุดเทียนบูชาธรรมกันที่10สักกบันนะครับกันที่11นะครับมหาราชในโอกาสนี้อาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณนะครับข้าราชการบำนาญปราชญ์แห่งจังหวัดลำปางของเราจะได้อาราธนาธรรมในกันนี้นะครับมหาราชกันที่11ครับสาธุสาธุสาธุมหาราชาปาปังเลยกันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจ้างชื่อว่าโซนใจเจ้าก็มาบรรเทาไว้ซึ่งโศกไม่เสียใจเหตุว่าได้หัน2 ล้านแก้วแก่นไทยมาหอดทานีเต้าก็มาไทยเอา2 สาลีหลานคนดีนอแก้วตกปันเนื้อพามไปแล้วเป็นเงินคำผื่นแผ่พานเสื้อผ้าตั้งหมดจางมาและงูควายเขากองลับว่ามีหลายมีบ่อน้อยสิ่งละอันละลอยแก่ปุจิพรามคาถางามมี69 บาทบาลี
ข้าขออาราธนาลูกศิษย์พระมูนีตนพระอันแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจงเตเตสานาธรรมขอปอซื้อใส่กาบนำทำสัก2 3 4 5 บังกันไว้อิดไหนก็อ่อยยังแล้วเตสนาธรรมไปก่อนและดีสาธุอนุกรรมปิมังพระชังราชทนังกาโลมาอาสีเฮอีศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยปากันมานั่งเรียบมาลอยก้อยนิ่งนอฟ้าไปบัดนี้พ่ออาจารย์ร้อยตำรวจตีสีไว้สมฝันได้มาราธนาคืออาตมาในน้ำกับย้อยแต่ว่าเสียงโตเจ้าวัดนำท้องนี่เล่าเสียงตึงบ่ลาปอดีเสียงแห่งอาตมานี้มัลจังขึ้นเขื่อนหอนนาโหนว่าไปตามลมที่เฮาเกิดใดเพราะว่าบ่มีครูสอนไว้เตสานาธรรมมาได้ยินเสียงพ่ออาจารย์ราธนาแต่กี่ฟังดูที่แต่เสียงเปิ้นยังมาใหญ่ไหลลงคอละลองเหมือนหนึ่งปินและปาดก็ไหลตัวห้องลาลีสอนเสียงแห่งพ่ออาจารย์เปิ้นยังมาวอนเหมือนหนึ่งจะดีกินกับเขาไหลละลงละเหลาเหมือนน้ำบ่อออกงาจืมสาโต
เจ้าอาจนำท้องยังมาอายกึดยากบ่ฮู้จักก้นใกล้เอากาบระบำใดขอพี่น้องศรัทธาท่านผู้ฟังทั้งหลายจะไปเอาเหรียญใส่สลุงสวายให้มันไว้ขอสีม่วงสีแดงสัก4-5 ใบใส่ลงไปก็ได้เฮากว่าจิตจะแตกฟูหุงเสียการนอตางบนเราแลดีนะโมตังสัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปฏิสันตุจัมมาทิจาสัมโมธรรมนาสังคติเยอสเมวะสิงสุจุจังโกปีกุมาเลขาเหตุตัวสันติโยนชานามักขังนปฏิปฏิเตวะตากุมาลานังรังขังกะลิงสุสาตาวดูราโสตุนจานาสัมปุริสาเจ้าตั้งลอยจุงจักฟังยังนิยายธรรมอันนวิเศษจังจะถึงห้องเหตุปรมาโปนัติสัจเจ้าอันสร้างโพธิสมปานมาบอกขาดมาถึงมหาลาชการด้วยเรื่องส่วนว่าพระญาเวสสันตาลานและลานจามาทีก็มีใจอภิรมย์จมจืนซึ่งกันไปมาแล้วนะก็อยู่ในแก้วกุศลาอนาอินาตาติลาดหากแต่งไว้แก่ตนวานานั้นแลจุนจังโกปีเมื่อนั้นจูจังก้าพามแล้วก็เอาส่องกู้มานงามพี่น้องเข้าสู่ห้องผ้าดาลายเสียงโหนาต่างไก่เลี้ยวนาละโลดได้60 โยชน์กนานาย้ำตาวานากาตุกตามจังเคยคำรับตาพรามนักก็เอาส่องกุมาลาดอไทยผูกยังคุมไม่เหือนอนเหนือดินสายพรามนักก็กลัวตายแต่เนื้อมันเบื่อขาน้องของป่ามันขึ้นนอนเหนืองาไม่อานามาควายสุ่มกันวานะนั้นแลนาตันสามิงคานีในขณะยามนั้นยังมีเทวะบุญตนหนึ่งงามนวิเศษเลนะละมินาเพศเป็นเหมือนดังลาสีตนก็วายนาล่อเข้ามากำเทวาติดาตนหนึ่งนวิเศษเลนะละมินาเพศเหมือนดังลานจามะทีนะก็เข้ามาแก่ปอยสองสาลีปีน้องนาฮือปนจากบ่วงกองเพื่อเขาเอาสองลงเล่าหนวดฟันยางหัน5 บาทนาทีเจมตีเมื่อยหายเหือเหนื่อยอันพรำตีสาลงเกสีมวนเก่าเขาติบเล่าลายปาการนะฮือกินอาหารนะมีโลนหลายหลากแล้วนะฮือนอนเหนืออาสนาเป็นผ้าซุ้งลำยิงบ่อค้อนกิ่งซ้อนสาดีน้อยลอยตีขึ้นนั่นลง
สายฟ้าปุ่งขึ้นมาเทวดาก็เอาสองปีน้องเข้าสู่บ่วงกองเกือเก่าหนังสองนุ่งเหล่านอนดังเก่าดังพรำเท่าผูกไว้เตปะไทยก็อันตรธานกับหายไปวันนั้นแลอนาวาสองกุมาลาอันเทวดาตามหักสายอยู่บ่ขาดบ่มีพาญาติอะไรใดก็ตามพามเท่านั้นแลจูจังกะพามอันเทวดาหากบรรดุลหัวใจว่าจังไปเมืองกาลิงกาลาดอาณาเป็นนาวาดแห่งตนก็หลงหนเมืองเจตุตารณกรด้วยโหนาต่างพามานได้15 วันได้คือนาอนาพามจังไปรอดตนาเต้ายอดสนใจนอนสำราญในผาศาสตร์ในเมืองแก้วราชผู้ดีในไหวที่จักไก่ลุงเต้านาก็มุ่งฝันหานนานิมิตถ้าฝันดังนี้ว่าตนนั่งอยู่ที่ปินจารณาคำหานาใจผู้หนึ่งดำอวดอกบัวคำตั้งสองก็มาปองไว้ในพระหันพระนมหากษัตริย์ตนนั้นตัดตารงในหูตั้งสองกว่านาวาละอองไก่สอนนะฟุ้งขึ้นเหนืออกตกลงมาเดือตักนะก็มีแลโสปะพุนชี้ตัวอนาวาเต้านาสลีสนใจสะดุ้งตื่นกำฝันกันลุงเจ้านะก็ฮือพรำเท่าตั้งหลายอนาหูตามนวายตวายนิมิตท่ากำฝันนะมาสู่โรงการพิจารณาอนาวาพรหมรณาอนาจมเปจริงบอกเหตุวายสารว่าข้าได้พระผู้บ้านเป็นเจ้าญาติเผ่าพันวงศาแห่งพาลาจาตนบุญมากอนาปัตพรากไปนานบ่มีหลานก็ลูกเต้าจักไต่เต้าเข้ามาถึงมาเติงวานานิบอนยานจาเลดาลัตติญากังคืนนั้นมาลุงเทวดาก็มุ่งนำเอาส่องเจ้าตั้งทำเท่าแก่นจาลานเข้าไปพากุฏติใกล้ขวงหลวงตัดตีดวงพระเนตรเต้าปู่สนใจเต้านาก็พันละนาไข่ยังนภรุวดุราเสนาบาทอันมาเต็มห้องราชสิงสานามอันข้าเบ็ดหน้างามโนดเนางามแต่เล่าสีใสดังต่อมขมาในหล่อมหล่อเบาลวดเรื่องเล่าด้วยฟองไฟจักเป็นใจหญิงใดนอลานั่นจาอันกุมารน้อยมาก่อนนาเหมือนหลานกำพร้าป่อจารีลูกยิ่งใดมาตามหลังปีนากุเล็งที่แต่เหมือนกิ่งแก้วกันหาลานกุมาจินนาเลนาพาญาจิงปงอาจารยาบอกสลายาอามาดแก้วตันจุงลูกเลี้ยวไปปันก็กุมพันเอาพรามปู่เท่ากับสองหน่อเดากุมารนมาสู่สาธานห้องหลวงรีบเตอว่าอาณาแล้วเต้าตนแก้วจริงไข่ผ้าโอดเจียนจาดุราตันทำตันใดสองกุมารตีน้องแต่แห่งห้องเบื้องใดนี่จ้ายามนั้นจูจังกะพามได้ยินกำมางามเต้าตนใหญ่จริงได้ไวตุนสารขนมพระบาทส่งเจ้าน้อยราชกุมารพี่น้องอันเกิดห่วมต้องแม่เดียวมาอันว่าพนราที่เบตตนเต้าเวทสันตาราศียังอยู่กีลีป่าไม้ได้ฮือลูกแก่นให้เป็นตาด้วยใจบานจมจืนหอมหื่นด้วยศรัทธาส่องกุมานานีนาคาได้
จากป่าไม้เมื่อเดือนปิงมานับแต่นั้นนานุดานสาลำ15 วันรำเป็นตาแลนาส่วนเต้าบรมสนใจที่ราชจิงปงโอกาสอานัดแก่อามามาตพูนชลาลาดจำนั้นกันปงราชาตานแต่เล่าแก่ปู่พรำเท่าจีพรำจริงเก่ากำงามนักกว่าดุลานายนักการผู้ฉลาลาดจุงไปขาดแต่งดาปันพรำมรณาแก่เท่าใดปุดปล่อยเจ้า2 ล้านเล่าแลนายามนั้นเสนามาตลับเอาพาราชาอาญาไปพิจารณาวางวันแก่พรำแขกจังมาแยกแต่ละอันละลอยยิ่งใจใหญ่น้อยและงัวงามคำแดงลามลอยแล้วไทยอาวาลานแก้วกูมาเตือนก็มีวานานั้นแลนายามนั้นพญาสนใจที่ราชก็ฮือภาษาจิตจันในตีนั้นตั้งอาสนะพรามนามีสมบัติมากเหตุมันปั้นรากเมืองมาบัดนี่นาโจกใจญาหลายหลากนางใจมากเหลือลายจ้างมาย้ายเป็นถอยมีอันละร้อยบัวรามนดีพรามก็มีใจจมจืนมีคำหมื่นจูอ่านนะมันจริงพันลีลาขึ้นสู่ภาศาสตร์อนาตาราชสนใจวราชทานตีนานเต้าบรมสนใจก็จัดแจงแต่งตายังโภชาดาหารมาเลี้ยงแก่พรามเท้าก็มีวานานและดีมหาลาจะปาปังเลยกันใหญ่กว่าปางเมื่อปู่เฒ่าหัวล้านมาปะจวบใส่เต้าสนใจมันก็มาหันสลีคำใบหนุ่มน้อยยกอาหารมาเกณฑ์หลายคนมาน้อยผู้เฒ่ามันฟังใจเฮียเย็นดีมันจริงว่าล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 าเอามาเพวุ้ยไผ่มีใบสาวใบลอยเอามาเติมกันเตดเพวุ้ยวานยามนั้นอีคำมาขอสันมาสัตตาหันปูเฒ่างอกสุลมันก็ไปจวนอีคำมูลว่าเฮาจากไปต่อผู้พามเท้ากับอีแสงคำจ้างเป่ามันฟังยกสะโตกลาไปเกณฑ์ยามนั้นผู้พามเท่าสัตตาหันอีจันแก้วตาแลนไข่หัวยัวเย้มแก่นตาปองโตอีติบอีโหอีจันปองอกโตแม่หังสามไม้สาวจีหมูนี่มันตึงให้มันจังจุเบาหมอจอลอเมาลมยังมีอีแถมหมู่หนึ่งนั้นชื่อว่าอีบัวหอมอิงกุ้งมันมาจากกำลมใส่ปูพามเท้าว่าขอปีอายกินของน้อง
บ่กินก็ขอกินสักกำบ่กินก็บ่เกี้ยวไหลเลี้ยวลงคอไหลลงคออารมณ์ตุ้มตามลอยละลอยลอยยามนั้นปู่หามเท่าดังปังก็ว่าเอามาปู่ปาลาบ่ฮู้จักอิ่มจักพอกินตังปิงมิ้นตั้งต่อและแตนกินตั้งหอยแข็งปลาดุกกาดมัวแก่งบาขนัดย้ายหยาดขาหัวปู่เท่ากินบ่โหจักปอของกินอีลุงมีลายแต่ดออีลุงบ่ลอยอยู่ใดกินตังต้มขาไก่ใส่ไก่ผู้จงกินตังเลือดในคงที่เขาเอามาลาบลูกินบะเต้าบะแต่งเสียงสามตู้ที่เปิ้นเอามาจากรถไฟปู่ก็แดกลงไปจนหมดสามตู้กินตังยำหกจ้างปูและแกงแค่แลนกินตั้งปากดขี้แยงป่าตู้แคนป่าดุกกินสมผู้หามเท้าก็มาหล่อโลมาโลมกินอยู่คนเดียวมันกินตั้งแกงพำบะเขือถั่วต้มจอผักกาดใส่ส้มเขียวหวานล้มกินตั้งแกงเมืองปงกินตั้งแกงดังเมืองปงและแกงบอนพามาปูก็ว่ากินเอามันก็มาเติมของหมื่นเมาว่าข้าวหอมเสียง045ดีกี่ขวดน้อยกินเข้าไปเสียงฟันปลาย500มันก็ว่าน้อยเดียวปู่พามคนเดียวกินใบกินเงากินเสียงทุกสิ่งเหลือภาพบานตามที่มันอันกันอยากต้องทำหากเมื่อนานมากินอาหารตามอันมักอาหารกัดกังในต้องในใส่ไฟต้องไม้ปอบ่ตันต้องเต็มตันโอนย้นออกปากผู้พามเท้าเต้ามากินผักบุ้งใส่กุ้งและป่าบัดนี่นาได้พบของกินแป้งต่างกินต่างจิ้นสมกลางกับมันหมูสองมือถูกเข้าปากยะจะจุบจะจับสะสวยสะสายกินตังลาบควายและแกงแค่เป็ดแกงแค่เฮ็ดวะวีกินตังปิ้งจีและปลาเผาแคบหมูมันเอาใส่ละลวนนะเฮายินมันบอกก้อยเกี้ยวปากคำเบียวขึ้นเมื่อบนหีบตั้งแกงออมจนตั้งสะสูบซ้ำปิ้งไก่หูดกินตั้งตัวกินตังใส่อัวและพิซซ่ากินตังต้มมาและชาบูกินตังบิงทูไอติมทอดกินตังไก่ทอดและตำสัวกินตังตำบาดหัวและตำส้มน้ำตำส้มบะกล้วยเตดใส่น้ำปูกินตังแคบหมูและข้าวซอยไก่กินตังปามไข่และน้ำพริกหนุ่มกินตังจิ้มจุ่มและนมเส้นน้ำยากินตังน้ำพริก5กับหน่อปูเลยต้มกินตังต้มส้มสปาเกตตีกินตังแกงปีและแกงบานน้ำแก้วใส่จิ้นงัวกินตังขางัวและกินห่านต้มกินตังจิ้นส้มและปลาเจียวแกงนางเหนียวใส่ใบส้มปล่อยเกี้ยวบ่ย่อยสักอันกินตังแมงมันและอึ่งขี้ข้านยางกินตั้งดูกและกลางตั้งมวนกินตั้งหัวมันและลูกไม้ตั้งหมากไฟและลูกส้มกินตั้งจิ้นส้มมาและปลาจืดเนี้ยมาเมินมาเมากินตั้งหมากเป้าและหมากตาลกินตั้งน้ำหวานและหัวเผือกกินบ่เลือกบ่แยงกินตั้งบาแตงและหน่วยบาเตากินตั้งข้าวโพดและข้าวสาลีของกินมีอยู่หลายหลากยามนั้นพญาที่ธรรมดาก็มาตันโจบเขาต้องพรำเท่ากัดห้วยรวยเต่าปุ่มควายมันก็มาแก้ผ้าขวาแล้วนั่งกินแถมเหล้าซ้ำลายกว่าเก่าเป็นตุขีปูตามนบ่ใจน้อยต่างป่าก็มาย่อยต่างกลก็มาไหลลงดินสุดแต่หมาก็ยังบ่กินโอกปูเท่าคนใดก็ปากันไหลมาพอไผ่ก็ว่าบ่ป้นตั้งตายปู่พามก็มาห้องวายเพราะว่ามันกัดในต้องในใส
ผู้พามก็มาห้องไห้หุยให้เจ้าประจาหมู่ประจากลัวผู้พามตายเขาก็ไปบอกคือเสนาหมอยาผู้เก่งกล้ามาตกยาผู้ที่พามมาเขาก็ไปได้หมอจ่ามีหน้าตาบ่งามสักยาตั้งหน้าก็เป็นขี้ขากเต็มตัวบนหัวบ่มีผมสักเส้นนุ่งผ้าเห็นมาตกยาปูจี้พามก็ยังบ่หายไม้แขวนเขาก็ซ้ำไปได้ป่อหมออินทาเปิ้นเป็นหมอยาบ่เก่าซ้ำบ่ได้รับรองเขาก็ได้ขึ้นรถเมล์เขียวหวานเย็นไปหาหมอติดยังแสนยังหายคือปู่พามตายไว้อยู่รอท่าซ้ำไปได้หมอจ่าเปิ้นเป็นผีบ้าเป็นหมอยาดีมาตกยาผู้เท่ากำปีมันก็ว่าฮือสู่เจ้าไปเอาค้อนกอมข้างฟ้ากับอ่องอ้อมวยลูกกุยกระตายตดเสือแผ่วข้างคุมเครือสามกำฟอนกับหูลีดอนแฮม2 ขวดสู่เจ้าไปตำใส่น้ำเข้าเจ้าเอาผ้าง้างกลางใส่หล่อลาโลองไปเขาก็ซ้ำไปได้พ่อหมอคนไทยมาพอเปิ้นกำลังทำอาหารมาอู้กำยานว่าอะไรทำไมต้องทำเท่าใส่มงมันก็ซ้ำมาตกยาปูที่พามว่าสู่ไปเอาหาก้นเสากับเก่าผมตุและหำมาแม่กุ้งเอามาตำลมใส่พริกน้อยดีปีอย่างใน3 ปันสุยาคืนหามาจนได้หากจะไข่กับหน่วยบาลานต้มมาเอามาบดกับกล้วยตาห่างต้มน้ำ1 บวยบ่เชื่อก็ลองกินเตอะบ่หายก็ตายแหละปูเท้ายามนั่นเขาก็ซ้ำเอายาน้ำที่มันเป็นก้อนฮือพรามเท้ากินเสียงไฟ3 ถงเอายาผงที่มันเป็นมัดฮือพรามเท้ากินไปเสียง3 ไตปูพรามเท้ากินยาบ่ขาดต้องปูประหลาดเปลี่ยนแปลงต้องตึงแข็งอดเอาเหมือนเปิ้นจิเผาบอกไฟในขี้ปุ่มเป็นตุกอีลุงบ่ใจน้อยน้ำตาอีปูก็มาย้อยหัวตายหัวปูก็มาไหวสะอึกสะอื้นยามนั้นนาเลยฝูงคนเอาเขาอันใดหักษาอยู่เฝ้าหันพรำเท่าจักตายใจลิงน้อมเป็นเกี่ยวเตียวไปหาหมอจุแห่งเพื่อจักแต่งฮือพรำหายไปสู่หมอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ว่าพิษหุนไปสู่หมอโรงพยาบาลศูนย์ก็ว่าบ่ได้อยู่ไปหาเท่าปู่ก็ว่าย่ายำยังอยู่กำบ่ออกไปสู่หมอหัวงอกก็ว่าสู่มาเตะเลนไปหาหมอแสนก็ว่าเปิ้นตายเสียเลี้ยวนางไปสู่หมอโรงพยาบาลเขลางก็ว่าผิดกับเมียมันจนปอกายไปสู่หมอโรงพยาบาลค่ายก็ว่าไปแขกมาบ่เสียงบ่สูดไปหาหมอโรงพยาบาลแวนแสนวูดก็ว่าไปสั่งส่วนมันเข่าจริงปากาลลบคืนมาดังเก่าแปลงยาปาจูต่างๆเขาก็ได้ไปหาขี้หางัวที่ปืนเก้าแก่กับสอยแห่เอามาตุกเป็นแปะเฮือปู่หายสะอึกสะอื้นปู่พามเท่าก็ดินลาลือหายใจสู่เสียสู่สีใจผู้พามเท่าบ่ดีสักยาจักลูกนั่งก็บ่ได้จักนั่งไว้ก็บ่สบายผู้พามเท่าก็มาห้องหัวต้องผู้พามเท่าแตกดังตุ้มมารานา
ก็มาระนาผู้พามเท่าก็ได้มาตากับลาบกาตายฝูงคนตั้งหลายพอตายบ่ใจน้อยเพราะถูกสะเก็ดต้องผู้พามเท้าสะเก็ดต้องสะเด็นไปตกใส่คนเขียวเว้าตายเสียงสามปันตกใส่คนหูหนวกตาตัลตายเสียงสามตือตกใส่หมู่ปีน้องลือตายจนนับบ่ได้ตกใส่คนภาคใต้ก็ตายเหมือนกันตกใส่คนลำชะกันตายเหียลังงางซ้ำว่ามาตกใส่คนหัวล้าน11,000 งาปอดีตกใส่คนตาตีตายจนนับบ่ได้ซ้ำว่ามาตกใส่พระน้อยตกใส่ตู้เจ้าแต่ไม่เป็นไรมีหมู่แถมหมู่หนึ่งที่มันบ่ตกใส่คือหมู่ที่ลุกมาเถื่อมการทำยังมีเสนารอดผู้หนึ่งคนเดียวมันห้องเกี่ยวเตี้ยวเวยฮกเล่นปล่อยไว้เราหายาสลีสนใจว่าผู้พามเท่าตายต้องแตกว่าอะไรทำไมพรามเท่าตายต้องแตกหรือเจ้าข้าเจ้าหันมันไปฟังธรรมมหาจาติมอจอลอมันเตียวไปกินห้องทานจนปอต้องแตกเจ้ายามนั่นพญาสลีสนใจหูแล้วนะก็เป่าป้าจาเพื่อด่าปล่อยส่งสาการพามเท้าเพื่อนบ่ฮืออยู่ปอยามฮือฝูงคนขาหักนมาหามไปนาฮือคนขาหันยังเจ้านมาหามไปหลังผู้ตาฟางมาตีกองฮือผู้ตาปองมาตีกองฮือผู้จังฟ้อนมาตีแสงผู้ปากแหว่งเป่าปีแต่ตะละแลมือผู้แขนสื่อนมาถือล่าแอแลชัดกังพ้องก็ว่ายังพ้องก็ว่าไปหันหัวไว้อยู่หน้านุ่มผู้ตาซุ่มฮือมานำต่างผู้ตาฟังฮือมาแบกไม่ไตผู้หูหนวกตาใบฮือมาตีกองผู้เป็นปองฮือมาตีปาดนุ่งผ้าขาดสุยสายผู้แขนลายฮือพุทธรหลับเล่นผู้แขนหักฮือมาตีแสงผู้ตีนแยงฮือมาตบมือผู้เท้าฮือถือวีกับศาสตร์ผู้ปากเบี้ยวฮือดังไฟเขาก็มารำไล่โศกต้องพ้องก็มาฟ้อนลำสาปดกุงหลังกดฮือมาถือตุ้งฝูงเป็นลุงฮือมาถือจ่อผู้ให้มอบก้อยลายไปพ้องก็ห้องด่าไปเว้ยแล้วเล่าว่าเฮาจักเสียพามเท้าที่ได้จะจักเสียยังน้ำก็จักไว้กินป่าจักเสียยังตรงนาก็จักไว้กินเนียงและอีหวกจักเสียยังจอมปวกก็จักไว้กินเฮ็ดจักเสียยังเก้าพักเพชรก็จักไว้กินดอกจักเสียยังป่าพักนอกก็จักไว้กินใบจักเสียไก่หัวขวาก็จักเอาไว้ไต่เต่าจักเสียไก่เก้าเป้าก็กลัวเป้าก็บ่หวานจักเสียไก่เก้าตาลก็กลัวตาลบ่ใหญ่จักเสียไก่เก้าไห่ก็จักไว้กินห่างจักเสียไก่เก้าสางก็จักไว้กินหนอเสียไก่น้ำบ่อก็จักไว้ตักกินจักเสียไก่หมู่ปวกส่วนภาคก็ขี้เลียดเจ้าส่วนก็เกียดอยู่มะมงจักเสียตีไก่เก้าบงก็บ่นาจักเสียตีป่าญางัวก็จักกัดจักเสียตีวัดตุเจ้าพระน้อยก็กลัวผีปู่พามหลอกจักเสียไก่เก้าก็จักไว้เป็นยา
เสียตีป่าคาก็จักเอาไว้เกี่ยวจักเสียตีป่าเหี่ยวอีก็จักจังยามนั่นนาเลยเข้าจริงจวนกันซาสู่ซาสาวเต็มด่านดาวเข้าต่างถึงตีวางพร้ำปู่เขาจริงจะอยู่เจียนกันเพื่อจักพันหาเหล่านิมนต์สวดตุเจ้ามาบังสู้ฝุ่นเปื้อจักได้เป็นกุลแก่พำเท่านิมนต์สวดตู้เจ้าวัดน้อยก็ว่าคิดขวางนิมนต์ตู้เจ้าวัดหลวงก็ว่าเฮาไปบ่ได้นิมนต์ตู้เจ้าวัดไตก็ว่าเฮาบ่เคยเมื่อนิมนต์ตู้เจ้าวัดเหนือก็ว่าเฮาเป็นโตมานิมนต์ตู้เจ้าวัดลุมก็ว่าเฮาเก่งไปนิมนต์ตู้เจ้าวัดเมงบอกว่าบ่ไปและตันนิมนต์ตู้เจ้าวัดมานก็ว่าบ่ตาว่าแต่ว่านิมนต์ตู้เจ้าอายุที่ยาก็ว่าบ่ลางนิมนต์ตู้เจ้าลานจ้างก็ว่าเฮาต่างอาสาแลนาสามานาเลยเขาก็ไปได้หากุลวาตนหนึ่งดูหลากหันหน้าก็ปูนดีไข่หัวตั้งตนตัวย่อมเป็นขี้เสียนและขี้ขากหิมปากก็เศร้าเก้ากลางก็ยมปุ่มก็แตบหนังเกือบก็ดีตื้อโอ้ก็เกี่ยวแถวแนวแอวก็กดหลังก็โกงหัวก็ซ้ำมาเปิบหน้าเติบเยิบบ่ปูนดีดูพาย่อมฝาดหนูก็มากัดตาละปัดก็ขาดสายสลุกบาดก็เป็นเฮ็ดหน้าก็เป็นเกตบ่หอนขมอมเถิกก้นหงก็หัวปูนดีไข่หัวนักกว่าเจนเบนนาญาจิลดหัวอุบาสกเฮยอุบาสกเฮเฮาจักปังสุกุลซะหน่อยเอาไม้เต้าต่อยกองหลัวเนี้ยกะกุกกะกำออกปากก็ลวดว่านะหมอต่อสอนนะหมอตาสั่งอากุศลังธรรมังอากุศลังธรรมังผู้พามเท่าตายก็ว่ายังว่ากำลังแถมเหล่าซ้ำเก่าไปมากุศลาก็ได้บ่เสียงเมียงในปากก็บ่ยุดมูลีขี้สุดก็บ่ขว้างถงขายางก็สบายแล้วก็มาปั่นปอนนาลายพรามปูว่าขอเฮอปอออกพรามปูเท่าเบนนาไปสู่มอนาฮกอเวจีพรามปูเท่าอย่าได้หนีไปอยู่เมืองฟ้ากันว่าปูพรามเท่าตกอยู่ตีดีก็ขอให้พรามปูเท่าปันได้โคตรได้ค่ายกันว่าปูพรามเท่าได้ตกอยู่ตีหายก็ขอให้จมอยู่หันนาเมินวานานแลดีนั่นพญาสาลีสนใจได้เลิกซากส่งสาการพามแล้วตนเต้าแก้วนะก็เฮอคนตั้งหลายตีกองยายห้องเป่าถามหาข่าวแห่งวงสาบ่มีไผมาอยู่ไกลตนเต้าไทยบุญมีก็กล้าตำยังหลานเจ้ากุมารไปก่อนนาลาเจ้าฝ่านำรีปนหนเตียวออกจากเขตหน้าก้นใจใหญ่อยากจังมาลดลาดถุ่มทองไปในเกี้ยวกูวังกะตำปั๊มปะตา
ยามนั้นคนตั้งหลายอาณาอยู่ในเมืองกาลิงกาลาดนะก็นำจ้างแก้วอาจปัดใจไปสู่เวียงใจพระเจ้าผู้แล้วฝนหาแก้วจันลาทลาลานะก็ไหลหลังทางตกลุงมาก็มีวันนั้นแหละนะเมื่อนั้นพระนาราธิเบศเวสสันตาราศีอาณาอยู่กิลีป่ากว้างพระเทศตั้งแดนใดพญาสลีสนใจสีปูตั้งปริวาร12อักโคเพเนียอาณาใหญ่นะก็พากันเตี้ยวไตไปจอดต่อเต้ารอดหิมมาปานอาณาเป็นสถานที่อยู่แห่งพญาเวสันตาลาลาดก็มีวันนั้นแลดีปังนินทิตังขีญาสังวรนาเวเสนจาห้องเหตุอันเก่ายังธรรมมหาราชอานภดาภดาด้วยกาถาว่าใด69รากาถาก็บังคุมสมเร็จสารเด่นเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในผูกกันทวน11จื่อว่ากันมหาราชซึ่งเทศโดยท่านพระมหาดรุดลมหาปัญโยก็เป็นพระนิสิตของมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เทศจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยในโอกาสตอนนี้ในนามของเจ้าภาพกันนี่ก็ในนามคณะสงฆ์อำเภองาวพร้อมโดยกับส่วนราชการอำเภองาวและก็ส่วนราชการต่างๆที่จัดรวบรวมไว้ในกันนี่ก็ณโอกาสนี้ก็ขอได้รับเมตตาหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองวัดพระแก้วดอนเต่าสุชาดารามที่มีภูมิลำเนาอยู่อำเภองาวได้เป็นตัวแทนของสงฆ์ถึงหมดคือหลวงพ่อท่านพระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์ได้มีเมตตาเป็นตัวแทนไว้สาเจ้านิมนต์ครับพระอาจารย์ดร.พระครูสิริรัตนโสภิตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงซึ่งเป็นเนื้อนาบุญนะครับกับคณะศรัทธาพี่น้องชาวอำเภองาวนอกจากนี้ก็ยังเป็นบ้านเกิดของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระพรหมมงคลวัชโรโดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6วัดจ่องคำพระอารามหลวงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภองาวครับในโอกาสนี้พระคุณเจ้าอาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมเขต2วัดนำทงตำบลบ่อแฮวอำเภอเมืองลำปางองค์ปาถกนะครับจะได้ให้พรเจ้าภาพผู้ปาวารณาตนในกันนี้กันที่11มหาราชเป็นลำดับต่อไปครับนิมนต์ครับวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนาราโสญะธามณิโชติราโสญะธาสัพพิติโยมาเตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะพิวาตนะสีลิสนิจจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโอธ
ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง สาธุ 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 จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกันที่ 11 จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกันที่ 11 มหาราชนะครับ เจ้าภาพสมณศรัทธาคณะศรัทธาอำเภองาวสำหรับกันต่อไปนะครับกันที่ 12 นะครับฉะกษัตริย์สำหรับเจ้าภาพนะครับผู้ภาวนาตนในกันนี้สำหรับคนเกิดปีกุลนะครับท่านที่เกิดปีกุลที่ได้บูชาผางประทีปตะเกียงเมื่อกี้นะครับจะได้มาจุดเทียนตะเกียงประทีปของท่านนะครับการฟังมหาชาติเวสสันดรชาดกนั้นมีทั้งหมด13กัน 1,000 พระคาถาในแต่ละกันนั้นก็จะมีพระคาถาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจะมีการจุดตะเกียงนะครับเช่นกันที่12นี้ฉากกษัตริย์จะมีอยู่ทั้งหมด36พระคาถาสำหรับปีกุลท่านที่มีความประสงค์นะครับอยากจะจุดผางประทีปบูชาขณะนี้วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับเปิดโอกาสให้ท่านได้มาบูชาผางประทีปซึ่งเป็นภาชนะที่ใส่น้ำมันตะเกียงนะครับจุดเพื่อบูชากันเทศประจำปีเกิดของท่านในกันนี้นะครับเจ้าภาพผู้ภาวนาตนสมณศรัทธาคณะศรัทธาอำเภอแม่เมาะโดยแกนนำของอาจารย์ดร.พระครูมนนกิจปรีชาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะและคณะสงฆ์อำเภอแม่เมาะนอกจากนี้ยังมีฝ่ายปกครองโดยท่านในอำเภอแม่เมาะหัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษาพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่เมาะนะครับภาวนาตนประกอบไปด้วยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่เมาะสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่เมาะสถานีตำรวจภูธรแม่เมาะโรงพยาบาลแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโรงไฟฟ้าแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเหมืองแม่เมาะสำนักงานกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เมาะวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่เมาะสำนักงานสรรพากรพื้นที่ลำปางสำนักงานจังหวัดลำปางสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ลำปางสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลำปางสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาแม่เมาะทางหัวหน้าส่วนราชการที่กับผมได้นำเรียนนะครับมงคลนามหน่วยงานของท่านมาแล้วก็ขอแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับศูนย์อนามัยกลุ่มชาติพันธุ์ขอบและแรงงานข้ามชาติศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 1-2 จังหวัดลำปางกลุ่มระบาดวิทยาและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขเทศบาลตำบลแม่เมาะองค์การบริหารส่วนตำบลจังหนึ่งเหนือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดองค์การบริหารส่วนตำบลนาศักโรงเรียนแม่เมาะวิทยาโรงเรียนพินิจวิทยาโรงเรียนเทศบาล7สิรินาวินวิทยาถ้าหัวหน้าหน่วยงานของท่านมานะครับขอความอนุเคราะห์ท่านได้ช่วยแจ้งทางเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นเป็นมหาวิทยาลัยชั้นสูงของคณะสงฆ์สถาปนาโดยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยภาครัฐที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยและได้มีมหาวิทยาลัยแม่อยู่ที่อำเภอพระนครศรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอวังน้อยนะครับปัจจุบันนี้มีห้องเรียนทั่วทั้งภูมิภาคถึง41แห่งจังหวัดลำปางของเรานั้นก่อตั้งครบรอบ24ปีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเกาะคารายได้ทั้งหมดนะครับที่คณะศรัทธาได้ทำบุญนะครับในงานมหาชาติเวสสันดรชาดกถือว่าเป็น
งานของจังหวัดลำปางของเราท่านทุกภาคส่วนทางคณะสงฆ์และพี่น้องประชาชนได้สร้างอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธผ่านวัฒนธรรมประเพณีงานบุญตั้งธรรมหลวงมหาธาตุเวสสันดรที่มีมาตั้งแต่ครั้นในยุคสมัยของพระเจ้ากือนารัชกาลที่ 6 ของแผ่นดินล้านนาที่วัดนะครับสวนดอกพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่และได้มีนักปราชญ์นะครับหลายอาณาจักรนะครับได้สืบทอดต่อในส่วนของประเพณีงานบุญฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 27 จะเป็นงานประเพณีสักการะพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัจจตุรทิศซึ่งเป็นเรื่องราวนะครับที่พระพุทธเจ้านั้นได้สั่งสมบารมี30 ทัศจนมาในชาติสุดท้ายก็คือพระเวสสันดรได้เป็นสันดุสิตเทพบุตรนะครับอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นชาติสุดท้ายนะครับที่บำเพ็ญบุญกิริยาทานที่พระองค์นั้นได้สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติมาถึงชาตินี้นะครับเป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้องค์ที่4มีนามว่าพุทธเจ้าโคตามะอันนี้ก็เป็นบุญญาบารมีธรรมในพระเวสสันดรนะครับที่ได้เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในภัทรกัปนี้นะครับจึงขออนุญาตเรียนเชิญประชาสัมพันธ์สาธุชนนะครับที่ได้รับข่าวสารทางช่องทางการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานจังหวัดลำปางนะครับงานประเพณีสักการะพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัจจตุรทิศซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปและจะมีการสวดเบิกเป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบุญบารมีทั้ง30 ทัศมาบังเกิดมาเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับขณะที่องค์ปาฐกนะครับซึ่งจะได้รับเมตตาธรรมจากท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดบ้านทุ่งตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานนะครับจะได้เมตตาธรรมขึ้นนั่งเทียบบนธรรมาสน์เพื่อจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันที่12ฉะกษัตริย์นะครับว่าด้วยเรื่องราวที่ชูชกนั้นได้นำกันหาและก็ชาลีเข้าสู่เมืองศรีพีพระเจ้าสัญชัยทรงทอดพระเนตรเห็นหลานทั้งสองนะครับจึงได้ไถ่กันหากับชาลีจากชูชกและได้เลี้ยงดูปูเสือพระราชทานของกำนันมากมายนะครับให้กับเท่าชูชกนั้นได้กินอาหารที่ไม่เคยรับประทานอาหารที่ปราณีตกินจนท้องแตกระเบิดนะครับดังที่อาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโยได้ปาฐกไว้ในท่วงทำนองโวหารแบบพื้นบ้านล้านนาเป็นทำนองของจังหวัดลำปางเรียกว่าท่วงทำนองมะแรงผู้ชมดวงเรื่องราวของกันที่12ฉากกษัตริย์นั้นเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าสัญชัยนะครับและพระนางผุดสดีกันหากับชาลีและชาวเมืองนะครับทรงเสด็จพระราชดำเนินนะครับไปที่เขาวงกฏเพื่อไปเชิญพระเวสสันดรและพระนางมัตสีออกจากเขาวงกฏนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมท่านก็เป็นศิษย์เก่ามชล.ด้วยนะครับหลวงพ่อเป็นนักเทศเพชรเม็ดงามของจังหวัดลำปางอีกรูปหนึ่งนะครับที่ลีลาการเทศท่วงทำนองหลายทำนองครับมาแหล่งผู้ชมดวงเป้ากวยใบฝนแสนห้าม่ายำไฟมะนาวล่องของถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับสายวรรณกรรมอีกรูปหนึ่งของจังหวัดลำปาง
ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานนะครับ เจ้าวาดวัดบ้านทุ่ง จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในกันนี้นะครับที่มีชื่อว่าฉะกษัตริย์คณะศรัทธาครับที่ได้บูชาผางประทีปให้ท่านมาจุดได้เลยนะครับ เจ้าภาพผางประทีปตอนนี้ดวงประทีปนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับเป็นการบูชาพระธรรมธรรมเนียมปฏิบัติของการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดร13 กัน 1,000 พระคาถาในพระคาถาของกันที่12ฉากกษัตริย์นะครับว่าด้วยเรื่องราวที่พระเจ้าสัญชัยและพระนางผุดสดีกันหาชาลีและก็ชาวเมืองศรีพีนะครับเดินทางไปที่เขาวงกฏเพื่อที่จะได้เชิญพระเวสสันดรและพระนางมัตสีที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปถึง1 ปี15 วันระยะทาง60 โยชน์1 โยชน์เท่ากับ16 กิโลครับ16 โยชน์ก็เท่ากับ960 กิโลเสด็จพระราชดำเนินนะครับไปที่เขาวงกฏเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานกิโลเสด็จพระราชดำเนินนะครับไปที่เขาวงกฏเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานสะดอนมาแก้วพระอาทิตย์ใส่พออ่องแผ้วก็จะได้ลงลับก็จะได้ออกมาต่อเดือนงานดาวพระกายก็ออกมาใส่เปงปอยฝูง
หมู่ดาวจางน้อยจางน้อยก็จะออกมาเป็นปืนดาวเวงขอนิมนต์ลูกศิษย์พระโมนีตนพาดแผ่วขึ้นนั่งธรรมาอาจแล้วสถิตนั่งแล้วได้เทศนาธรรมเนิลำดับลำดามาถึงเติงยังสักคติบ่อเศร้าปางเมื่อ6 เต้าเจ้าเข้ามาสู่สมาคมลวดสยบตนเต้าความตีพระบรรณาศาลาขุนอินตาฮ้อนอาจก็เหือฝน5 แก้วตกหลังลงมาในหิมะวันนาป่ากว้าง6 ท่านเต้าได้สติฟื้นตื่นนาคืนมากะถ้ามีบ่อน้อยได้36 ป้อยบ่ขาดขออาราธนาลูกศิษย์พระมุนีพอใส่นำสัก2 3 4 5 6 7 8 9บาทกันว่าหลวงอัมปิมังปะจังอาราธนังกะโลมหาเสตะนังปานแผ่วบัดนี้อาตมาได้คู่ข้าวแล้วนบกราบวานตี10 นิ้วน้อมกายเก่าเกสี
ที่พิษบาทบาลีขออย่าได้เป็นกรรมบาปต้องพิษห้องขออย่าได้เป็นโตดมนตินเป็นพระสังฆาเจ้านั้นก็ต้องรักษายังศีลบ่เหมือนคนนะจินมนุษย์โลกลาบ่ได้ทำมาหิกาเหมือนปอกสาธาเป็นพระสงฆ์เจ้าอาวาสนั้นก็มาเป็นทุกข์โดยปากและใจดีบดีนาก็มาเป็นกรรมบาปต้องใส่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องบางทีก็มาฮ้อนเหมือนดังไฟโลนเพราะฉะนั้นและพระเนรบางตนถึงบ่มีความอดทนจึงอยู่ไปบ่ได้เขาจึงสิขาเสาะใช้ออกจากวิในธรรมพาอันแผ่วบัดนี้ได้ยกมือไหวไปมือสาไว้แล้วนบกราบมาหันตีเล่าและดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาลิกุมารโรปิมุจจาลินทันสาลาตินเลขันธาวาลังวิวาสาเปตวาจงอันทาสัลลาทัสสังหัสสานิอากามังคาปิมงคาเนวะตะปะเตเปตวาตัสสะมิงตัสสะมิงปะเทเสสิงหะปัญญคาทิมปิตักคาทิสุอารังขังสุวิสันนิหทิอาติงะนังสัตโตอะโหสิลำดับธรรมเทศนามาแต่เก้าส่วนว่าเจ้าจาลิสาเรยมวราชนำมามาดโยธาและเสนามวลหมู่เข้าไปสู่หิมมาปันเป็นซื้อถึงสถานนาติงเงป่าไม้ที่จิมไก่บกกรณีอนงามดีปองแปงมีสีแจ้งเสมอกันเจ้าจอมขวัญนอไทยก็ฮือทับใหญ่นำนายังรอราไว้แล้ว
หัวล้นแก้ว14,000ห้อยพัดพันตั้งต่อเป็นนาหล่อตั้งมาแต่งดาอยู่เฝ้าเปื่อบองเนื้อปลาเศร้าราวีคือราชาศิลและเสือโครงเสือเลี้ยงนอนเลี้ยงในป่าแดดจังลาไพรสนเสียงลิปนสะเศร้านาสนาดาวดงตาลเสียงมานันนี่เงินเสียงจังแสนเลืองหูเสียงกงตาโนป่านฟ้าฟาดเสียงรถนาอาจยำเตียวเดินดงเขียวมีกองมีไข่ห้องหิมมาปานในสถานกุ้งไก่แงกูไก่แย่กูแก้วสาลาก็มีอันวันนั่นแหละนาตะมาทางพระกาเซนโตสัทธาอังหาสัทธาสัพพัญโยยอดซอยหันบาทถอยพระลีพุทธังมีไปแจ้งพระจริงแจ้งเต้นสนาวาเตสังสุตตัวนาคังเงนิโคสังพิโตเวสันตโรอาหุดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันเป็นใจอริยจัตอันว่าพระญาเวสันตละราชปุณมีบวชเป็นฤาษีอยู่สังในป่ากว้างไพศาลเสียงลิงแงโกดและหนมีกองเกิดไขว้ห้องดุงไพรเต่าตกใจเลือขนาดก็จุงแขนนางราชมาทีรีบพระเนบ่อยู่ขึ้นไปสู่จอมเขานั้นนาตนองค์เราปันแป้วเราเก่าแล้วซึ่งนางแก้วมันที่ว่าดูลาสายสาลีเฮยเจ้าปีจุงนางจุงพอที่สุดตาจุมเสนาโหร้องเสียงมีกลองดุงไพรเสียงจังใจห้องแสนมาเต้นแล่นเต็มลานหมู่ล้นอาคารใหญ่แผ่เต็มจุแง่ดงไพรจอดตรงไขว้กุดแกว่งไขว้จุกว่ากัดแกว่งไขว้จุแห่งอาณาดังท่านปาลาบาใบแวดวังไว้จุไปยังกว่างทะลายในป่าแล้วขับมือกว่าทุกหลุมเอาไข่กลุ่มแวดนาห้องนาหอกอยู่ทาดาแต่งเนื้อตัวแห้งบ่จังเต้นออกก็จูไตถูกหอกคมจาดังสองราพี่น้องจักไตจากพวงกองขาศึกนั่นและนานางมัดที่น้อยนาดฟังโอวาทว่าที่แห่งนอมุนียอดซอยนั่งพอค่อยไปมาก็หูว่าเป็นโยธาเมืองเก่านั่งจริงลมเล่าจันเจ้าวาคันแด่มังหาราชเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าเหลือหัวขออย่าได้กลัวเรื่องขนาดข้าศึกบ่อาจมาราวียังตนบุญมีจังเจ้าโศกเศร้าถึงตายเป็นดังปั่นดังใจพูดหนึ่งเล่าเอาเพียงกะเข้ากำเดียวมัดเป็นนาเกลียวที่ไฟใส่เผาน้ำใหญ่สาก่อนน้ำบ่อร้อนว่าจักหอนบ่อลุกคอนเป็นเปียวเพียงกำเดียวตกน้ำก็ลวดซ้ำหายาตาอมปะมาแต่ไทยไข่บอกไว้สันใดข้าศึกในโลกลาบ่อาจคาระบียังตนบุญมีเจียงเจ้าโศกเศร้าตายไปอ้วอุปปะไม่ดังอันขอเจ้าปีจันปิจารณายังกำคุณอินตายศเยาวหากได้กล่าวไว้ไขปาน
ว่าเจ้าห่อจันตนปอจักเกินต่อระนิงหาเอาเสนาบนโบเข้าพระสู่ไปสนอาราธนาตนลูกเต้าไปเป็นเจ้าสะเวยเมืองยุดสะเรื่องตัวน้ำบ่อเนินจ้าเหิงนั้นอย่ากันนะกรรมจากขันว่าไว้แห่งเต้าไทยอินตาขอสามิกาเป็นเจ้าจุงกึดใจเล่าเติงมาตามมีแด่เตออันว่าพระมหาสัจเจ้าฟังคำนางนอดเนาบัดชีตัดยังขี่ไว้ยาและขาดแล้วก็ปาเอานางแก้วจากนาลงจากมาจากร้อยฟ้าไว้ว่องมานั่งอยู่ห้องศาลาก็มีหันว่านั่นนั่นแหละนาตะอมตังปะกาเซนโตสัทธาอังหาสัตตาสัพพัญโยตนเป็นครูแก่โลกหันนาภกบาลีพุทธังมีไปแจ้งพระจริงแจ้งเต้นสันนาวาตะโตปรมาสัญจโยลาจาดังที่ส่วนอนว่าเต้าว่าอนเป็นต้นว่าเต้าปุณขวังยศใหญ่คือเต้าไทยสนใจจริงจะใครตันต่อซึ่งนางแก้วนอพุทธสันติว่าดูลาสายสาลีอาเข้าเอ็นนาเฮาสีเต้าองค์คันปุญญาลานมวลหมู่จักไปสู่ศาลาแห่งเต้าบุตรนาตาบุญใหญ่พร้อมนาไข่ที่เดียวอกตาทุกเป็นเปลวอันใหญ่จักบูมายปึ้งมีความเครื่องกี่บอนน้อยเตียงจองหอยตุ้ยมาหันและในดันนาปีจักไปก่อนนางจึงผ่อนตุ้ยไปทัดนั้นลานใส่ใจกำพระจงไปตามปุญญาไปลุนควันจะเลนาพระมังหาพระญาสาลีสนใจกล่าวแล้วก็ลงจากคอจังแก้วตัวงามเต้าไปตามทั้งไตสั่งจากสารละใหญ่มุตจารินไปหาใส่ภูมินโลกเต้าอนายุดาดาวสารลาก็มีอันนั้นเลนาตะอมทังปากาเซนโตสัทธาอังหาสัทธาสัพพัญโยยอดซอยหันบาทถอยบาลีพุทธังมีไปแจ้งพระจริงแจ้งเต้นสันนาวานิวัตตานิตวานาคาละทังโมตาเปตวนาเสนิโยดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายอันเป็นสายอริยจัจจานักปัตตะลงญาณส่วนว่าเต้าผู้มันยศเยาวมาจากเต้าแดนไก่คือเต้าสนใจตนพอคืดใจต่อพุทธาเข้าไปหาลูกแก้วได้หันหน้าแล้วลวดจมบันส่วนสององค์คันขันติญาจัดคือพระยาเวสันตาละราชปุณณะและนางลันลาดปุณณะมีและนางมาทีนอเนาหันเต้าเจ้าเสด็จมาก็รีบลีลาฝั่งเฝ้าไปรับเอาปอเต้าองค์คำแล้วและนำมาสู่ยังติโยอาสาลมก็แล้วถวายบังคมมาพิวาทแต่ปาบาทเต้าผู้มีส่วนรัญจะมาทียอดต้อยก็กล่าวว่าต้อยคำใหญ่ว่าข้าใส่ใจสะไฟขอไว้พระบาทไตรปิตาบัดนี้และนาส่วนพระญาสนใจผู้เฒ่า
ก็กอดเอาลูกเต่าทั้งสองทุกขีมองบ่อน้อยน้ำตาย้อยลำไหลไปมือไปลูบเนื้อได้ใจอ้วนเอื้ออันคุณนาจากจักธรรมา ลุงเต่าจริงตานาเล่ากันถ้าว่ากันจิโมกุจะลังดังนี้เป็นต้นว่าโดนราลูกพักนอใส่ใจเจ้าว่ายามมาเจ้ามาอยู่ดงไพรป่ากว้างป่ำเป่งสังป่าละมียังอยู่ดีบ้องขาดบ่มีพญาติมาเปลี่ยนจะดื้อสองใส่ใจลูกเต่าอยู่ปางเศร้าดงตันเลี้ยงชีวิตโดยหัวมันและลูกไม่ยังหาได้เพราะฉันจะเลือท่านหนึ่งเหลือบและยงบอมมาตอมไตงูน้อยใหญ่พอดลาวีราชาศีและเสือคงมีจุลงดงดอนบอบมานอนไขว่ควางที่จิมมาข้างอารามสัตว์ไล่ตามในป่าเขาบ่มาลาบมาเปลี่ยนจะดื้อเมื่อนั้นพระมหาสัตว์เจ้าจริงตานาเล่ากำไปว่าอัตตินิโนชีวิกาเทงว่าดังนี้เป็นเก้าว่าคานแด่เจ้าปิดตาเขาสองขาพี่น้องอยู่เถื่อนทองดุงตันจุมหัวมันและลูกไม่ยังหาได้พอกินเลือบยุงบินไหลซ้ำงูน้อยปั๊มยังมีสัตว์ดงรีตัวร้ายบ่ต้องไปมาเบียนและนาคาแดมปอปัญญาเป็นเจ้าข้าลูกเต่าทั้งสองได้ขีบมองตุงอยากย้อนว่าได้ตัวภาคจากสมบัติโทมานัดมาตองสองนาคาพี่น้องตั้งสองได้หันกองแจ้งสองคือหูจ้องตั้งดีดังสาละที่ตัวนาสอนเนื้อมาตามกรรมทุกนาดำหลายยันแหล่บ่คือทุกบ่ได้หันหน้าพ่อแม่ทั้งสองในและนาเอวันจะปานาวัตตวากันพาพังอาสัจเจ้าเก่าดังนี้แล้วอันจักธรรมานุแก้วสองสาลีจึงไข่ปาติโองากาศออกเป็นพังเป็นบาทกันทาวาเยปิเตวิสิทธัสสะดังนี้เป็นต้นว่าคานแด่พระปิตาเป็นเจ้างันว่านอนเนาสองสาลีคือเจ้าจะดีงามจื่นจ้อยและนางนอดน้อยกันหาแม่นเป็นหลานพญาปอไทยกวนจักได้สืบวงอาสาเป็นพญาปราบดาวนั่งแต่นเต้าสะเวยลมไปทนสมโอกาสข้าประสาทตันไปแก่พระมนาใจผู้เท่าท่านคมเต้าเข้ามาขอส่องสอบพี่น้องในแห่งห้องและตีเตียวว่าไปตีหลังใสจำแล่นดังใจน้อยแกว่นตีงัวก็จอมหัวยังบ่ฮู้ว่าสองเจ้าไปอยู่แดนใดขอรีบใครบอกเก่างูเข้าเร็วปันแดนเตอเมื่อนั้นพระญาสนใจยอดจอยจริงเกล่าวถอยคาถาว่าเอติกุมาลาปิเนกิเงตาดังนี้เป็นเก้าว่าโดนลาลูกนักแก่พ่อเป็นเจ้านอกินเมืองอันว่าสองสลีบุญเรื่องลูกไทยป่อได้ไทยไว้เป็นนาไทยพ้นวิสัยปามเต้าบัดนี้สองเจ้าตุ้ยมานะขอใส่ตาลูกป่อจุงหายใจหมอยินดีแด่เตอ
เมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าตนพันแป้วได้ฟังแล้วลวดจมบันจักธรรมหาองค์อาคันตันธรรมองค์คันตนป่อเป็นหน้าจริงตานาต่อกันทาว่ากันจินโนตาตะกุศลังดังนี้เป็นเก่าว่าคันแด่พ่อเจ้าพญาอันว่าโรกาไหลแล่ปอมมาแผ่ถึงตนทุกกังวลคิงคองบอบมาต้องหอดละไทยหัวใจป้องเจ้าได้โศกเศร้าว่าเครื่องกาอันว่าดวงตาแม่เจ้าเหมือนดังเก่าเดิมมาอ่อนจะดื้อเมืองปัญญาสลีสนใจยุดเยาวจริงตานเก่ากำไปว่าดูลาใส่ใจลูกป่อเปียที่บอกก็มีแงมาเกในกาญาปอไทยบ่มือใครหนาวมาในละบ่ละความเครื่องใจบ่น้อยทุกจ้องห้อยมาปานตั้งหน้าตาแห่งนางนุ่งครันแม่เจ้ายังเหมือนเก่าเดิมอ่อนและนาพระมังหาสาเจ้าจริงตานาเหล่ากำไปว่าการแด่พระจอมไตรพ่อเจ้าตนเป็นปินเก่าวอเชียงคันนันว่ายัวยันลุดราชจังมาอาจทองทมเจ้านี่แง่คมบันดอกทุกดาวขอกอาณาบ่มีโรกามาไกลบ่ฮ้อนไม่ตาลนยังมีฝนบ่ขาดเข้ากาอาจงามมาดีจะหรือปัญญาสนใจตนป่อจริงตานาต่อคำเจ้าว่าโดนลาสายตาฮักป่อปองเป็นเชื่อนอสีพีลดยังมีไหลสัมบอลูคำสุนนาหายจังปังไปตัวใหญ่มาแก้วใส่อันคำยังมามีนำมาทวนที่ปอหือปอขี้เตียวไปจุงไพรใหญ่จุ้มไพรไตสุกมากเข้าของหักลายยานเหลือพ้นทุกเจือดังเก่าให้หน้าเขาจื่นจมมาดีและนาเอวังสารปันเตสู้กันว่าเต้าทั้งสามป้องลูกกันถ้อยผูกกำกันมีหัวใจมันจืนนาสู่ในแก้วกูสาลานางปัญญายศใหญ่คือนางนาถไทยพุทธสดีลาจาเทวีผู้แม่ก็ขานิ่งแผดในใจว่าบัดนี้สามจอมไตปอดและลูกเต้าความโศกเศร้าเตียงเบาบางกวนกูนางไปสู่ยังที่อยู่พุทธานางปัญญาขึ้นแล้วก็กาดแก้วเตียวไปกับนางในมนนาโมเข้าไปสู่กองไปสู่อาสะลมก็มีหวานนั่นแหละนาตะมาทางประกาศเส้นโตสัทธาอังหาสัตตาสัพพัญญูยอดซอยหันบาทถอยบาลีพุทธหลังมีไปแจ้งพระจริงแจ้งเต้นสนาว่าอิจเจวังมันตะญาณตานังดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายอันเป็นสายอริยญาจัจจานักปราชญ์ลงงานเมื่อสามภูมิบันปองลูกเต้าพงทันนาถอยผูกไปมานั่งพญาภูมิแม่ฮักลูกแก่เหลือใจก่อป่านั่งในมนหมู่เข้าไปสู่ศาลาแห่งพุทธานอนเนาส่วนโพธิสัตว์นาเจ้าบุญมีเลยหันหน้าแม่เทวีมาสู่ใจเจินโซเหลือลายแล้วว่าปันไปไกลขอกลับไปอันจุลีปันดังนางมัทธิสลีสะภัย
ก็งอแล่นไปแย่กราบไปวันตาแล้วก็จะตันนาเก่าว่าข้าแด่แม่เต้าเนี่ยหัวหันว่าตัวลูกเต้าขอขับเก่าวันตาวันนี้แล่นนาเหมือนนาเมื่อพระมหาสัจเจ้ากับนางนอนเนามันที่ไว้นางพุทธดีแม่แก้วนั่งอยู่แล้วสันนิยามนั้นเจ้าจะดีน้อยนาดและนางแก้วอาจกันนาหาผู้โซฟาบ่น้อยงามจื่นจ้อยเจียงคานก็พระปานิวันไปสู่ที่แก้วกุสันลาส่วนนางปัญญานอดเนางามบ่อเจ้าล้านจะมาที่หันสองสลีมาไก่ก็ห้องให้ไปมาเววาไหลแลสายตาแม่ฟังมัวดังแม่งัวลูกน้อยใจงอยอะไรก็แล่นเลี้ยวไว้ไปตอนยังลูกน้อยยาอ่อนแห้งตนนั่นแหละนาส่วนสองกุมาละงามแงกไรหันแม่มหาสมมานัดสามักเต้าก็เล่นเข้าไปจูก็มีวันนั่นละแลนานางมาที่ยอดซอยงามบ่น้อยเปรียบเหมือนสาวสวรรค์กันได้หันลูกเต่าทุกโศกเศร้าเลืออะไรก็เอาเอาบุญไปไว้แล้วตนนางแก้วลวดสายุบเจ้าตั้งจันสองจอมควันงามแง่หันเต้าแม่สยุบไตจองกิงอาจายพี่น้องทุกโศกดองไหลเหลือก็สยุบเต้าเหนืออกแม่รอดตนแต่ติงอาตายวันนั้นและนายามนั้นนามนมนางแม่เจ้าคือนางนอเนาแม่มาทีบังเกิดมีไหลแลย่อยออกแปดลำมาไหลแล้วว่าเข้าไปในปากแห่งสองน้อยนาดพุทธาหือโซฟาจื่นจ้อยแล้วว่าในเอ็นจื่นจ้อยในใจพี่ว่าน้ำนมมาบ่ไหลเข้าปากสองเจ้าก็หากถึงตายหมดยานั้นบ่ตั้งตะลงและหน้าเหมือนนั้นผู้ที่สัตว์เจ้าตนยุดใหญ่คือเต่าไทยเวสสันดรหันลูกเมื่อมอนสยุบเต่าตนนาแก้วบ่อาจจักทะลงตนอยู่ไหลก่อนแล่นเข้าไปไกลสายบไปส่วนเต้าสนใจเตลาดกับนางนาดพุทธดีก็มีกาญาอินทรีใจแย่อันสั่นใจไว้วันเววาก่อนแล่นเข้าไปหาสายบเต่าตั้งหุกเต่ารวบเต่าต้องกองกันตั้งนางกำนันอยู่ไกลตั้งน้อยใหญ่สายบไปบ่มีไผคนใดจักอยู่ใดสายบตันนาเต่าติงเหมือนขอนนั้นเต็มไปโดยดงดอนป่าไม้ดังดมใหญ่มามั่งกับมาปัดจับป่าใหญ่เต่าป่าไม้ดงรังฮือเปปังกุนกันบอกว่าดันแดนใดนั่นแหละนายามนั่นโกละโหนเกิดกองแผ่นดินห้องดอยยาคลอนน้ำสะกอนกุ้งฟังยึงกัดกังปุนนากลัวป้อนังหัวเหยักเหยาเดินนาเกิดควายดาวดงนาสิเลโนลุกปัมปาตา
เนืองน้อมอ้วนอ่อนก้อมกวาดไกวแผ่นดินไว้ว่าวาดสายฟ้าฝ่าทอลานี้ก็มีวานบ้านนั้นแลดีในหิมวันป่าไม้มาล้มเต้าตีไก่พระบรรณาสาลาส่วนว่าคุณอินนาตาก็มาฮอนตีนังก็หาฝนแก้วหลังลงมาในมวาป่าไม้มาตุกตีไก่ส่วนว่าฮกตาเอาไทยก็ได้สาธิตเดินฝนแก้วฝนคำตกแล้วเนอะฝนแก้วฝนคำฝนบกคลพัดตกท่ามกลางที่ชุมนุมของกษัตริย์ทั้ง6ครับพร้อมกับประสบนิกรชาวเมืองสีพีที่เดินทาง960 กิโลไปที่ป่าเขาวงกฏกษัตริย์ทั้ง6ได้พบกันเมื่อเมืองส่วนวาสลีบนเรื่องเวสันตลาราชสลบได้ล้มนะครับหมดสติฝนแก้วฝนคำฝนปกคลพัดตกท่ามกลางที่ชุมนุมฝนแก้วฝนคำตกแล้วเด้อเอาเป็นเจ้าปราสาทปีสีพีแม่นก็เจ้าวดีผู้ข้าก็กลัวว่าเจ้าสีพีรอบแรกก่อนหมดละเดี๋ยวจะตกแหมรอบกันหน้าเดือสถานเนอะก็จักมาครับข้าใครออกจากเวียงไปผู้ข้าก็จักหนีไก่แสนเต่าทุกแล้วเล่าลายโหนก็ขอปอปัญญานำเอาริปนปิกปอกเพื่อนเมืองเสวยราชส่วนสองผู้ขาน้อยนาดก็ขออยู่ตามวัดเววายามนั้นนาเลยปัญญาสาลีสนใจเลยก็มานิมนต์แถมเหล่าซ้ำที่เก้าหลายที่ส่วนว่าสองสาลีลูกแก้วก็รับบัขันคำใบเลิศแล้วก็จักพลิกปอกนอคืนเมียงวันนั้นแลดี
ญาปะปังนิติตังขิญาสังวันนาวิเศษจาห้องเอจักขติงันนาปดับปันดาไปโดยคาถาว่าได้36คาถาก็บังคมสมเด็จสารเด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล สาธุกันที่12ได้บวรมวลจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยชื่อกันว่าชะกษัตริย์หรือว่าสักขติ โดยท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานสมปันเจ้าวัดบันตุงตำบลแจ่ซ่อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางได้เตะจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไปมอบเวรประเคนไม้ท่านดร.กตัญญูครับเจ้าภาพผู้ปวารณาตนกันเทศกันที่12ฉะกษัตริย์สมณสถาคณะสถาของอำเภอแม่เมาะภายใต้การนำของอาจารย์ดร.พระครูมนุนกิจปรีชาตลอดจนถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับตลอดจนถึงข้าราชการฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นสถานศึกษาในอำเภอแม่เมาะและในโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนาในเมตตาธรรมนะครับท่านพระครูวรเวทอินทพิทักษ์ครับท่านเจ้าคณะตำบลพระบาทเขต3เจ้าอาวาสวัดศรีเกิดพระนิสิตชั้นปีที่2คณะพุทธศาสตร์บัณฑิตได้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์สมณศรัทธาได้เข้าเทียบถวายกันเทศองค์ปาฐกในโอกาสนี้กระผมขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับเรื่องราวของพระเวสสันดรมาถึงกันที่12นะครับฉะกษัตริย์พระเจ้าสัญชัยกับพระนางพุทธดีกันหาชาลีกษัตริย์ทั้ง4เสด็จพระราชดำเนินเป็นระยะทาง960กิโลฝนแก้วฝนคำตกท่ามกลางที่ชุมนุมของกษัตริย์ทั้ง6และประสบนิกรในโอกาสนี้หลวงพ่อท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานเจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางองค์ปาฐกจะได้ให้พรเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในกันนี้กลับนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับสาธุครับปอนเนอร์ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยมิมัจจันตุสัพพะโรโกวินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีนิจานิจังมุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกิเลวัตถุทานกับสมณศรัทธาคณะศรัทธาเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในเขตปกครองของคณะสงฆ์อำเภอแม่เมาะนะครับตลอดจนถึงหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายพลเรือนพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้เราเดินทางมาถึงกันสุดท้ายแล้วนะครับมหาชาติเวสสันดรเวียงละครลำปางครั้งที่22นะครับในปีนี้เริ่มดำเนินการจัดงานมาตั้งแต่ในวันที่24 25
จนมาถึงวันนี้นะครับวันที่ 26 ซึ่งเป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีที่ปรากฏในจดหมายเหตุของจังหวัดลำปางไปแล้วนะครับเป็นงานของชาวจังหวัดลำปางทุกท่านทุกคนสนองงานโดยมหาวิทยาลัยนะครับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมาตั้งแต่ในยุคของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชธรรมลังการอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงซึ่งได้สถาปนานะครับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมาเป็นระยะเวลา 24 ปี พระเดชพระคุณนั้นมีคุณูปการต่อพระศาสนาในจังหวัดลำปางนะครับปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้ย้ายที่ทำการจากห้องเรียนวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงตั้งแต่ปี 2561 ไปทำการเรียนการสอนอยู่ที่อำเภอเกาะคาตรงข้ามกับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและขนาดนี้นะครับคณะสัตยาสาธุชนครับที่สดับรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านก็ดีผ่านเพจของทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านสามารถที่จะร่วมทำบุญกันเทศได้นะครับผ่านช่องทางการฝากหรือว่าโอนเงินทางธนาคารตามหมายเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่ในเพจของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเงินทุกบาทสู้สตางค์ครับเราจะถวายนะครับเป็นทุนการศึกษาพัฒนานิสิตของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นสูงของพระสงฆ์สถาปนาก่อตั้งโดยล้นเกล้าพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและขนาดนี้นะครับกันสุดท้ายนะครับนครกันรวมทุกปีเกิดนะครับและพระคาถามีอยู่43พระคาถาตอนนี้นะครับเหลือดวงประทีปนะครับสุดท้ายสุดแล้วนะครับ27ดวงนะครับดวงละ99 บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่27ดวงเท่านั้นนะครับผางประทีปบูชากันเทศ13กัน 1,000 พระคาถารวมทุกปีนะครับตอนนี้นะครับเหลือดวงประทีปสุดท้ายสุดแล้วนะครับ99 บาท27ดวงสุดท้ายสุดแล้วนะครับร่วมบูชาตรงนั้นเลยครับคุณพี่บูชาเสร็จแล้วก็เขียนชื่อเสียงเรียงนามของท่านวันเดือนปีเกิดนะครับใส่ผางประทีปแล้วนำมาจุดที่บริเวณด้านหน้าองค์เทศนะครับกันนี้เป็นกันสุดท้ายครับนครกัน43พระคาถานะครับรวมทุกปีเกิดนะครับตั้งแต่ปีฉลูจนถึงปีสุดท้ายนะครับตอนนี้13กัน 1,000 พระคาถาเหลือตะเกียงประทีปนะครับบูชาพระธรรมกันนี้เพียงแค่27ดวงเท่านั้นนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูสิริธรรมบัณฑิตนี่ครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและเป็นคนนะครับรับผิดชอบดูแลเรื่องงานนะครับตอนนี้27ดวงสุดท้ายเอากี่ดวงดีครับคุณพี่3ดวง3ดวงครับ4ดวงครับรับมาเลยครับเขียนชื่อด้วยแล้วก็มาจุดตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นรัตนมหาอุบาสิกาบูชาทางโน้นครับที่ปลามผามเต้นเนอะปักกระตือนหมดหรือยังน้องแอนปักกระตือนตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับปักกระตือนตอนนี้เหลืออยู่30สุดท้ายนะครับประมาณ30มื้อจันทร์วันดีเกียง59เสร็จติดกับจันทร์วันไหนวันจมวันฟูจะกินแขกจะแต่งงานเป็กตู้บวชพระงานวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้ง12เดือนนะครับอยู่ที่ในปักกระตือนหรือว่าปฏิทินล้านนาท่านไม่ต้องไปปรึกษาปู่จานมัคคดายกไม่ต้องไปปรึกษาตู้เจ้าเปิดปักกระตือนนะครับวันเดือนปีนะครับของล้านนาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางตอนนี้เปิดโอกาสให้ท่านได้บูชานะครับปักกระตือนปฏิทินล้านนา39 บาทนะครับโอ้แต่เจ้านี่99 บาทมาเดี๋ยวลดราคา 70% เหลือ39 บาทสุดท้ายสุดแล้วครับปฏิทินล้านนานะครับมีวันเดือนปีวันไหนจะออกรถใหม่วันไหนจะไปทวงตังวันไหนจะลงสับเปาไปก้าวันไหนจะขึ้นนั่งแต่นคำล่างมือท่าคอยขินขี้ไล่กายเป็นดีใจยะปราบชมพูมีที่นั่นหมดนะครับปฏิทินนะครับปักกระตือนของล้านนาของดีคำนวณโดยนักปราชญ์ล้านนาของเรานะครับและตอนนี้ตะเกียงสุดท้ายสุดแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับกันสุดท้ายขอโอกาสคณะศรัทธาท่านไหนเนอร์หมดหรือยังครับ
น้องอ้อยหมดหรือยัง หมดหรือยัง ตอนนี้ที่ทางบ้านนะครับกำลังรับชมถ่ายทอดสดนะครับผ่านคลื่นไปยังสถานีวิทยุ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิเลสงนครลำปางนะครับตลอดจนถึงทางเพจวิเลสงนครลำปางท่านสามารถที่จะไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพของท่านได้นะครับอะไรคนงาม เชิญเจ้ามาชุดผางประทีปตรงนี้เลยนะครับเขียนชื่อเสียงเลี้ยงน้ำของท่านโอกาสสุดท้ายสุดแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะได้สืบชะตานะครับเอาได้ใส่ที่ศีรษะเดี๋ยวปออาจารย์วีรพันธ์ ร้อยตำรวจตรีศิวัยสมวันนะครับท่านเลยครับตอนนี้จะหมดแล้วครับอาจารย์พระครูสิริครับเหลือเท่าไหร่ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หมดแล้วยังครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับเหลืออีก5ดวงครับ5ดวงสุดท้ายอาจจะเป็นของใครครับเหลือ5ดวงสุดท้ายครับผางประทีปบูชาแม่พญากาเผือกแม่พุทธเจ้า5พระองค์นะครับผางประทีปบูชาคาถาพัน13กัน 1,000 พระคาถาตอนนี้เอาได้ใส่หัวเลยเด้อแม่เนอไฟจะไปตื้นนะอาจจะไปตื้นค่อยๆแกะครับค่อยๆแกะเอาได้ใส่หัวครับเราจะสืบชะตาหลวงนะครับพร้อมกับพระเวสสันดรพระนางมัตสีเจ้ากรุง
ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสง พร้อม ในดวงใจไทย จนถึงสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลำปางครับสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลำปางที่ทำการปกครองอำเภอแม่ทะสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ทะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่ทะสถานีตำรวจภูธรแม่ทะโรงพยาบาลแม่ทะสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ทะสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาแม่ทะสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางครับเหลืออีก7ดวงนะครับคณะศรัทธาท่านไหนสาธุได้มาเป็นเจ้าภาพพางประทีปแห่ม7 ดวงสุดท้ายนะครับเหลืออีก5ครับขอโอกาสแป๊บหนึ่งนะครับหลวงพ่อพระครูอนุสาวรณ์ตอนนี้ขอส่งวิญญาณปอก้ากรรมเหลือ5ดวงสุดท้ายครับ5ดวงสุดท้ายสาธุไผ่ปูจาง5ดวงนี่คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองรับปบเงินหมื่นตื่นปบเงินแสนวันที่1 16ซื้อหวยลอตเตอรี่ถ้ามันแก่ได้สัก3-40 แสนเด้อพี่น้องเนอะเหลือ5ดวงสุดท้ายครับผมจะประชาสัมพันธ์สุดท้ายสุดแล้วนะครับตอนที่พระคุณเจ้าเทศนะครับท่านไหนมีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพผางประทีปก็เดินมาจุดด้วยตัวเอง5ดวงสุดท้ายนะครับเทศบาลตำบลน้ำโจ้เทศบาลตำบลสิริราชเทศบาลตำบลแม่ทะเทศบาลตำบลนาครัวเทศบาลป่าตันนาครัวสำนักงานเคหะจังหวัดลำปางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.จังหวัดลำปางครับสำนักงานกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากสทช.เขต31ผู้ตรวจการแผ่นดินครับเขตที่9สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภาคที่9จังหวัดลำปางนอกจากนี้เจ้าภาพนะครับผู้บำนาญตนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่วองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเสือองค์การบริหารส่วนตำบลวังเงินองค์การบริหารส่วนตำบลดอนไฟองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบอมโรงเรียนแม่ทะวิทยาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาลำปางครับธนาคารฐานไทยธนาชาติจำกัดมหาชนสาขาลำปางครับเจ้าภาพประบรรดาตนในกันนี้นครกันเดี๋ยวฝนแก้วฝนคำบกคลพัดก็จะตกอีกตอนนี้ผางประทีปเหลือเพียงแค่4ดวงในโอกาสนี้กระผมขอได้รับเมตตาธรรมอย่างสูงยิ่งจากหลวงพ่อท่านพระครูอนุสาควรธรรมนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงได้เมตตาจุดเทียนส่งธรรมในกันนี้กันสุดท้ายในฐานะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นนะครับได้เจริญรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์และได้รับผิดชอบได้มอบหมายให้กับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับจะได้จุดเทียนส่องธรรมในกันนี้นครกันว่าด้วยเรื่องราวนะครับที่กษัตริย์ทั้ง6และประสบนิกรเดินทางกลับเมืองศรีพี960กิโลฝนแก้วฝนคำฝนบกครพัดตกท่ามกลางที่ชุมนุมนะครับทั้งกษัตริย์และประสบนิกรหลังจากไปถึงเมืองศรีพีแล้วพระเวสสันดรก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินครองราชโดยทศพิธราชธรรมจนถึงอายุ120 พรรษานะครับสวรรคตเป็นสันดุสิตเทพบุตรในโอกาสนี้ร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณข้าราชการบำนาญตำรวจนะครับปราชญ์แห่งล้านนาผู้ทรงคุณวุฒิผู้ค้ำวอดอยู่ในวงการวรรณกรรมพระพุทธศาสนาท่านเป็นนักเทศสาธุสาธุสาธุนากลากันตังเลยกันสุดซอย
ปางเมื่อพระยอดซอยเวทนาสานดอนโยกะเลปนจนปิกปอออกอย่างง่ายโมพ้นเดินไปหอดเนินป่ากว้างที่พระเจ้าจางเวทสารดอนขอราธนาลูกศิษย์พระผู้ทอนจอมเกตเกวขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตเตสานาธรรมบ่ใจผู้ข้าอาจารย์หาแกงครับจาเพราะใส่รำนำทำสักสองสามสี่ห้าบังขอศรัทธาทั้งหลายที่นั่งฟังนี้อย่ามิดใจสลังหนอลืมคิงบาดเดียแล้วเสนาแก้วพร้อมโมลีปนหกดันเต้าเข้าสู่เมืองฟ้าเพตนเต้าลืมคิงได้ตื่นขึ้นมาเมื่อโดนฝนหาแก้วบาดดีแล้วขออาราธนาท่านเจ้าจงเตตนานาธรรมสาธุอนุกรรมปิมังประชังราธนังกาโลมาเสเฮขอยกมือไหวหยังสารูปพิมพ์ปาเตียงตอมขอก้มกราบน้อ
มต่างดวงดอกซ้อมทูบเทียนมาลาขอไว้ยังพระธรรมคำสอนองค์พระศาสดาที่สอนโพธิสัตว์ในญาลุมใจผู้ข้าขอกราบไหว้ยืนย่อยงขอเคารพพระเจ้าพระสงฆ์โดนดำรงเป็นหนอเนื้อตัวนาบาดนี้ผู้ข้าขอไว้กราบย่อกุลสาธาพี่น้องบ่ลายสูมารวมทำบุญฟังธรรมมหาญาติโดยกันใจเพื่อหวังอานิสงส์ไว้เป็นมาคาต่างศีลนี้เราจักอยู่เฝ้าเดชนาภาวนาวันนาใจบานครบถ้วนเป็นยอดแห่งบุญล้วนจากได้แผ่ส่วนบุญไปขอตานแล้วสะอาดหมดสายพาธนาได้สมใจไฟงางเกินยอดแห่งตานมาเป็นสิ่งช่วยล้างบ่เห่อของข้างติดลุ่มห้องบายได้ทำบุญแล้วมีแต่สุขใจสมมโนในเตียงตองไปสู่แห่งห้องเจอจันนี้ปานใจลำดับลำดาทำนาก่อนกันสุดซอยมาวอนข้าอาตมาส่งตนจากลำดับไปเตดอยู่จ้องจองเมื่อศรัทธาพี่น้องมีใจหิ่งข้องหนอต่างบุญวันนี้บอกระหายสูญขอเอานาบุญได้เหมือนกันตัวนาเกินนิปานจันฟ้าเจอว่าต่างดีแลนามังกะละอุทิกาลานุกาละสังกะละมะสวัสติ
สลีสุพมัสดุศาสนาอยู่การองค์สมเด็จพระจินญาณสัมมาสัมพุทธเจ้าจำเดินแต่ครั้งพระพุทธปรินิพพานมาหอดปัจจุบันนาการบัดเดียวนี้ได้2,568 ตัวปีณโอกาสนี้ขน้อยขอยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาไวยพระพุทธปฏิมาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ารถสธรรมเจ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจุโตนจุวรองค์ขน้อยขอไวยสาอาตมาภาพนั่งธรรมาสฝั่งตั้งซ้ายมีน้ำแบบพระดะนุพลหมูนิวังโสธรรมาสฝั่งตั้งขัวครับเก่ากับผมพระอธิการสเวทปัญญาวชิโลหรือน้ำประกาศนีกาหลงอีปอยเมดเนอร์วันนี้มาเดชทำหนักก้อนกันพิเศษ2 ตน 2 องค์วันนี้ปั่นไม้กับคนเกิงนะทุกเพเนอร์ครับปันนี้ด้วยกัน48 กถาครับแบ่งกับคน24ครับนาบุญเปิดกับแบ่งกันติดออกเป็น2 กันเนี่ยใจจืดขึ้นมาเนาะครับมี2 กันดิแต่แล้วมีตนเดียวเนี่ยก็หน้าโลตาติดแม่นเนี่ยว่าจะพอหันอย่างเหลียววอกเหลียวแวกอย่างโนฮัสดีลิงนี่เป็นละฟอหากันเตะลำใจยังตัวปีก็พอแล้วอย่างโดเป็นกันเตะได้บนดึกเดืออย่างหือใบเช้าดึงนั่นพอแล้วเอาไปอุกเอาเดี๋ยวมันถึงแดงแล้วอย่างพริกนี่ก็เขียวลิเขียวใบแดงเนี่ย2-3 ใบเห็นได้หรอครับวันนี้ครับเดช2 ธรรมาสนครกันมันสุดฤทธิ์กันสุดฤทธิ์โอ้หัวเนอจะสุดฤทธิ์หัววันนี้นะเสมมาว่าย้ำคำปกตินครกันบรรเทาในปุ่นไก่แจงบุญแม่นครับครับแต่อันนี้เพราะว่าปุ่นต้องกระชับในเวลาฟ้องกับพวกใครอาบน้ำแล้วตะกี้เขากำลังลงรถนะแม่จะปีกระดูจะไปไหนโอ้ยจะฟังไปไหนฟังอย่างก่อนเห็นกันเดี๋ยวมันได้เนี่ยหยังหัวเชียงครับจุติ๊กเขาเปิดขายขนมโคกนะมาละมาแฮมต้นละเปิดขายขนมโคกนะทุกพิมพ์ปุจจ้าสักอันกันขนมโคกกันกูจะตายกับขนมโคกนั่นสิควันขึ้นมาหนี่อุ่นดูทุกพี่วันนี้พันทายทอดออกมดนะFM 106.50คลื่นไฟหินคลื่นสีขาวให้กระจายออกไปหมดที่ไหนที่นี้ก็ฟังสดครับที่ว่าฟังทางวิทยุกับฟังแบบสื่อสารออกตังบนห้องเทคโนโลยีครับบางกองกับเพื่อนบางไปเหลียวฟอนะว่าใครมาขายโรตีบางแบะยำหัวด้วยแล้วก็สิ้นปีนี่เพิ่นจะง่ายนะทุกปีเพิ่นจะง่ายนะทุกปีนี่จำได้เตะละทุกปีนี่มันได้เตะเราวิทยุมันได้เตะออกวิทยุครับเพิ่นจะง่ายละไปจะง่ายไปออกอย่างตู้เย็นหมดก็สดไปเคียงสักฟ้าบ่กะวัดบุญยวาดอย่างนี้พออาหารเสาสูงๆนะครับเพราะมันอยู่กลางเมืองมันรบกวนกับการบินมันไกลกับสนามบินเที่ยงบินเวลาคืนมันดังยังไงเวลาคืนมันก็ดังเอาทักกันใหญ่แล้วนี่เหรอถ้าโบอิงใหญ่ๆแล้วนี่แฮมเพราะได้คอยว่ากุ้มเต็มมาสั่งว่าสเปียว่าจะง่ายเพราะว่ามหาลัยสูงติดข้อค้าบนอาจารย์ครับอันนี้นะแต่อาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางเหนืออาจารย์นพดลว่าเอาไปไหว้ปุ้นมันไก่ครับจะขอไปไหว้ปุ้นบ้านบรรพตสถิตจะได้ตัดเสาลงแหมน้อยเพราะว่ามันอยู่ดอยอันนี้มันสูงครับไปหมุนเสาหาขึ้นอันนั้นพอทีวีแต่เล่มเดียวนี่นะตัวเป้เปิ่นถ่ายไล่สดออกไปเปิ่นฟังแต่กับนี้ฟังเลนกับนี้วันนี้2 ธรรมาสจริงๆว่ามันสั้นอีพ่ออีแม่นะการนักก้อนเนี่ยเพราะว่าพระเวสสันดรเข้าบ้านเข้าเมืองแล้วลูกจะเล่าแค่ที่ว่าพระเวสสันดรเดินต่างจะปิดเข้าบ้านเข้าเมืองจะได้ใส่ฉลองพระโอษฐ์ฉลองพระองค์มันก็ว่าไปสปะสเปดพระโอษฐ์นั่นเป็นห้องปากปุโรครับเดี๋ยวจะมาดัดเคี้ยวเองกันบทหนึ่งนี่นะครับที่ในเรื่องทำบทจะได้เล่านี่มันเกี่ยวกับของครอบครัวของเป็นสันดอนเพื่อนนะโลดตะกี้หลวงพ่อพันเตศเจ้าคณะอำเภอเมืองปานก็ร้องเจ้าคณะอำเภอครับเพื่อนละมดเดือนนี้พระเวสสันดรได้อูเจรจาตกลงจะปิ้งกันในทำพวกเนี้ยนะครับปิ้งกับหูกันพวกเนี้ยเราจะมีอันอย่างเล่นกันมันโอ้บนมีเพียมมหรสพปุโรโดครับผมศพไผ่มหรสพคือการแสดงครับผมเขาเรียกว่าศพเขาเรียกว่าตายถึง6นำใจกันโอ้กระคืนแล้วรถตะกี้
อ๋อมหรสพคือการเล่นรุ่นเลิง ครับผม ค ม รับ หรสพคือการแสดงเนี่ย อูล่ำเปียงเหงา ครับผม ล่ำขาวเปียงไหม ครับ จะวิทย์ต้องไปจีโฮมบ้านคามันไก่ น้ำกำได้อาบเมื่อนึงถ้าไปถ้ามันหนาวแต่ข้ากำอาบนะเก๋ ฮะ ข้ากำอาบโหลดข้อสลีตีนดำอย่างมัน กูก็พอแล้วพอดู โอ้กันจังว่ากับตะว่ากับพระเจ้าบรรพัฒนาจะมีงานประเวณีสุนเต่าพอจะควายเดินแปดในตีนสุมาตร โอ้ไปว่าไปเตะควายเดือน8ตัวกูอินดูควายอยู่หันแล้วเนี่ยแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาบาดดีๆข้าขึ้นกราบแล้ว ครับผมอำเดือนเขาจะขึ้นน้ำโมนะครับ ลำดับไปฝักเล่นเป็นกรรม ครับผม เล่าลำดับเป็นข้างๆอ้าว ครับ ตัวปีขึ้นเลยทำน้องเจโฮมนะเจทำน้องปู่จมดวง ครับผม พอบ้านเฮาเจปู่ชักจมสักดวงเจโฮมปันอูไปแหมอย่างหนึ่ง ครับ ถ้าอูเจโฮมแต่อีปล่อยอีแม่ฟังหมูเหลืองสักคนเก๋วันนี้ไปก็เตะท ไปกันไปจะได้รถไปคนเดียวเดี๋ยว ำไปคนเดียวเข้าไปต้มไหนกะ รถไปบ้านตะกูยังลงนัด นี่คือสำเนียงเจโฮมอีปล่อยอีแม่ แม่ครั มา บ ตึ้มถ้าเราเหลียวไฟไหม้ก่อฮกก่อสร้างกันนะครับ ตึ้มตันเขากลับมาในเมือง ครับ ปนอูจ้าเขาก็ต้องอูจ้า ขนาดอำเภอเจโฮมนี่ยัง2สำเนียงก่อนนะครับ เจโฮมสายใต้ก็แหมสำเนียงหนึ่งแม่น นั่ บ่ นแม่นครับ ตัวพี่อยู่ด้วยกันกี่ตนอยู่ด้วยกันเป็น7เป็น8 นั่น สำเนียงเบิกก็มีประวัติ สำเนียงมีหลายอีกหน่อยแม่การเตะทำเนี่ยของลำปางเนี่ยเขาจะลำดับแบบจู่ปู้จุ่มดวงอย่างมดได้ ครับ เจโฮมแหมทำน้องเมืองปานแหมทำน้องหนึ่งตั้งเมืองเงาเป็นแหมทำน้องหนึ่ง ครับ เพราะการอู้เป็นแบบเหมือนกันตั้งเมืองเถื่อนแล้ว ผมไปถาม ตั้งไม่พริกแล้วเป็นอู้จะได้อะ ประกาศอู้แหมยังหนึ่งบ้านผมมีปงออกปุ่นเป็นคนลูกตั้งปุ่นมาอยู่เหรอ คนตีไหน มาส่งเข้ามาหันใส่เขาคุดจิกกุงในวัดใน อ๋ เขต อ นั้นเด้อ คนเมืองเถื่อน ครับ ว่าจะได้อะ คุดใดมาคุดลุ่มไว้นี่ คนจีกูไม่ว่า เนี่ยครับเปิดกระดึงตักไปสำเนียงเปิดนั่นเล อ๋ ย อหน้าครับ อย่างกับทางเฮานี่ฟองกะว่าทำน้องมาย่ำแห่ ครับแล้วพองก็มาแต่คณะ ฟองกะว่ากบเต้นแห่ ตั้งบ้านเฮานะ ครับผมมาสูนกันด้วยไกลเป็นมาย่ำกบ ถ้าเวลาห้องขวัญแหมทำน้องหนึ่ง ครับ เวลาตีดกลางภาษาแหมทำน้องหนึ่ง ครับ ถ้าเวลาตีดเดือนยี่แหมทำน้องหนึ่ง อ่า เจโฮมมันมีหลายทำน้องอีกแม่ อีป่ะวันนี้เอาครบทั้งหมดนะครับ ครับขึ้นเลยกับว่าเลย เดี๋ยวผมจะตั้งนโมนะ ห้องไม้ก็ได้ห้องกวนฮะ พร้อมกำพร้อมที่อาสถาทั้งหลายเอาเนาะ พร้อมแล้วอีแม่ใส่ละลายเช้าอ่ะ เอาเลย นะครับ ครับ ไม่นี่ก็ยังได้โคตรหามก็ กระเปิ่นดัดได้รถตุ๊พี่พอกลางลำไม้มันเอาใกล้ๆปากอะ ก็เชียงเตี่ยนด้วยพี่เขามันก็รับทำเลย เพราะอย่างอื่นขึ้นตาฟังเนาะ ต้องจุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สู้ตัวมหาสันโตปินตาราสันติงาสาลาปัตโตละอิมังกาตามหาลำดามาลำดาธรรมเทศนามาหลอดถึงนิยายอันวิเศษจาห้องเหตุนาก่อนการส่วนว่าพระนักธรรมตนสักสวดเวทสันตลาลาดบัวบันไดยินข่าวสารสู้พระวาทอันนปจาราตาไหวเมืองเพื่อเฮือตนบุญเรืองเลิศแล้วเมื่อนั่งเต้นแก้วคันท่าสาทานตามโบราณข้าติญะจัดเฮือเป็นเต้าราชปอสองเต้าเพียงป้องจากกับเต้าตนป่อเก่าโดยต่อไปหลังว่าข้าแด่พระพิตาที่ลาดขอเจิญพระบาทบรมนาถดาฟัง ปังเมื่อข้าสาเวยลาตามคติญาจัดกองทำตามโบราณกรรมอันจอบบ่อลักเลี้ยวหลบแต่ดีลีเยี่ยวว่ามีตูดคานี่มีความเขือกพอเฮือจังเผือกเป็นตามบ่อใจการอันไพรจังดีปากจ้างเกี่ยวหัก
เป็นของเราเกิดมาเตรียมเงารวมค่าปานหยาดฝ่าลงมาบ่ใจจ้างพระญาแต่เก้าจ้างเกี่ยวเก่ากับเมืองหากเป็นของเพื่องขินคอยเมื่อมันน้อยเกิดกับมือดังลือเขากระโปยมาเกียบจะซุ่มเสียดบ่อนิยมเจ้านี้คมเมืองนอกบ้านน้อยบอกปันนาจังลาคุณเสนามัดประจาราชเรียงไล่และนาหาคุณนายทุกหมู่มาสาสู่สะสนมาละล้นละหลักขับมาข้าผากจากเมืองมาอยู่สาละเถื่อนทองมาเปื่อนคาพี่น้องหากกันมาจำศีลภาวนาเสพสร้างในละประเทศตาตั้งดงนาเหลือดังเลือป้อยอมาราธนาคาปิกเมืองเหล่าเฮอเป็นเต้าเก่าซะเวยเมืองคายินเครื่องใจจ้ายินผิดเพิดหน้าแก่ฝูงคนขอพระปิตาเอาปนมือสัวตีเต้าอยู่ซาเวยรมก่อนเตอตาโตในกาลานานตาว่าพญาสนใจนารินได้ยินลูกกล่าวใจร้อนเผาดังโอกเต้าทะลุงยศจูดาวจากเฮือเต้าโอลาสาเฮือมาขอเสียยังโตดอันน่ะได้โคดกาตำพิษในละบัวมิดโลตนลูกยุงตันถูกเก่ากรรมมาว่าแลนาดูลาลักลูกลักแก่พ่อเฮยพ่อนี่ไก่พ่อนี่รากากาศจักปัญญาเหตุว่าได้ฟังสุนซอปินกำหม้อแห่งเจ้าเมืองใดครับบุญเรื่องเจียนจากมือใดปัดผักเมืองมาพระพุทธากะบ่มีโตดปอมีโสดกะทำผิดเป็นทุรจริตละอันใหญ่สิ่งมีใจจักดีเฮือเสียสีตากลวงแต่ตุนลูกเป็นดีถูกแก่คุณตั้งลายดูลาลูกรักบ่อันว่าลูกน้อยหนอยิ่งใจเกิดเป็นสายสืบเจือเป็นนาทีเอื้อแก่วงวานหย่อมบันดาลยังตุงโตดอันไรสดกลางวนอันถึงต้นพ่อแม่พี่น้องลุงตาตั้งหน้าเอาป้าปู่คู่บังหมู่มิตรสหายแม่นควันตายก็ลังว่าตายได้ละลูกปองามแม่เป็นกุญจืนเจ้าตุนบุญลูกปอสิกสร้างเกิดนาก็กินเมืองโยดบุญเรื่องดังเก่าปิ่นเต้าเราสองตีเดตึงข้าแด่พญาพ่ออันเทวราชบัดเดียวนี้พ่อประกาศซึ่งสังจาได้ครับลูกมาอยู่ในป่าบัดเดียวนี่เล่าป้าหลีปนมาเอาป่อเอาปิกเสียเตอพระบิดาเอ้ยโอ้ลูกเอ้ยป่อกระสุมหมอกป่อกระสุมม้าแต่กระตอนนั้นเจ้าบ้านเขามาบอกไอ้ป่อนะป่อมาสู่ม้าลูกนี่มันถูกป่อก็คือป่อสิ่งที่พ่อกระทำป่อคิดว่าถูกลูกก็คิดว่าถูกของลูกคือตันบัดเดียวนี่ไม่เอาแล้วรีโพนทั้งหลายป่อเอากลับเถอะโอ้ไปว่าจะนั่นลูกเอ้ยถ้าลังจะดีคือตายก็ตายลังจะดีคือเกิดก็เกิดบัดเดียวได้ขอความประเสริฐในจิตในใจลูกจุงย่างฟังอีพ่อให้กำตึกเอาฟังกับฟังป่อเล่ามาสันใดบัดเดียวนี่เดียวนี่นะจ้างติดตัวเอาไปร้านนั่นปุ่นก็เอาคืนมาแล้วจะอันกะเสด็จพ่อมานี่สาวสังวังโอ้นี่มันกวางเด่นเดียนะพ่อโอ้รถต้องลุ่มนะลูกงูงวงปอกซอกอันนั้นมันจ้างไฟกะโอ้อันนี้จ้างเบิกมาตานแล้วนะมาคือแล้วขาวซูนบุญถ้าจะใจโอโม่อันนี้เนาะแม่นรุ่นนี่นะจะไปย่างให้ได้ไฟวาบสักเม็ดแล้วก็จะได้มาถีเจ้ามาถีเจ้าบัดเดียวนี่ผัวแห่งเจ้าเวสสันดรถึง10กำปิกสาวกำปิกกูปอดได้อูแล้วเดี๋ยวนี้พนางอูครับเวสสันดรแห่งกำเตอเสด็จพี่ไปครับว่ายังไงพระน้องนางมาตีเอ้ยปิกกำปิก
งวันนี่นะเจ้ากษัตริย์ตัดเลี้ยวขึ้นคำว่านางเอ๋ยนางจะไปให้ไปห้องตะกี้ให้ละสลบไปละรอบละเนี่ยนางให้แหมนางสลบหมอโรงพยาบาลกับปิกนะตะกี้นั่งอยู่หันนะปิกนั่นนะฟังตัวเจ้าเปิดมาถามเจ้านะเปิ้นถามว่าได้มาทีเอาที่หักเป็นเลียดแล้วเป็นไหนเป็นใจหยังฮะผมเกี่ยวหมากเดินไปขายหันเปิ้นเรื่องว่าผมเลียดออกนะมันถามตัวเอาน่ะไปเข้าสวนมันตะกี้เจ้าถ้าจะประตูตุบปากแกนะป้าใจมาทีเอ้ยเจ้ากูปีนี่ตึมไปละสันว่าตีน้องจะมาอยู่ที่กูปีน้องว่าใครมาเดี๋ยวนี้กูปีมใครปิกแล้วน้องจะปิกกันแล้วแต่พ่อปอกกับมาฮับแม่กับมาฮับลูก2 คนนะตามองแมงๆนะกันหาเฮ้ยครับจารีเจ้าโอ้ไปใจยังตั้งปีนจารีปวดใจครับจำเป็นกับเสียงเดียวลูกดัดกันเอามีไฟแล้วรอดเดี๋ยวนี้จะได้อีปูปนป้าอีปูมาอย่างหยังลูกป้าปูมาอย่างหยังมาป้าอีปอปิกบ้านปิกเมียงป้อมปิกลูกป้อตัดสละแล้วกิเลสป้อมมีลำเดนี่ป้อจะเอาฟังกำนาคืนหนีปานอย่างเดียวใจนี่จะป้อร้องเกิดพอเตอประจานนาลาดบนมูลถีปจะอยู่อย่างไรถึงวันนี้เปิดอะไรหาอีป้อตั้งแต่เปิดไล่อีป้อปิกบ้านเปิดสำนึกคิดมันอีป้อนั่นความหักของลูกก็ป้อเริ่มบังเกิดขึ้นมันก็ด้วยแม่ครับผมก็ลูกว่าประจานลาดเอาให้เหอะเปิ้นเคยได้ปอปิกปออูสิแหลมปอแหงหรอกแน่นอนครับอูของปูนี่ปอแหงปอกับลูกอูกันขจ่างไอ้ปล่อยแม่นั่นก็คนเฮาอยู่เฮียนเดียวกันแม่ลูกกับปอกับแม่มาอูกันตึ้มม่อนแม่ปลาครบเล็กครบขังเวลาลูกของเฮามาอูลูกสอบได้เกรดดีก็ย่อมมีกำลังใจแม่ลูกได้เส้นใช้ปอกับมีหน้ามีตาอันนี้ลูกเอามาอ้างว่าจะได้ก็โอ้บัดเดี๋ยวในเจ้าบ้านเจ้าเมืองเอาไว้ให้ป่อแล้วนะไอ้ป่อมต้องมืดต้องโคตรเนี่ยสักอย่างจ้างต้องคือไปเตะป่อเปิดกับมะขืนแล้วตะกี้น้องกับขี่จ้างตัวหน้าม้านะตุ้มพระเวสสันดรใจตกล่ะโอ้ลูกเขาอูเป็นกรรมคนอูละอ่อนแต่ว่ามันซื้อนี่อูจ้างเหี้ยเลยดีใจจะได้เดี๋ยวนี้ป่อจะเอาผมปิกนะครับปล่อยเอามึงไปกับปะเตอะไปเป็นนี่แล้วแม่พุทธดีแม่นั่งหันแม่ย่ำปากแม่เมาให้หันแม่พุทธดีแม่กับอกแม่ไปให้พอโลขี้มูกไหลเอาหูดังนะแม่เจ็ดเหี้ยน่ะอะไรออกปากกับคิดถึงนี่ปฏิบัติแต่เล่นปทายถอดโซดนะเก๋จะมาเด้อเขาจะเล่าขวัญทั้งเฟซบุ๊กไล่เลยฟ้องเขาว่านะปู่จมดวงจมดอกขนาดมาเดี๋ยวนี้ถ้าว่าแม่มาหับพ่อมาหับลูกก็จะไปสันใดล่ะตกลงกันละตกลงกันแล้วมดแต่นั้นมาทียังโศกเศร้าอยู่นะตัวพี่โอ้ก็ยังว่านะก็มาอยู่เพ่กับรักตรงนี้แล้วกับจำเป็นได้ติดตามพระเวสสันดรลำดับไปว่าอีอะมหาสัตโตส่วนอันว่ามหาสัตเจ้าตนองอาจแม่นได้สาเวยลาดสมบัติเจ้าล่อจักจัดนกรรมจากรรมเก่าแสงมาเหล่าแก่ปิดตาส่วนว่าพญาสันใจคาติญาจัดสัมมารัตนธนายังบุตตาลูกน้อยเก่ากำถ้อยอ่อยกำกวนเมื่อนั้นอามาตตั้งมุน60,000นาจ้อยจืนนะทุกคนเกิดมาเตรียมตนพระบาทเขาละก็หูลับหลาดละนิมนต์อันเป็นมงคลวิเศษสูงเก่าเกตลาราชาส่วนพระบุญนาตนสักสวดก็เก่าวาสีนาดว่าดูลาดูลาเสนาจืนจอยสู่จุงยังก่อนทาลาอันว่าบันนาสาลางานนี้วิเศษปะเดตต้องวงโกดปิ่นตีกลัวมาโอดอยู่สร้างมากังมังกิเลสภาวนา7 เดือนนาทาลานันสาลัมอยู่สร้างพรำปรารามีญาณนาตันเจ้าจะตันเจ้าจะลีสีสะอาดกับนางกันหานาดดวงดีตั้งนางงามาดีสลีอ่อนนาแก่เจ้าฟ้าขุนอินแผ่นดินด้านไหววันสะตันลันไปมาพระราชาถวายแล้วเต้าตุนเจ้านาลินก็ปะทักสิน3 รอบไว้นุบนอบอำลา
ปัจจังกางติดต่อไหวมาหล่ออาสลุมจ้างตัดผมผู้ชาราดก่อมาเป่งงางเก้าราดลาจาโมเสนาเลพัมมาจบผิดก่อมาสุงกิจราชานามอบมาหลายป่าเพศให้เงินนะมากมานาให้คำทาลาพร้อมหูให้เกี่ยวโมอาสาสีปลาดับดีวิเศษเป็นเต้าอีกลาจาดังอินทาแหล่งลาสาเวยฝากฝ่าเต้นนสวรรค์เลนาส่วนอันว่าพญาเวสสันตลาลาดบัวบันชำระองค์คณะเก่าเกตทรงผ้าปิดปืนคานเครื่องอาลังการสุบสอดแล้วละสะไปดับแก้วสาลีกันใจลังสีใสมาหมาบคาซึกอาขาบคืนวันขี่จ้างสานตัวใหญ่งามแต่ใจสามานน้ำมาดหัน60,000นาจ้อยเจือนเจียงคันเป็นปาริวันเวทลอมเห็นแห่อ้อมท่าไหวปอนว่าพระเวสสันดรโดนองค์ศักดิ์สวดจุงมาเป็นเจ้าอาจสาวุยเมืองยิ่งละกว่าเก่าแสนตีแดดเดินตันจะปั่นยังสัทธาละเมียซองสู่ผ้าน้อยนาดใดชาเวยรัดเมืองขวางลำพึงถึงปังลำบากชาเวยทุกหยาดในภัยในกาลาเมื่อก่อนเจ้าก็อ่อนยินดีสมบัติสีงาสมบัติสีอันตุนใดเจ้าจริงใช่ไปติงงาไปตีกองใจกระปกเปล่ากาวเล่นมาห่อลาศพเพื่อดับทุกสุขไม่ในแขวงคุงวงโกดนากีลีเลนาในขณะนั้นเวสสันดรหับขันนะโลดที่แหลกตื้อจำหับโมเสนาอามาตย์ขาราชมุตรีเอากำดีเขาใส่ปิกเตอร์นี่ดับสกันสลีกันใจกับมีนี่นะจ้างเผือกแก้วกับมานี่นี่ไปเตอร์พระเวสสันดรจำเป็นได้ไปจำเป็นได้ไปก็ยังว่าอยากเป็นหูกันแล้วมดกับเจ้าหน้าที่พนักงานผู้สามาละเสนาพรามมวนหมู่เข้ามาจูมัดจุกหรอตะกี้ที่มาสั่งตัดผมตะกี้น่ะนะสั่งตัดผมที่มันได้ทำบ้านลูกความจริงแล้วถ้าว่ามัดผมเป็นพรามถวายเป็นราศีเป็นมัดงอนไม่รู้พระเวสสันดรยังอะไรอยู่ศาลาอยู่หรอกศาลาอะไรอยู่อาสลมพัตศิล7 รอบ8 รอบตากระชาติพอหากับอาสลมเล็กๆโลนั่นหลักคำนั้นโคตรตั้งหลายเปิดห้องพระเวสสันดรลืมตุกอ่ะมาอยู่ในป่าในดงเหมือนโลกโมโหจริงๆยังได้กระติงได้ทำว่าตะกี้เนี่ยผีกองใจปกเปล่าเพื่อเล่นมหรสพเพื่อดับตุกโศกไม่ในแขวงวงกฏนั่นแหละโดปากันละจังจ้อยจังซอกับมาโหลนักดนตรีหมู่เฮกับมาโลกสมัยตะก่อนมันจะมีดนตรีมียังเดียวโอ้จะมัดนักร้องเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเมียแม่นเอาดนตรีจังว่าสมัยตะก่อนกระตึกแงกก็ไม่ยังฟังแห่เหี้ยเสลอซอซึ้งปากละนาดเนี้ยเอาแห่ขนาดไหนไปโอ้เพชรจีดีสาวโอ้เพชรจีดีสาวโอ้ปนมาขันแล้วปนติดงานวัดบุญยาวาไปไม่ได้ไปจะต้องกับมาเนี่ยรู้เอามาขันแล้วกะแต่หมูเฮกับมีเนี่ยหมูเฮกับมีหมูกล้องหมูกองเนาะหมูกองมันก็เตรียมพร้อมมาแล้วโลอันก็เฮกันจ้อยมีซ้อแล้วมีก็จ้อยซ้อมีก็มีไปได้หยังครับก่อมือนางลืมงานพระเจ้าอยู่หัวล้อโอ้โดงานเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เราต้องมีซ้อนี่ขนาดเจ้าอันอย่างก็ฟังก่อนนะที่บรรจัดไว้สักการะส่งก่อนเนี่ยเจ้าแม่อย่างก็มึงก็มาถามจีนี่กูกึดจืมออกเอาตันฝิงมึงโหยังน่ากับมาติดอย่างหิมปากเลยเมียร้องไห้เลยเกิดพระดิบันไหวกันวางก่อนเลยไหวไม่ย้ำหัวด้วยไปเอาคำบอกเกิดมาเป็นท่าลืมมัดอันนั้นเป็นยังแต่งจ้อยแต่งซ้อนในพระราชวังเนาะเจ้าดาราล่ะสมีโตเอาจ้อยเอาซ้อไปแถวกรุงเทพปะโลกมาอยู่ไว้กับเป็นคนตังโลกหมูจ้อยหมูซ้อลูกซ้อมีหลายอย่างโลกไม่ซ้อยังฟังซ้อปีก็มีลองนั่นก็มีแล้วยังเฮายังลำปังนี่ลองวังนะมันลองวังลำปังกับซ้อปีน่ะเพิก1 ปีเพิก1นั่นมีหมดอ่ะแล้ววันนี้ใช่ไหมมีปีฮะ
มันนี่มีปี เอาจังซ้อหน่อยมาจังซ้อกับมี สูนักอ่ะ อย่ามาเตะคาดิบ พอจะได้ขจำสูสอนซอ โอ้โหก็ซ้อมีกี่ทำน้อง มีกี่ทำน้อง ซ้อนี่โดยรวมเนี่ยมีถึง13ทำน้องโดยแยกออกไปเห็นเป็น15 16คน ก็มันมีอย่างของตั้งเก้า โอ้กับไปมาเปิ่นมาฟังเตะจะมาฟังซ้อเก๋ โอ้กันว่ามาแล้วกับกันล้อฟังกันนะ นี่ตังจังไหมจะปุ๊ละไม่เงี้ยวพ่อหมาม โอ้เงี้ยวนี่ผมมัก เงี้ยวขนมเส้น แต่เหมือนมาเฮียนนี่กับ ซ้อเงี้ยวใครฟังซ้อเงี้ยว ฟ้องซองเงี้ยวอ่ะ อาจจะลำดับลำได้เนาะ มันมี13ทำน้องขอทำน้องละร้อยตุ๊ปีวางให้ผมเลยทำน้องละร้อย13ทำน้องได้ลงปัน3น่ะกุ้งกับน้ำมันปะเจโฮมอ่ะ ห้องฟังเหรอปะ มันจะเอาเป็นร้อย อาจจะฮึซอจะได้ว่าจะได้ตุ๊ปีปีกับมีมันมีปีกับสลาแห่ฮัลโหลบรรจุข้างนะ เอาสมมุติเอานะสลายแห่5 วันละ สลาแห่เฟ้งเงี้ยวเนอะ นั่งมาทีเศร้าโศกเสียใจอยู่ในป่าโลกมันจะได้หมดเด้อ ว่าแต่ก็เอาแต่ละหันก็ เอาแข่งแหมน้อยงานก็จะรับพอสั่งการเสร็จเสด็จนาเคินจ้างสารเทวดาบนสวรรค์ยังปากันนะลูกฟ้อนย่ำช่อยคือมุดันซุยพอเอาว่าได้ยินเสียงกองเสียงกองเสียงสนั่นต้องถึงเมืองบนสวรรค์พญาอินตานั่งไข่หัวข้าเจ้ากุมารได้ป้าป่อเจ้าทรงทำนาแม่นาสั่งเทวบุตรเทวดาฝุ่ยดอกไม้เข้าตอกอีล่อผุยดอกไม้เข้าตอกเป็นผลหักแก้วเองนะเรื่องมันพิษอาพาธไปเมื่อเป็นเรื่องเก่าเรื่องหลังลูกจะไปจำเวทสันดอนลูกลาเสด็จขึ้นเมืองไปอยู่กับพ่อฟ้าลืมเสียเตอลูกลาเรื่องในดงในป่าลืมแล้วเนอะปวดเนอะหนอนายกึดไปแล้วละเหมือนดังลับฝันไปปีเข้าสู่เวียงใจละบ้านเฮาดีกว่าปิกแน่พ่อเฮ้ยแหละน้องเลยปอไปเอาหนักน้องปอกระสาทิศได้หรออ้าวจอดโน้อย่ามาเกิดรถเมล์สั่งย่างไปจำย่างนะพ่อละอันนี้สาธิตล่ะเนี่ยสถานทั้งหลายมันก็ไม่อยู่หลายอย่างหรอกก็มีแห่นโมเนี่ยรอสมัยตะกอนในโลกให้โลแม่มาทีมันให้โลพอในทำบนว่าจะได้ต้องปีร้องว่าพอล้อมเจียนนี่มันต่อดีรอนั่นมีสปะเหรอครับวันนี้ครับพูดสติมปีโคส่วนว่าพุ่นสาดีตุนไว้เว้นฟ้าก็เลือกแผ่นผ้าพื้นเป่งอากาศเย็นคำแดงปิ่นขนาดกวนเกษะไพราชเคยท่ารุงแวนทำรุงสุบสอดตั้งแก้วสอดดูดีงาส่องแสงสีใจจ้าสมแก่หน้าแม่มาที่พูดสดีแม่เกี่ยวแต่งเลี้ยวใส่สร้างอุบคำมาคือเศร้าจำน้ำเส้นเล่นใจไปก็คือเกี่ยวแก่นไทยมาทีนาจริงไขวัดท้าผ้าพื้นเป่งแม่จริงใจไปท่าไว้แก่แก่นไทยมาที่สุ่มนางดีใจจ้าเนี่ยถาลุงพาเนี่ยดูงามนานแลนาส่วนนางโพธสันติตนแม่ได้ถวายแก่นางละมาทีคือหมากปัดคำดีไหลแหลบละประดับโดยซอยสั่งวันดูเจียงขันใจจ้าใส่สองหน้าจำนำเกิดคำลองบาทควันนักแก่นางนัดละอุดมส่วนนานางละนมคำขาดแก้วมุกหมาดขาดละสะอิวปิ่นของแป้งนาดปิ่นลูกสะพ้ายหักเกยทรงไป
ประดับองค์เฮอตาหลอดอย่าเฮอข้างหลอดหลอดไหนตำเปิ้งใจจะใจแก่ลูกสะไฟมาที่แลนาส่วนว่าเจ้าสาลีสันใจบ่มมานัดเฮอโอกาสแก่มนที่12โคเพนีสักสวดเต้าแล้วก็เฮอราดรางวัลแบ่งปันกันหลายสิ่งมาหอละศพยิ่งกว่าเมืองสวรรค์นั่นแหละมีสปะเรายุคนั้นมอบพามาทีพุทธดีถามโอ้พุทธดีค่ะมาอยู่ในป่าในดงเนาะลุงเนาะค่ะพากระหมองมดค่ะแม่อูเมียงลูกอุดเลยค่ะก่อนก็ว่าตัวอย่างแย่รถสมัยมันเดียวค่ะผ้าหนังเสือนะแม่ว่าปดออกเสียเตอะเอาออกแน่นอนค่ะแม่ก็แข็งกับดับซอยแสงวานปาดลิ้นคำกูสิงกูยังลวกลุงออกจากทะลุงเป็ดละสีมดสายตั้มหักเป็นเจ้าฟ้าล่อเอากาบนี่เขาใส่นี่สดาเอาเด็บดอกเงี้ยลูกเฮ้ยเต้าซุปวงผมวื่นขึ้นปัดเต้าดอกยังเฟืองเม็ดเท่ามัดนี่นั่นพอเป็นลักษณะของเจ้าฟ้าล่อฟ้าใดมาผืนใหญ่เอาไว้ปาดเกิงตุ้มเกิงไอ้ยานั่นลักษณะของปืนล่อเมื่อได้ทีขี่อาบองค์สงเกตแล้วป๊อบขี่จ้างสารชื่อว่ากระจ้างเผือกเกี่ยวปัดใจเนี่ยนาเกณฑ์จ้างแผ่นดินเย็นที่ผูกที่3นะคะได้จ้างปีเขินขันนั่นเริ่มเข้าบ้านเข้าเมืองแล้วลูกคนตั้งหลายกะว่าพระเวสสันดรเข้าบ้านเข้าเมืองมาละสูขจายไปฟอพระเวสสันดรเด้อปูนันหานขังอยู่หันเจ้าโจรลูกถักปายสามากันเป็นจะได้ฟังไปเกิดฟอโอ้ลงมาได้อยู่นะเนี่ยนะเกลียวเข้าอยู่จะได้ฟังก็โลนกับสวะเกลียวกับไข่หันพระเวสสันดรไปอยู่กี่เดือนกี่ปีไปอยู่เขาวงกฏแม่มาเราเกิดวัตเตอร์ปิกมาตั้งเตียฟ้องเข้าห้องน้ำอยู่นี่อย่างกลผมได้ล่างเสียงอึ้งอังมากันหันมดเราเกิดวัตเตอร์แลบล้นเราเกิดวัตเตอร์คนได้กลับไปพอไข่หันพระเวสสันดรเข้าบ้านเข้าเมืองโลนั่นเมื่อกำนันเมื่อเสด็จเข้าบ้านเข้าเมืองคนตั้งหลายต้อนรับด้วยอันหยังผ่องทุปีโอ้ยุคเก่าปนนึงแขวงจุปาโลยากาอย่างหงตานเนี่ยเงาเหยียดด้วยหนทางนี่โอ้บ้านได้ดีภาคขบวนจักรายนั่นมียังฟ้องลาบแปงขลาดเจ้าวัดดูปูเก้ากล้วยดูใส่เก้าอ้อยดูแปงนอน้ำเต้าแต่งวางงานมดของกินจิ้นส้มป่าตายมีงานมดมีกุศลซุกกล้วยดิบมีหันคนใดมาบรรอยู่ในป่าคนหลายโลแม่นไปเลี้ยงหงตานหือเสียงตัวพี่คนจะมื่นอักโขเพนี้ก่อนป่ากันมาเดินตาเดินตังคนตั้งหลักไก่เฮพระเวสสันดรเขาบ้านเขาเมืองอย่าในหัวในเมียงกระจัดมหรสพล้อห้องฮับโดนั่นคนตั้งหลายเล่นอันยังฟ่องสมัยในทำบันว่าจะได้อ่ะยุคเก่าในเขาไปฟังในกาบทำนักก้อนเก่าเตอะฟ่องกันเล่นฮกกระดงเจี๊ยบแม่นฟ่องก็ว่ามียังฟ่องหัวล้านจนกันลื่นเหียบุโลดูนี่เป็นมายากลนะลื่นเหียเลยนะยักแหละครับผมฟ่องกับลื่นดาบดูโอ้โตฟ่องกับจนกวางจนจุงจี้เห็นดูจุงจี้ไปจนตัวพี่โอ้มีกะเจี๊ยมันบุญพุ่นโอ้มันขุดห้อง2 ปางโลเป็นอย่างเพื่อเลยคืดนะเก๋ก็เปิดกันดึงจนกันนะจุงจี้เนี่ยคนตั้งหลายกัดสังสรรค์กันกัดตัวพี่น่ะครับอันนี้มันจะจบเลยเนี่ยเราทำพวกนี้มันสั้นขนาดนักเนี่ยแม่อู้เห็นหน่อยครับผมขนาดนั้นคนตั้งหลายกัดสังสรรค์มวนเล่นโลอันว่าโมเสนามะลิกามวนหมากเต็มทุกภาคหิมะปานมีใจบ้านจมจืนตัวน้อยตัวใหญ่ก็จืนยินดีบ่ราวีเกียวกาบ่ทำโตดฆ่าเบียดเบียนกันแม่นนี่โดยเตจะทำเต้าตอดไม่ถีหลอดทุกจุ๋มเขายินดีทุกหุมตัวเล่นป่าหิมะปานเฮลูกหิมะปานมานะโอ้กระตั้งเก้าแล้วเขาจะเฮเพื่อเลยแล้วเขาเตะเพื่อเลยก็ว่าจะได้โอ้ก็ยังอันเนาะเฮปุ๊บปกติลวดจบกันเหรออันแสดงว่าโมเฮก็เฮไปโมเฮก็เฮไปปุ๋งทำเนาะโมติฟอนก็ฟอนไปผุดตรงนี้แจ้งโลพอเห็นหน้าเดียวมันได้เนาะครับลำดับนั่นเมื่อพระเวสสันดรเจ้าส่วนอันว่าโมเฮกับบรรเลงไปเด้อเพลงอย่างตามใจอันนี้บังคับอะไรนี่นะตะกี้ซ้องฟังหน่อยเดียวมันได้ส่วนอันว่าโมมาลิกามวนหมากเต็มตุกผักหิมมาปานมีใจบ้านย่อเยินตัวใหญ่น้อยจืนยินดีบ่ราวีเกียรติกา
บ่กระทำโตดขาเบียดเบียนกันโดยเตจะทำเต้าตอดไม่ทีหลอดละถูกจุมเขายินดีหุ่มกว่าเล่นในป่าหิมมาปานนุ่งตั้งหลายมวลหมู่ร้องสาสู่สาสนจับขาขาบนจิ้มไก่เหนือหมู่ใหม่นาโดยเมตตาธรรมมวลมากตุกตัวหากสาเทียนบ่ได้เบียดเบียนเกียรติกาบ่กาตำไล่ล่าหิงสาปางเมื่อพระญาวิทสันตาราเจียนจาจากงาจางวาดมาเมืองต้นบุญเรื่องสักใหญ่ก็แต่งใจไปหายังหมู่สีนาผู้ชาราดอันเต้าราดใส่ไว้แตนตาว่าดูราเสนาตั้นจุงรีบลีลาไปก่อนเราจักผ่อนตามไปตาคนนาติจะมาไหลหลังลาหมู่มาทั้งแถวไปหมู่จ้างใจเลิศแล้วหมู่ลดแก้วเก่งกดไกวตามมาจ้างลำเห็นเหละคุณนั่งเวตำกลางละเจ้าละจารีน้ำต่างไปก่อนกันหาแก้วหย่อนไปจอมเวทสันดอมจอมจานัดทัดนันหมูนังแก้วราดกันหาหมูนางมาทีงามใจจะไปทำหมูนางแก้วราดบาดทีหมูนางพูดสดีตุนแม่ไปจอมแก่ตันตั้งลายหมูเด็กใจไปติ่มหลังหมูไปกะสะสู่สะสุนติ่มขอกแดนจริงได้กันจริงกันอย่างนั้นแล้วส่วนว่าเจ้าสีพี่ไฟฟ้าแล้วก็กวัดเก่งพาผู้จ้าปากันมาไว้สาวว่าคาได้เกณฑ์ไทยจุมปูจุ้งมีสุขอติคาเตียงเท่าเอกกะลาดใหญ่เป็นเจ้าละแดนเมืองแดดเดอส่วนพระยาเวทสันตาลาลาดก็ขึ้นเหนืออาจสานามีบัณฑปัญญาดีเกิดคุ้งใจมองมุ่งถึงตานว่าวันผูกนี้เวลาการเมื่อเจ้ายาจกเจ้าเข้ามาขอกูจักยกย่ออันใดปิ่นตานด้วยง่ายจุกจ่ายปิ่นตานนำใจเมื่อนั้นปันนรกรรมศีลาอาจแห่งเต้าราดอินตาก็อุณหาร้อนละกระดังสำแดงเฮอเป็นเหตุแก่พระเวทสันดรอันมีใจวอนต่อเกิดละใจต่อถึงตานละพระอินจึงประทานฝนหาแก้วก็เฮอตกเลยฝนหา7ประการตกลงมาสะสานเสียงนางนั้นสะสาดตกละลาดาดเต็มคุ้มแลนาฟังเสียงละมีกองห้องกังวันฝนหาแก้ว7ละประการก็ตกลงมาหอมตกมาเป็นสายตกมาหลายตกซาหลอกตกตุกวันออกสำเพ็งขึ้นเนอเจียตกตั้งเหนือและตั้งใจตกไว้ใจละนาเจยบ้านลามีหันขนาดตกตั้งเหรียญบาทเหรียญ5ตกละจากฟ้าไปบนตกเหรียญ10 ผลปอมหมู่คนมีอยู่มีไหนแก้วก็ใส่พิละเป๊กหอนินลาบนลาผู้คนในคุ้มน้อยวัดว่าฟ้องแล้วก็เอาเข้ามาตัวห้องต่างโหร้องหลายทีโอ้ตัวเจ้าหูสะพักกับหิ้วพร้อมกันเด้อสันดานข้าบ้านข้าเมืองดูเขาเพลงซ้ำๆก็น่าฉลาดนะคนเฮาใครซอกแข้งละคนเฮาจะฟอดแล้วเด้อเอาซ้ำไว้เลยสักหน่อยเหรอเพลงมอนนะเอาเกือบเสด็จวนบน
อ้าวห้ามอองพอดีบนี่ออกไปก่อนเนอะผมจะฟ้อน อ้าวเนอแฟสันดานเข้าบ้านเข้าเมืองเนอ ขณะนี้พระเวสสันดรกับไพ่ผ้าประชาราษฎร์ได้ป้ากันแห่กันเข้าเมืองเลยนะครับ ยิ้มนี่ที่ตังเลยนะครับ มีความสุขความเจริญกัน มีจุ่มมีเย็นกันนะครับ เอาเต็มที่เนอะฉลากแฮเนอะเอาเลี้ยวเลยแหบสักหน่อยผมว่าเดี๋ยวผมขอมาดินิพิตังทิญาสังวันนาวิสิตจาห้องเหตุธรรมติสนานกลการอันบดับบดาโดยภากาทาวาได้48ภากาก็บังคมสมเด็จสารเด็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนเลย นี่เนอฉลาดเนอ หลังจากที่กันนครกันได้จบสิ้นเรียบร้อย ทุกอย่างพี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานก็มีความสุขอกสุขใจเป็นการส่งท้ายปีเก่าโดยวิถีไทยตอนรับปีใหม่2569โดยวิถีพุทธวิถีธรรมเนอะบักคืนวันที่31สวดมนต์ข้ามคืนเนอะอยู่ใกล้วัดนั้นก็ไปวัดหันที่วัดบุญยวาสนี่พระอารามหลวงเปิดก็จะมีการสวดข้ามคืนเริ่มตั้งแต่10 โมง 10 โมงเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นก็ขอถือโอกาสนี้จุ่มเนื้อเย็นใจสดสดีสลีใจยะมังกะละหลังจากที่ได้ร้องรำทำเพลงแห่แหนแตนแต่กันพกกษัตริย์ได้กลับเข้าเมืองโดยเพราะความปีติยินดีไผ่พระประชาชนก็ขอให้สงครามทั้งหลายให้ได้มดได้เสียงบ่ว่าจะเป็นการฮบเขมรฮบไทยตามแนวชายแดนก็คือมันมดมันเสียงเหียในปีเก่านี่จะไปมีมาทันซ้ำเนอะเอาละเขาหักกันแปลงกันอยู่เย็นเป็นสุขกำเดียวจะได้ประเคนกันเทศเมื่อประเคนกันเทศเสร็จเรียบร้อยจะได้ฮับปอนเมื่อฮับปอนเรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีปิดโดยหลวงพ่อพระครูอนุสาสวรธรรมจะได้กล่าวสัมโมทนิยกถากับพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นผมก็จะได้นำแผ่เมตตาไว้สาลาพระเจ้าเด้อเป็นขั้นตอนสุดท้ายเมื่อได้เป็นบาปเป็นกรรมที่ตัดนี้เสมือนหนึ่งว่าเป็นติกัลปนาเป็นติวัดของบุญยวาสวิหารนะครับจะนั่นตอนนี้ก็จะมอบเว้นประเคนไม้ให้ท่านดร.จิรศักดิ์บรรลัมครับตอนนี้ก็ขอคือสนุกสนานกันกันะครับเอาแฮเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เอาปอนทีเดียวยังครับเนาะครับขอเพลงดาวพระศุกร์ครับครับเพื่อเป็นการฟ้อนถวายถวยเทพพยดาเทพเทวดาที่ประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับเจ้ากลิงกลาดนะครับได้มีความสุขความเจริญที่พญาเวสสันดรชาดกพร้อมโดยกันหาจารีนางมาสีกับมาบานมาจองในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามีความสุขใจกันเต็มที่นะครับครับวันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับคุณพ่อร้อยตำรวจตรีนะครับศรีวัยสมวันนะครับกับท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญ
นักวิชาการวัฒนธรรมได้มาร่วมกันเป็นศาสนาพิธีกรในการอาราธนาธรรมวันนี้ตัวและก็ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชคุณหลวงพ่อตำรคูนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางนะครับแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงหลวงพ่อพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตเจ้าคณะอำเภอวังเหนือตลอดถึงพระมหาเถรานุเถระนะครับรองศาสตราจารย์นะครับดร.ตำรโคศรีปวรบัณฑิตรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตำรโคสิริธรรมบัณฑิตนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครูบาอาจารย์หลายท่านหลายรูปนะครับที่ได้มาร่วมกันจัดงานกับบรรดาแม่พี่น้องนักศิลป์บุญในวันนี้นะครับเพื่อจะได้ฮือนะครับประเพณีวัฒนธรรมเสริมสารการเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 คือมีความเจริญรุ่งเรืองคือลูกให้หลานสืบต่อไปนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับสัก 2-3 ท่านเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนได้น้อมถวายนะครับจตุปัจจัยทายธรรมก็คือกันเทศนะครับเครื่องกัปปิยพันธ์ทั้งหลายนี่ก็ขอให้เป็นบุญนะครับบัดนี้พระเวสสันดรและกษัตริย์อีก5 พระองค์พร้อมด้วยกับประสบนิกรชาวเมืองศรีพีได้เคลื่อนขบวนจากเขาวงกฏนะครับสู่เมืองศรีพี960 กิโลฝนแก้วฝนค้ำฝนบกคลพัดตกลงท่ามกลางของกษัตริย์ทั้ง6ปากันแห่แหนแต่นแต้เข้าเวียงวังคลังธรรมและในโอกาสนี้เราจะได้ถวายกันเต้เฮียกอนเนอร์ขอบคุณนะครับพ่อครูใหญ่เพชรเจดีสาวครับเราจะได้ถวายกันเทศเจ้าภาพผู้ปวารณาตนนะครับขอบคุณคณะศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีสถานที่จัดงานตั้งถ้ำหลวงวีรกรครั้งที่22ณศาลากลางเก่าหรือว่าศาลหลักเมืองกันเทศกันนี้นครกันนะครับเป็นกันรวมสำหรับคนที่จำปีเกิดไม่ได้และก็รวมทุกปี13กันมีทั้งหมด43 พระคาถาแสดงพระธรรมเทศนาโดยคู่เนื้อนาบุญคู่บุญนำพาสมณะศักยบุตรผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาตถาคตพุทธศาสตร์บัณฑิตมจร.วิไลสงฆ์นครลำปางนะครับพระอาจารย์ดนุพลมุนิวังโสนะครับศิษย์เก่าพทบรุ่นที่55วัดห้วยแหนหรือวัดตุปีเก๋อำเภอแจ้ห่มนะครับพระอาการพระธิการเสวตปัญญาวชิโรศิษย์เก่าพทบรุ่นที่55รุ่นเดียวกันนะครับตำบลแม่สงอำเภอแจ้ห่มซึ่งเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตเสน่กาหลงก็กดติดตามนะครับในทางเพจของวิไลสงฆ์นครลำปางซึ่งได้ดำเนินการมาถึงในห่วงเวลาที่เราจะทำการปิดงานบุญตั้งธรรมหลวงวีรกรครั้งที่22ซึ่ง
ได้ขับเคลื่อนกันมาตั้งแต่วันที่24โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้รับเมตตาธรรมอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานประเพณีสักการะพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศประจำปี2518 27 28ธันวาคมทั้งวันทั้งคืนนะครับโดยมีการเจริญพระพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนา5กันด้วยกันและจะมีพิธีสวดเบิก9วันนะครับว่าด้วยเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพียรบารมี30ทัศจนมาบังเกิดในภัทรกัปนี้เป็นเจ้าชายสิทธัตถะและได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าในพรรษาที่35พุทธเจ้าภัทรนี้องค์ที่4พุทธเจ้าโคตมะของเรานะครับเจ้าภาพผู้ปวารณาตนสักครู่นะครับตอนนี้กำลังเตรียมรายชื่อต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าภาพลงทานเจ้าภาพน้ำปานะเจ้าภาพจตุปัจจัยเครื่องไตรธรรมไตรทานเจ้าภาพกันเทศที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมงคลนามไม่ได้เรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามวัยวุฒิคุณวุฒินะครับเป็นงานของจังหวัดลำปางนะครับที่บันทึกในปฏิทินการท่องเที่ยวอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีทั้ง12เดือนเวียนมาบรรจบครบรอบในปีนี้ครั้งที่22ครับงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละกรจังหวัดลำปางมหาชาติเวสสันดรชาดกนั้นที่ปรากฏในตำนานพงศาวลีพงศาวดารตำนานชินการมาลีปกรณ์ตำนานพระเจ้าเรียบโลกตำนานของพระธรรมเทศนาพื้นเมืองล้านนาในยุครัชกาลที่6นามพระยาคือนาซึ่งเป็นรัชสมัยเดียวกับรัชกาลที่6ของพระรุ่งพญาลิไทยในโอกาสนี้ครับกระผมใครขอโอกาสนะครับเรียนเชิญเจ้าภาพนิสิตคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์ชั้นปีที่1จะรับเกียรติจากตัวแทนของนิสิตนะครับท่านสท.สมพลปิ่นตามานะครับได้เขาถวายกันเทศองค์ที่1นะครับและองค์ที่2นะครับขอโอกาสเรียนเชิญท่านวิสารนะครับตรีปรียรัตน์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการวิเลยสงฆ์นครลำปางที่ปรึกษาบริษัท SCG ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดนะครับและกันเทศกันรวมนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณปวีลิสาภาวะภูตานนท์ครับเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนานะครับและขอเรียนเชิญคุณนุงเดือนครับอินทิยศรัตนมหาอุบาสิกาเรียนเชิญครับคุณฟองเสถียรแสนจิตคุณพ่อเสถียรนะครับแสนจิตมหาอุบาสกขอเรียนเชิญคุณแม่นิตยาจินดาปลูกครับกันนี้กันรวมนะครับทุกๆปีเกิดมหาชาติเวสสันดรชาดกปรากฏในพงศาวลีทั่วทั้งแผ่นดินสยามประเทศภาคกลางเรียกว่ากรุงศรีอยุธยามีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมปี 2145 และพระบรมไตรโลกนาถนะครับอาณาจักรสุโขทัยปี 2025 ล้านนาจังหวัดเชียงใหม่พระสิริมังคลาจารย์ปี 2060 คุณแม่คำผ่านจอมคำขอเล่นเชิญคุณแม่ครับนิสิตชั้นปีที่1อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสท.สมพลปิ่นตามาครับรองประธานสภาเทศบาลตำบลเวียงตาลเรียนเชิญครับท่านสท.ครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเลยสงฆ์นครลำปางปัจจุบันนี้นะครับเปิดทำการเรียนการสอนคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์ทั้งป.ตรีและก็ป.โทคณะพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสนาทั้งป.ตรีและก็ป.โทเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยกำกับของภาครัฐ138 ปีนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่5พุทธเจ้าหลวงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นองค์สถาปนาในโอกาสนี้
ระอาจารย์ทั้งสองรูปก็จะได้ให้พรเจ้าภาพผู้ปรารถนาตนนครกันในโอกาสนี้กลับอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งปอนเนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะชมิจโตสัพเพปุเรนทุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโจติลโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวาวันตะลายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัฒนสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุได้เป็นแก้วเป็นคุณเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับงานประเพณีสักการะพระพุทธนิรโรกันตรัยชัยวัดจตุรทิศซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้นะครับ27และก็28สำหรับงานบุญตั้งธรรมหลวงเวลากรครั้งที่22นะครับโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางโดยอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้สนองงานมหาเถรสมาคมสนองงานในพระเนตรพระกันของพระสงฆ์ในเขตมณฑลปกครองของจังหวัดลำปางทั้ง13อำเภอ100ตำบล801วัดนะครับ855หมู่บ้านหนึ่งเดียวนะครับในประเทศไทยหนึ่งเดียวนะครับในภาคเหนือที่เป็นงานอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธผ่านเทศกาลและพิธีกรรมงานบุญตั้งธรรมหลวงเวลากรที่มีมาตั้งแต่ในยุคของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์หลวงพ่อพระราชอังการเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเข้าสู่พิธีปิดให้สมศักดิ์สมศรีนะครับการทำบุญในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับมหาอุบาสกอุบาสิกานะครับฐานาธิบดีเศรษฐีผู้ใจบุญและในโอกาสนี้นะครับกับผมขอขอบคุณพ่อครูใหญ่นะครับเพชรเจดีซาวนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีปิดแป๊บหนึ่งครับพ่อครูครับกราบนมัสการพระมหาเทรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เคารพทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงคณะสัตยาสาธุชนมหาอุบาสกอุบาสิกาผู้ไม่ได้มาร่วมในงานบุญตั้งธรรมหลวงเวลากรครั้งที่22ณมณฑลพิธีมณฑปพระพุทธนิรโรกันตรัยชัยวัดจตุรทิศขณะนี้กระผมได้รับเมตตาธรรมนะครับจากหลวงพ่อท่านพระครูอนุสากุลธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงซึ่งเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในขณะนี้นะครับได้มอบหมายให้กับอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้ทำหน้าที่ปิดโครงการงานบุญตั้งธรรมหลวงเวลากรครั้งที่22ในมณฑลพิธีในโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุสาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงที่เคารพอย่างสูงพระเถรานุเถระ
ทุกรูปนะครับ แล้วก็ขอเจริญพรมายังคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะก็2 วันเอาก็อิ่มบุญด้วยกันนะได้มาร่วมฟังเทศน์มหาชาติประจำปี 2568ดังนั้นก็ในส่วนของวิไลสงฆ์นครลำปางที่ได้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมโครงการเทศน์มหาชาติตั้งธรรมหลวงของจังหวัดลำปางปีนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมที่ได้เมตตาได้ให้กำลังจิตกำลังใจคณะคนทำงานหลวงพ่อก็ได้นั่งมาเป็นกำลังจิตกำลังใจกับลูกศิษย์ลูกหานอกจากแต่เจ้าช่วงบ่ายหลวงพ่อก็ประชุมคณะสงฆ์เจ้าคณะตำบลในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนอกจากนั้นก็ได้รับเมตตาทางหลวงพ่อที่อำนวยความสะดวกทางศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานได้ไปใจที่จอดรถห้องน้ำห้องส้วมที่ได้ไปได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อทางวัดบุญยวาทวิหารเนาะนอกจากนั้นก็วัดบุญยวาทวิหารได้มีเมตตาตั้งสถานีวิทยุของคลื่น106.50ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนั่นก็อยากจะเล่าภูมิหลังความหลังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมที่ในฐานะเป็นเจ้าวาดวัดบุญยวาทวิหารก็ได้เมตตาได้ต่อวิไลสงฆ์นครลำปางนอกจากนั้นก็หลวงพ่อได้มีหับภาระได้เป็นคณะกรรมการประจำวิไลด้วยเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้ก็ดีคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ด้วยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกำลังจิตกำลังใจจากคณะสงฆ์จังหวัดลำปางก็ศรัทธาญาติโยมคงจะเห็นว่าคณะสงฆ์แต่ละอำเภอทยอยมาได้เป็นสะพานบุญได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ร่วมสนับสนุนกันเทศน์แต่ละกันเนาะดังนั้นเขาก็เป็นตีกิจกรรมตั้งธรรมหลวงเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหล่อหลอมคณะสงฆ์คณะศรัทธาได้เกิดความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของพัฒนาวิไลสงฆ์นครลำปางวิไลสงฆ์นครลำปางก็เป็นสถาบันโดมศึกษาการศึกษาทั้งนิสิตที่เป็นพระสงฆ์องค์เนรและฆราวาสก็มีหลักสูตรพุทธศาสตร์ป.ตรีและป.โทแล้วก็รัฐศาสตร์ป.ตรีและป.โทนอกจากนั้นก็มีหลักสูตรระยะสั้นที่บริการสังคมอย่างเช่นหลักสูตรสมาธิภาวนาก็มีคณาจารย์ของเราก็ไปสอนสมาธิวิปัสสนาที่โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองนครเขลางก็เปิดมีนักศึกษา6 ปีด้วยกันเนาะวิไลสงฆ์นครลำปางก็มีวิทยากรไปอบรมไปบริการสังคมว่าหลักสูตรศิลปะพุทธศิลป์เนาะพุทธศาสนาพื้นฐานแล้วก็พุทธวิปัสสนาก็ได้ถือโอกาสนี้ได้บอกภารกิจกิจกรรมที่วิไลสงฆ์นครลำปางเนาะที่ได้สนองงานภารกิจของพระศาสนาของคณะสงฆ์เนาะดังนั้นศรัทธาญาติโยมมีลูกมีหลานอยากจะส่งไปห่ำไปเฮียนระดับปริญญาตรีก็ถ้าเป็นชาวบ้านก็ไปศึกษาวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะถ้าเป็นหลักสูตรพุทธศาสตร์ก็เฮียนวันอังคารวันพุธถ้าเป็นรัฐศาสตร์นี่ก็เจ้าบ้านจะนักเนาะไปเฮียนได้บอกกล่าวศรัทธาญาติโยมกะทงกะเทิมก็บ่ได้แปลงศรัทธาญาติโยมสามารถทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ได้แล้วก็ไปเฮียนวันเสาร์วันอาทิตย์
ช่วยอำนวยความสะดวกได้ลดประหยัดด้วยเนาะศรัทธาญาติโยมแล้วก็สุดท้ายก็อยากเชิญชวนศรัทธาญาติโยมเนาะวันพุธก็มีกิจกรรมของสำนักวัฒนธรรมรวมกับจังหวัดลำปางนะก็มีงานสักการะพระพุทธนิโลคันตรายชัยวัดจตุรทิศเนาะเป็นพระพุทธรูปประจำทิศเหนือที่ปกปักรักษาประเทศไทยวันพุธก็จะมีช่วงบ่ายมีคณะสงฆ์มาสาธยายมนต์ตันนะแล้วกลางคืนมีสวดมนต์สวดเบิกเก้าหวานเนอะดังนั้นเขาก็มาเสริมบารมีในช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันพุธได้นะแล้วก็วันที่31เนาะเขามาสวดมนต์ข้ามปีเสริมบารมีต้อนรับปี2569ไผ่ใกล้บ้านที่ไหนก็ไปสวดตะกี้ไปถามหลวงพ่อพระครูอนุสาสติวัดบุญยวาสก็ประมาณ4 ทุ่ม29 นาที4 ทุ่ม 9 นาทีเนาะถ้าวัดบุญยวาสนะวัดพระแก้ววัดเจดีย์ซาวหรือวัดไกลบ้านเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ไปสวดมนต์ข้ามปีนะบางวัดก็สวดมนต์เย็นก่อนทุ่ม 1ก็สวดมนต์เย็นสัก3 ทุ่มก็สวดมนต์สวดมนต์ตันแล้วก็ใกล้ๆเที่ยงคืน5 ทุ่มนี่ก็สวดธรรมจักรนะกับปวัตนสูตรนะแล้วก็ได้ทำบุญตักบาตรช่วงเจ้าเนาะอันนี้ก็บอกกล่าวศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาละวันนี้ก็ในนามของวิไลสงฆ์นครลำปางเนาะต้องก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุสาสวรธรรมแห่งครั้งหนึ่งเนาะที่ได้ให้กำลังจิตกำลังใจพระลูกพระหลานคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของวิไลสงฆ์นครลำปางได้อำนวยความสะดวกได้ให้คำปรึกษาแล้วให้กำลังจิตกำลังใจกับพระวิไลสงฆ์นครลำปางด้วยดีเสมอมาแล้วก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับทีมงานของวิไลสงฆ์นครลำปางทุกท่านนะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจเป็นองค์กรมีบุคลากรบรรณักนะสามารถก็ได้เป็นทุกอย่างเนาะวิไลสงฆ์นครลำปางของเขาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเนอะบอกว่าพระเจ้าภาพลงทานก็ดีหรือเจ้าภาพกันเทศก็ดีด้วยพระอานิสงส์ที่เฮาทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจได้ส่งเสริมสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมวิถีพุทธวิถีไทยของเฮาในเรื่องของเทศมหาจารย์เนาะเพื่อเป็นการส่งเสริมบารมีแล้วก็ได้เกิดแรงบันดาลใจทิฏฐานุคติได้น้อมนำจริยาปฏิปทาของพระเวสสันดรในเรื่องของทานบารมีศีลบารมีขันติบารมีปัญญาบารมีจนในที่สุดก็บ้านเมืองที่เรียบร้อยครอบครัวที่เรียบร้อยก็ทำให้บ้านเมืองเกิดความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ครอบครัวในที่สุดปิกปอกบานโดยความอิ่มอกอิ่มใจกันทุกท่านก็ด้วยบารมีของพระเวสสันดรเนาะเฮาทั้งหลายได้ฟังเทศฟังธรรมแล้วก็ปรารภจริยาปฏิปทาของพระเวสสันดรนำมาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดสังคมสันติสุขและครอบครัวสันติสุขอิมินากตะปุญเยนะโดยพลาอานิสงส์แห่งการบำเพ็ญบุญบารมีที่สมณะศรัทธามูลศรัทธาได้บำเพ็ญกันในครั้งนี้ได้เป็นพลวะปัจจัยอุปนิสัยตามทรงให้หมู่เฮาทั้งหลายได้เจริญในธรรมะของพระบรมศาสดายิ่งขึ้นไปแล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืนจะอยู่ก็ขอให้มีใจจะไปก็ขอให้มีโจกมีหลับปราบแป้ศัตรูจะโยกอย่างแห่งหนตำบลใดไกลขอให้เป็นที่ฮักไข่คนห่มอันธพาลชุมหมู่ไล่ขอให้ได้หลีกง่ายหนีไกลออกจากเจ้าสถาจุปูจุคนอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์บุญสุขตลอดปี2569และตลอดไปทุกท่านทุกคนเถิดกลับนมัสการขอบพระคุณนะครับในเมตตาธรรม
อาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้สนองงานคณะสงฆ์สนองงานด้านอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดงานบุญตั้งธรรมหลวงวีรกรมาจนถึง22 ปีแล้วนะครับในโอกาสนี้นะครับเราจะได้นมัสการลาพระรัตนตรัยและจะได้ขอขมาสถานที่แห่งนี้เป็นเวียงวังคลังธรรมเก่านะครับซึ่งมีองค์พระพุทธปฏิมาพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงรัชกาลที่ 9ให้กรมศาสนากรมศิลปากรนะครับได้หล่อองค์พระพุทธปฏิมาเพื่อประดิษฐานประจำทิศเหนือนะครับมาตั้งแต่ปี 2511 และก็ยังมีศาลหลักเมืองด้วยแล้วก็เป็นคุ้มวังเก่าด้วยสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางที่ประกอบพิธีกรรมพิธีการด้านอัตลักษณ์ในทางพุทธศาสนาในโอกาสนี้นะครับอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญนะครับข้าราชการบำนาญกระทรวงวัฒนธรรมปู่จานมรรคนายกและก็ท่านอาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณนะครับปราชญ์แห่งล้านนาข้าราชการบำนาญตำรวจซึ่งท่านทั้งสองนะครับได้ทำหน้าที่อาราธนาธรรมหลวงเป็นประจำทุกปีจะได้นำพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทผู้มาร่วมในงานบุญตั้งธรรมหลวงวีรกรได้ขอขมาพระรัตนตรัยตลอดจนถึงไหว้สาลาพระลาเจ้านะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ด้วยความเคารพครับสถาติยังบ่เมือคำเตียวเนอร์เอาปากันสมอกสมากำท่านพุทธบริษัททั้งหลายขอได้สำรวมจิตกองบุญกองกุศลมหาปางใหญ่ที่เกิดจากการทำบุญเตดมหาจาตุพระเวสสันดรชาดกเขาจะได้แผ่เมตตาไปเฮือผู้ติล่วงลับดับขันเจ้ากรรมนายเวรตลอดจนถ้วยเทพเตปาอาหักปกปักรักษาวรวงศ์คงเขตแห่งคุ้มเจ้าหลวงเก่าแห่งนี้ตลอดจนเทวบุตรเทวดาปกปักรักษาวัดวาอารามในเขตบริเวณแห่งคุ้มเจ้าหลวงตีนีอันมีวัดบุญยวาสวิหารเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยวัดวาอารามต่างๆที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ขอทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจกล่าวคำแผ่เมตตาดังต่อไปนี้เนอะอิทังตานากามังนิปานาปัจจัญโยโหนตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิปานาปัจจัญโยโหนตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิปานาปัจจัญโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสารังกัตตาพังกัมมังสัพเพหิกะเตหิกะตังปุญญังโนโนโมตันตุสุนันตุพนโตเยเตวาอัสสมิงฐาเนอาทิคตาธิกากาสัทธาโหนตุสัพพสัทธานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตตาเกตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพเพทิตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพเพอาญาติกาสุกิตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักกาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพเพนักขัตตาเกตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพเพเตวาสุกิตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพเพอาจาลิโยปัจจัญญาเกตาโหนตุตุขาปมุนจันตุสัพพะสัมปตินางจะมิจันตุวอสุมาแก้วทั้งสามเนอยสันเนเสโนวะลัมโพธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจัญโยสัมโพธิมากัจฉิอนันตญาโนโลกุตตะโมตังปันนัมมามะปุถังต
ตังปานามามาธรรมังตังปานามาสังฆังสาธุสาธุสาธุอัจจโยโนปันเตอัจฉคมาญาถาภาเลยะถามูลเหยะถาอากุสเรเยมะยังโยหังพันเตชาติโตปัฏฐาญาปมาตังวาคัมมะอัญโยนิโสมนาสิกรังวาคัมมะพุทเทวาธัมเมวาสังเควาอาคาระวังอาการิมหากาเยนวาจาญวามนัสสาวาเตสังโนพันเตอาจยังอาจายโตปฏิกันหาตุอัญญติสังวรญญาสัพพังโตสังขามาตุโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิขอถือได้บุญเต่ากันทวนทั่วนานันจุงจังมีเตียงแต่ดีหลีแดดเติน